จารย์วันนี้ก็ช่วยกันปันป้อนครูบาอาจารย์ท่านพระครูที่ทำหน้าที่ต่างๆบางครั้งบางทีก็อาจจะต้อนรับดูแลศรัทธาที่เป็นเดินทางมาบางฝ่องก็เดินทางมาไข่หันหน้าผู้ที่จัดรายการเนาะโอ้ไข่หันหน้าตัวลุงยองเป็นคนจะได้ก็ปะแต่ว่านะโอ้เนี่ยการตัวลุงนี่หรอบางพ่องนี่ฟังท่านพระครูอภิวัตมัตตเมอเนี่ยบางหูจักกำเตืออยากหันหน้าแต่ว่าบอกว่ารูปที่ใส่แว่นนั่นนะโอ้พอไปทางใดก็รูปใส่แว่นยมว่าแว่นใดท่านนี่นะโอ้แว่นดำๆนะอีนะโอ้ก็มีดำหลายคนเห็นว่าหลายรูปเห็นว่าโอ้ก็เลยว่ารูปใส่แว่นน่ะตัวน้อยๆน่ะดำแว่นดำเนี่ยตัวขาวๆรอๆอีนะโอ้ถ้ารอๆนี่หูล่ะอาจารย์เพิ่นจะดูหน้าตาเพิ่นอิ่มเอิบนะศรัทธาก็เข้าไปกราบไหว้สานี่พี่น้องทั้งหลายวันนี้นะครูบาอาจารย์ช่วยกันพอจิมศรัทธามาตั้งแต่เปิดมาถวายข้าวน้ำโภชนาอาหารก็ไผกับปั่นป้อนได้เนาะเอาได้อยู่กรรมด้วยกันละถือว่ามีหน้าที่คอยดูแลต้อนรับครับสู่ดูแลศรัทธาเหมือนกันนะแล้วก็ติดโต๊ะประชาสัมพันธ์เนี่ยไผบางเตือก็จะมีตัวลุงยองเป็นลักนะตัวลุงยองเป็นลักเก่ากับผมอัตมาภาพนี่ก็จะเป็นพระรองคอยช่วยเหลือคอยซัพพอร์ตตุลุงแต่ตุลุงว่าโอ้วันใครอยากกินน้ำแล้วนะขอแห้งแล้วนะก็เปลี่ยนกันเปลี่ยนไม้กันนะไม้คนละไม้เอาใส่ถุงคนละถุง ดีเจถ้าสอบไม้ผมปะก็ไม่สอบหาติดตู้เจ้าสองตนเนี้ยนะส่วนมากจะดีอยู่ติดตู้เจ้าลำปางมักไม้เอาไม้ใส่หยาบไปด้วยก็สถานที่ฟังอยู่ตั้งบ้านเนอะก็จะมีการรายงานแบบนี้นะวันนี้อาตมาจัดรายการนี่ก็บันไดนำในส่วนของจะเป็นข้อธรรมอย่างต่างๆมาอุมาจาเนื่องจากว่าอยากจะประชาสัมพันธ์อยากจะให้ศรัทธาทั้งหลายได้หันบรรยากาศบนดอยนางแก้วนึกเอาเนอะจินตนาการเอาอย่างเขาฟังเรื่องที่เปิดเล่าหรือว่าดูหนังดูละครเนี่ยศรัทธาดูหนังดูละครเขาหันภาพเนาะแต่ว่าอันนี้เปิดเล่าให้ฟังนี่ก็นึกเอาดอยนางแก้วที่จะได้เนาะอยู่กลางป่าไม้อยู่บนเนินสูงขึ้นมามีถนนตัดผ่านตรงกลางถนนวิ่งไปทางเชียงใหม่วิ่งไปทางเชียงรายอยู่ข้างๆนี่รถลาวิ่งไปวิ่งมาศรัทธาตอนที่ฟังพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเปิ่นเปิ่นจาเปิ่นแสดงธรรมอยู่ที่นี่ก็คงจะได้ยินเสียงรถบางครั้งก็ได้ยินเสียงการบีบแตรรถแต้นนะตลอดเวลากลางคืนดึกกลางคืนตี 1 ตี 2เขาก็ยังบีบแตรอยู่นะ พระคุณเจ้าติมาใหม่ๆนี่ก็สะดุ้งอยู่มันจะบีบอย่างเปล่ำเปลือยเนาะคนเขาบีบใส่แม่นางแก้ว เขารบนับถือคนเฮาก็แปลกเนาะเขารบนับถือก็บีบแตรใส่ถ้าเฮาเป็นนั่นเจ้าตีเจ้าตางเขาจะมึดนะศรัทธาทั้งหลายกำลังรับอยู่ดีๆบีบแตรใส่นี่นะ ถ้าเขาลบห้ามบีบแต่อาตมานี่คิดว่าเหมือนไผ่เนาะอันเคยถามมันครอบครัวที่เดินทางไปด้วยกันว่ากึดจะใดที่หันเขาบีบแต่ใส่สารเนี่ยเขาก็ว่าบ่กึดนะเขาบอกเขากึดนะเขากึดว่าถ้าเขาเป็นเจ้าตีเป็นเจ้าป่อที่นี่เขาพอใจแล้วนี่บีบแต่ใส่เขาเปิ่นห้ามบีบแต่เนี่ยเปิ่นต้องการความสงบแต่เขากายเปิ่นเขาบีบแต่ใส่เปิ่นอัตตาเปิ่นก็จะไม่มีความสุขอย่างมันไปเคารพนับถือกันจะได้เสียงแต่มันไม่ใช่เสียงเบาๆนะแต่เนี่ยได้ยินหมดเสียงสารสัตว์อยู่ใกล้เนี่ยก็วิ่งไปหมดเปิ่นกำลังหากินอยู่สะดุ้งเนาะแต่ถ้าเปิ่นหากินอยู่มันก็ทำมาเป็นอย่างก็เนาะตอนนี้ครูบาอาจารย์เนอะบรรยากาศที่ศาลาปฏิบัติธรรมม่อนพระศรีสองเมืองศาลาพระศรีสองเมืองที่ดอยนางแก้วครูบาอาจารย์ก็ทยอยมาเพื่อจะสวดมนต์ทำวัดเจ้าปฏิบัติภาวนาศรัทธาทั้งหลายกำลังมารอกันละเนาะบางพ่องเพิ่นก็ตื่นเจ้าลุกขึ้นมาตุลุงยองนี่ตื่นตั้งแต่ตี 2ป่ายส่งสติกเกอร์ไปเหือถึงวันโอ้ยคนเฒ่า ลูกเจ้าตลอดเลยเนอะศรัทธาเป็นปกติของเปิ่นเนาะเปิ่นจัดรายการตี 3ตัวลุงนี่จะมาค้นคว้าข้อมูลอย่างต่างๆเตรียมการเข้ารายการนี่ตั้งแต่ตี 2ตี 2ตี 3ก็จัดรายการตะกี้ก็ออกตี 4ไปสักหน่อยเนาะอาตมาจำเป็นต้องมาช่วยครูบาอาจารย์ช่วยตัวลุงเปิ่นถ้าจะปล่อยเปิ่นถึง2ชั่วโมงมันก็จะนักไปเพราะว่าวันนี้ก็เดี๋ยวก็ใจเสียงให้มะเนาะตัวลุงเปิ่น
เปิ้นเป็นผู้ที่มีวาทศิลป์เวลาศรัทธามาทักนักซ้ำอูม่วนนะแล้วก็ฮู้จักคนบ่นะเอาพี่น้องตั้งเชียงใหม่แม่อุ้ยแม่หลวงอย่างนี้เปิ้นจำได้เนาะเปิ้นจำได้หมดแต่อาตมานี่จำบ่ค่อยได้นะศรัทธาทั้งหลายโอ้อีแม่โทรมาแล้วเจริญปอนกับภาษาเจ้ากำลังจัดรายการอยู่ค่ะโอ้จัดรายการก็พอดีละแม่แบ่งเวลาให้โทรมาพ่องแต่ว่าโทรผมที่3 ปีละกำลังรอรถเจ้าก็เร็วได้ไปละน่ะป้ากันนี่วะเนี่ยเจ้าโอ้ดีใจป้าอีแม่เจ้านี่เลยกะอีแม่มาเอาเจ้าวัดไปถวายเด้อโอ้ดีสาธุเป็นรับไปถวายโอ้ดีกะโอ้ตั้งวันนี้แม่จงดีก็มานี่แม่มาทีมไผ่มาด้วยแม่แล้วแม่จงดีนะเจ้าโอ้ใจการก็หาโอ้แม่จงดีกับมันคุณหมอตอนนี้ยังบอกออกเดินทางเถอะกับอีแม่เจ้านี่แม่เตี้ยเลยกี่ชั่วโมงอยู่ปลายทางพุ่นกี่ชั่วโมงนี่ก็อยู่ปลายทางเพื่อที่จะไปปงร้อนปงน้ำห้องแกบอกว่า5 โมงเคลื่อนเนี่ยเจ้ามาถึงเพศประมาณ9 โมงบ่แม่เนาะเจ้าก็พอดีก็เวลาเพิ่นเตรียมไว้แล้วเจ้าได้ปาการอีแม่โยมแม่จงดีโยมปหมอก็มาวันนี้เนอะสาธุเจริญปอนบุญรักษาอีแม่โอ้พี่น้องเมืองฝางเนอะเมืองฝางใช้ปาการโอ้โยมแม่จงดีนี่บหันว่างสักวันนะเป็นสะพานบุญที่ได้ใจงานตึงวันสถาพี่น้องทั้งหลายมีงานตังเวียงป่าเปาเจียงใหม่กว่านักเนอะงานบุญของเปิ้นที่อาตมาปลูกพระเจ้า5 พระองค์ที่ผ่านไปก่อนเข้าวาสาก็ได้บุญจากสะพานบุญที่แม่เปิ้นทำที่เมืองฝางเนาะเมืองฝางได้เงินอยู่เกือบจะ 20,000เนอะสายงานของอีแม่เนาะสายงานของอีแม่นี่นะแม่จงดีกับปู่หมอเนี่ยตึงครอบครัวของเปิ้นก็เป็นเจ้าภาพด้วยแล้วก็บอกบุญคนอื่นๆเพราะทราบว่าอีแม่เปิ้นจะหอมต้นไม้พระเจ้า5 พระองค์เปิ้นก็หอมมาทางโยมแม่จงดีเนาะเจริญปอนจากไหนจ๊ะจากทางใดโอ้แม่อ้วนกะโยมแม่อ้วนนี่โอ้โยมแม่อยู่ในมุ้งอยู่กะยาวฟังทำเลยว่าโอ้ตุ่มพานึกภาพออกเลยเนาะหัวปุโตโยอยู่ในมุ้งวันนี้โอ้ดีกันหนาวอยู่ฟังตื่นแต่เดี๋ยวจะเป็นวัดดีกันสาธุเอาบุญด้วยกันฟังไปเนาะฟังไปยิ้มไปเนาะครูบาอาจารย์วันนี้ก็คืนนี้ฟังม่วนเนี่ยแล้วก็ประวัติเนาะวันนี้แม่หลวงปู่อูดีได้เนื้อหาสาระนะเพราะว่าเปิ่นอยู่กับการทำงานมาเนาะหลวงปู่ดอยรู้อีแม่ฟังแล้วเขาก็ได้ฟังพร้อมกับอีแม่นะกะดีใจจ้ะอยู่รับใจครูบาอาจารย์เปิ่นจำได้พร้อมเนาะอะไรก็มีเนาะนั่นกะสาธุเจ้าอีแม่บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเจริญปอนโยมแม่อ้วนรวดบอกเบอร์เห็นเลยเนาะ0808844173เนอะถ้าจะโทรหาอาตมาตอนจัดรายการนะ0808844173ตะวันนี้บ่ได้รับหลายสายเนอะสถาติโทรมาพอดีอาตมาอยู่ตีกล่องอำนวยการเนาะมีสถาเปิ่นมาหอมสตังฝอกมาปูจานั่นนี่จ่วยเปิ่นจดเอาลายไม้เอาจื่อเนาะมาจ่วยเปิ่นเนี่ยหลายอย่างเนอะสถานเนอะบางเตือก็กำไม่ประชาสัมพันธ์อยู่ก็จึงบ่สามารถจะรับสายของสถาญาติโยมได้ก็ขออภัยด้วยแต่ว่านี่ที่เปิ่นโทรมาหลายสายนะที่บ่ได้รับนะเดี๋ยวก็มีสายใดพ้องเนอะสายที่บ่ได้รับแต่ว่านี่นะมี0861927900เนอะอันนี้สายนี้ก็บ่ได้รับ2012เจริญปอน2012นมัสการค่ะท่านเจริญพรอาจารย์ท่านอาจารย์ใช่ไหมไม่ใช่จ้ะจากไหนจ้ะน้อยพัฒนาหนองหานสันทรายจ้ะ
อ๋อหนองหานสันทรายจัดรายการด้วยไหมเนี่ยไม่จัดจ้ะไม่จัดนะอ๋อฟังเสียงเหมือนนักจัดรายการเสียงเหมือนนักจัดรายการเสียงเพราะว่าจะไพเราะเพราะพริ้งสบายดีเนาะต่างพูนอากาศเย็นก่อนเย็นจ้ะโอ้17 องศาเนาะจ้าไม่มีเวลาที่จะไม่มีมือต้องถือไม้ไม่มีมือจดชื่อโยมไว้วันหลังจ้าโยมเห็นท่านแล้วอ๋อเหรอเจอกันที่ไหนไม่เจอจ้ะดูใน YouTube อ๋อ YouTube เนาะโอ้ดีจังเจริญพรเน้อโยมเน้อบุญรักษานะมีโอกาสคงได้เจอกันนะจ๊ะจ้ามาที่ดอยนางแก้วเลยมาม่อนพระศรีสองเมืองมาบรรจุวัตถุมงคลหัวใจโอ้ดีละเจริญพรนะไว้เจอกันครูบาอาจารย์อยู่เยอะเจริญพรจ้ะสาธุจ้าโยมสาธุเจริญอันนี้สายค้างแม่สายทองโยมแม่สายทองแกไว้สาเจ้าพระมหายังฟังอยู่เน้อนั่งฟังอยู่เจ้ายิ้มไปตัวฟังไปตัวเน้อตื่นวันที่3แล้วนะเจ้าตัวตุลุงยองกะเป็นกำลังใจให้ตุลุงนะลุงยองนะคะเจ้าว่าขออนุญาตเจ้าทำบุญไว้เถอะมันดึงบ่เสียหายจะได้สบายรุ่งเรืองไปหน้าทำบุญกันเถอะหมู่เฮาเจ้าข้าบารนาเอาเต่งตัดบ่ได้คัดสนบ่อ่านตะคัดเงินทองสินทรัพย์จังมีทำบุญกันไว้บ่ได้มองสีสุขสบายดีจ้านี้แหละจ้าหน้านะเจ้าสาธุสาธุนะเจ้าได้ขอโยมแม่ได้อันนะเจ้าสาธุอีแม่ได้เหมือนกันเด้อเอามาแต่เจ้าได้เนื้อหาสาระบัดเดียวเนี้ยเนาะได้ติอีแม่เพ่เนอะได้ติอีแม่เพ่เอาสาธุป้านานประเสริฐแหละไว้สาโอ้เจริญปอดีปอในปอนี้เสียงเจ้าหมันก็หมันเนาะนี่เข้าใจง่ายเขาเข้าใจง่ายเนาะวันนี้ขายยาสปะปากนะบรรยายบรรยากาศให้อีปออีแม่ฟังเนาะเขาอยู่บนดอยพี่จะมาสารธรรมเป็นหัวข้อมันก็จะคนเท่าว่าไข่หันที่ดอยนางแก้วเป็นจะได้เอกก็เลยเล่าเรื่องราวให้ฟังเนอะครับสาธุบุญรักษาอีปอจะมาก็นี่ครับเขาเข้าใจดีครับจะมาแอลเพ่ก็ปอบ่มีใครจะพาไปนะครับมันอยู่ในแดงอยู่ไกลครับบ่เป็นอย่างอีปอส่งใจมาเนอะส่งใจมาครับแต่กำลังใจจะอันถึงท่านพระอาจารย์นะครับเนาะที่ทำบุญทำทานแล้วก็คิดเอาใจไปถึงเนาะถึงใจถึงก็ตัวถึงแล้วปอเนอะนะครับแต่พอใจถึงก็แต่พอมีผู้นำไปครับสาธุบุญรักษาอีปอเจริญพรสาธุ1109จากตังได้เจ้าภาษาเจ้าธรรมหาเจ้าแม่จังไม่วางเขาฟังจะมาเข้าไปจะสุกแล้วแม่จันไม่วางเจ้าดีกะตั้งปุ่นอากาศเย็นอยู่นะแม่เนาะเจ้าวันที่12ปากันเนาะท่านเนาะดีได้ปากันแม่เด้อไปลืมตักกันจิมเด้อสาธุคนนักคนหลายเด้อ12สาธุบุญรักษาเทวดาคุ้มครองอีแม่จิมเด้อสาธุขอแหมสายเนาะแม่น้อม57 นาทีละโยมแม่น้อมเนอะพ่อบุญมีทับตันเนอะเจ้าสายสุดท้ายที่แม่น้อมเนอะอีแม่เป็นจะได้รายงานจะมาแอลก่อนมาเจ้าที่12ก่อนเจ้าดีกะถ้าอีแม่เนี้ยทำปะบอกกลับดิเจ้าสาธุโยมป่อบุญมีบุญมาขยุกเอาหลวงป่อบุญมีแห่กรรมก็ศรัทธาญาติโยมเนอะป่อบุญมีวางสายไปแล้วก็ยังเนาะก็ถ้าวางสายไปแล้วก็บ่เป็นอย่างเนอะอนุโมทนาบุญกับอีปอนเนอะมาแหมสายอยู่ขอแหมสายสุดท้ายกันละกัน6919เนอะ6919จากตังได้
ค่ะมาหาแม่สุแก้วศิลาพโอ้รแม่สุสิแก้วตี้เจ้าเจ้าอีแม่สิตี้บ้านโฮงละปูนเนอเจ้าะแม่อืมเจ้าติดตามอยู่เด้อเจ้าตะคืนก็ติดตามเจ้าโอ้ท่านตุลุงดอยเพิ่นอู้ถามตะคืนน่ะฟังจนจบเจ้าโอ้ดีกะม่วนได้เนาะเฮาได้อัเจ้านข้อมูลจากคนเฒ่าคนแก่เปิ้นนะกะเจ้าโอ้หลวงปู่แม่นเปิ้นแล้วเจ้าเป็นเจ้ารักให้ลูกให้หลานสาธุเด้อแม่เด้อสาธุติดตามตลอดเด้อดีสาละธุดีสาละธุดีเจ้าละวันนี้ก็วันค่ำสาเจ้าธุเจริญพรเจริญพรอ่ะเวลาสำหรับอาตมาเจ้านี้ก็หมดเนอะสถานทั้งหลายเพราะฉะนั้นใครที่โทรมาตอนนี้ก็บ่ต้องโทรเตือนเนอะโทรช่วงอื่นก็แล้วกันสำหรับช่วงนี้ก็ขอบุญรักษาเทวดาคุ้มครองศรัทธาญาติโยมทุกผู้ทุกท่านติดตามเสียงธรรมแสงอรุณในเจ้าวันนี้จัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังตอนนี้เวลา5 โมงตี 5เป็นเวลาที่พอดีอากาศก็เย็นท้าทายความเพียรของครูบาอาจารย์เจ้าทั้งหลายก็นิมนต์ครับที่อยู่ตามเต็นท์ตามที่พักตามกฎตามที่ปฏิบัติได้มาประกอบความเพียรร่วมกันสร้างบารมีร่วมกันได้สวดโยโกฮ้องเป็นกำลังใจให้กับศรัทธาญาติโยมแล้วก็เป็นสิริมงคลกับสถานที่เนาะเจ้านี้ถือว่าเป็นเจ้าแรกของครูบาอาจารย์ที่ได้มาเมื่อตะวาเอาเริ่มกันวันที่8วันที่9เจ้านี้ก็เป็นเจ้าแรกนะครับที่ได้มาร่วมกันปฏิบัติแต่คืนนี้ได้ฟังครูบาอาจารย์ได้จัดเสียดายเวลาน้อยเนาะเบิดเมื่อคืนก็นิมนต์ต่อนะครับเบิดนี่ตนไหนรูปใดที่ไปนอนกึดแต่คืนลืมตัดนี่ลืมเติมตัดหั่นแล้วก็เบิดเมื่อคืนก็นิมนต์แถมกรรมเนาะนิมนต์แถมครั้งหนึ่งนะครับก็ฟังครูบาอาจารย์ทุกรูปก็ล้วนแล้วแต่ชอบแต่โหมการเข้ากรรมที่สำคัญก็คือความเสียสละที่เป็นเนติแบบอย่างเปิ้นว่าการกระทำนี่มีค่ามากกว่าคำสอนครูบาอาจารย์ที่เปิ้นได้ประพฤติปฏิบัติเป็นเนติแบบอย่างคือเปิ้นเนี่ยคือได้หันก่อนเนี่ยคือพอนี่นะอย่างครูบาอาจารย์ที่ได้เล่าถ้าเขาบอกมาเข้ากรรมเขาก็บอกฮู้เนาะว่าครูบาอาจารย์แต่ละรูปเปิ้นมีความตั้งใจจะได้ฟังแต่ละรูปได้มันก็มาลงตัดที่ชอบนี่นะ ชอบโหมเมื่อฮู้ก็มา
มันคำตอบง่ายๆบ่มีข้อแม้บ่มีข้ออ้างอันใดโอ้พ่อครูบาอาจารย์บางรูปบางตนหลายตนกับเกือบ90%มีภาระหน้าที่ทั้งนั้นเป็นครูบาอาจารย์มีวัดที่จะต้องเป็นภาระดูแลก็เป็นสละเวลามาได้นี่ตอนที่ผมก็คิดว่าประมาณสัก20เนี่ยนะก็จับพอดีเนาะกะว่าสัก20ถ้าเกินกว่านี้ก็คงลำบากเรื่องหลายๆอย่างเรื่องที่พักเรื่องยังโอ้ได้สัก20นี่ก็จะม่วนนี่นะจับพอดี21 ตน21 ตนนี่ก็เต้ากุลป่อพอดีก็เหมือนพระเดชพระคุณทั้งสองคือพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณนี่ก็เสมือนป่อเนาะเป็นอุปชาเป็นครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมนี่ก็เสมือนป่อฟังตุลุงจอมพ่ออู้ตะคืนเพิ่นเริ่มกันนะผมยังเกิดเด้อผมเป็นผลเป็นลมอยู่ไหนยังบ่ฮู้เด้อเพิ่นยะกันแล้วก็ฟังหลวงพ่อท่านพระครูสันติเจติยากรนี่เพิ่นได้เล่าถึงการไปเป็นครูไปสอนเมื่อก่อนผมเป็นเนนฤดูร้อนเหมือนผมก็หันเหมือนหันหลวงพ่อรูปร่างอย่างเงี้ยนะแล้วเดียวก็มาหันเพื่อกันอย่างเงี้ยเพิ่นอย่างบาดเท่าเนาะ แล้วก็ไปเฮียนธรรมราชนี่จำเปิ้นอย่างเดียวพระสมุสุรศักดิ์ปัญญาเนี่ยแต่ผมบอกฮู้ว่าสมณศักดิ์เปิ้นเป็นท่านพระครูสันติเจติยากรเพิ่นไปสอนที่โรงเรียนธรรมราชศึกษาแล้วก็ไปสอนม.ต้นวิชาภาษาไทยเพิ่นบอกว่าจะมาเข้ากรรมตัวเน้อผมก็ก็ดีใจที่ครูบาอาจารย์เพิ่นตั้งใจมาแต่ว่ามีลูกศิษย์เปิ้นว่าเปิ้นบ่ได้ปะหลวงพ่อนี่ 4-5 ปีเป็นนานหรือว่าเป็นน้อยบ่ฮู้เนาะเรียนธรรมราชนั่นน่ะเทตุพลได้ยินทางวิทยุนี่แหละหลวงพ่อเพิ่นจะมาเข้ากรรมด้วยนักแก้วผมก็เลยมาวันพรุ่งผมจะมาแถม อันนี้ครูบาอาจารย์ที่มานี่เป็นง่ายคือเป็นพลังเนาะเป็นพลังดึงดูดแรงดึงดูดศรัทธาแรงดึงดูดลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์เพิ่นเสียสละเวลามาน่าอนุโมทนานะครับเดี๋ยวครับเราจะเริ่มได้สวดมนต์กันเนาะใจเวลาสักชั่วโมงถึง6 โมงก็เดี๋ยวรอข้าวต้มรออย่างก็สัก6 โมงครึ่งเอาสวดลายตนก็เปลี่ยนที่นอนบัดหลับนะก่อนหน้าหันใจเปลี่ยนสถานที่ถือว่าแปลกใหม่เนาะได้บรรยากาศดีเฮาหันคนสัญจรไปมานี่เฮาก็กึดถึงเขายังบัดหลับบัดนอนกันถ้าเขามากึดถึงเฮาก็ทุกเจ้ามื้อนี้ก็ยังบัดหลับบัดนอนกันต่างคนต่างบัดหลับบัดนอนเฮามาหันความทุกข์ของศรัทธาเนาะที่เฮาหันลดไปมานี่นะเฮานี่เฮาตื่นมาเพิ่นก็เอาเข้ามาเกณฑ์ให้เฮาแต่ศรัทธานี่ดึกดึงกลางคืนเขาต้องหิหาแต่โอ้บางพลรถบางกันนี่จอดรับกลางดอยนี่ก็มีต้องหิหาดูแลภาระครอบครัวของเขาดิ้นรนไปดึกดึงกลางคืนรถไปแสดงว่าเขาก็จะต้องต่อสู้เหลือเฮานักเหมือนกันนะตัวศรัทธาแล้วก็ส่วนหนึ่งที่เขาเอาน้ำพักน้ำแรงมาอุปถัมภ์พระศาสนาครู
รูบาอาจารย์นี่ถือว่าเป็นตัวกลางในการกระจายบุญศรัทธาเขาก็ทำผ่านครูบาอาจารย์ก็มาสร้างวัดสร้างวาสร้างสาธารณประโยชน์คือเปิ้นมาเปิ้นเต็มใจนะท่านพระครูโชรทานว่านะลำพังก็ตนเดียวนี่มันทำมาได้ผมเขามาเข้ากรรม3 ตนนี่ใครจะมาถ้ามีครูบาอาจารย์มาร่วมกันนักอย่างนี้ซึ่งพลังของสงฆ์ผมว่าโอ้ยิ่งใหญ่นึกถึงตอนที่ไปปริวาสมนต์ฤาษีหลวงพ่อจำเนียนครูสุเมธจัดปริวาส20 กว่าปีแรกๆนี่นักใจจะเอาหยังมาถวายทุเจ้าแล้วก็โอ้วันไหนหลายหมื่นนะทุเจ้าเป็นหลายร้อยที่วัดมนต์ฤาษีหลวงพ่อจำเนียนวัดถ้ำเสือว่าเย็นไว้เทวดาไม่ปล่อยให้อดหรอกนะก็เป็นอย่างอันแต่หรอครับแต่ละวันถามตุลุงนันตุลุงยองโยมมาจองภัตตาหารเลี้ยงตุเจ้าวันไหน40,000เนาะโอ้บางคนจอง2 วันคนเดียวนะ2 วันโอ้แสดงว่าอานิสงส์ของสังฆะครูบาอาจารย์นี่โอ้ด้วยบุญบารมีที่พระพุทธเจ้าเพิ่นเอาไว้ให้เอาตัวที่ครูบาอาจารย์ได้ประพฤติปฏิบัติตัวก็คุณงามความดีทั้งหลายที่เราได้ปฏิบัติกันในครั้งนี้ก็คงจะเป็นที่ระลึกนึกถึงไปตลอดนะครับแล้วให้ได้หมู่เขาจะได้มาญะนี้อีกแถมเนาะอันนี้กัลยาณมิตรคือที่สุดแห่งพรหมจรรย์ชัดเจนจริงๆเลยทำคนเดียวมาได้แต่โดยเจตนาแรกเลยต้องเจตนานี่เป็นตัวนำเลยสร้างเจตนาแรกดีๆมันก็จะดีตัวมาแต่ว่านั่งตึงยืนนั่งอู้แล้วก็มายืนอู้กับท่านพระครูโสพลวัดพระสิงห์ต่อไปจะเนี่ยอย่างแถมนี่ ผมก็เลยวาดฝันไว้มันได้แต่บอกว่าจะเป็นจริงก็บอกว่านะบอกว่าก่อนยกชัดนี่ผมให้ตานพระป่าเฟื่องฟ้าเอาไปใหญ่ๆหลวงปู่พระครูปฏิพันธ์ธรรมทินหลวงปู่ว่าเพิ่มตีเปิ่นเอารถแมคโครจกนี่นะมันเป็นขั้นอีหรอ2 เพิกนี่นะถ้าเขาได้เอาเฟื่องฟ้าปลูกด้านท่านนี่เฟื่องฟ้านี่มันจะอดมันพอได้ดูแลนักแรงต่อใดก็งามต่ออันโอ้ก่อนงาน2 วันท่านพระครูสถิตสารคุณท่านอาจารย์วรรณชัยท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์เปิ้นซอดเซตมาเอวกึดใจยังได้โม่3 คนเท่า3 คนนะ คนเท่า3 ตนมาปะท่านพระครูโชรทานกับหลวงปู่ก็ว่าใครได้เนี่ยใครได้เฟื่องฟ้าเป็นยังเดี๋ยวจัดให้อีหรอครูบาอาจารย์ก็รับตนใน10 ต้นก็ได้50 ต้นบอกกองรถจอดที่ตีนดอยตุลุงดอยพระครูปฏิภาณธรรมทินเปิ้นถ้าจะดีใจผมว่าต้องพอนะโอ้สมใจเขาละเตี้ยวลงดอยไปเลย ไปติ้วเฟื่องฟ้าจากรถผมว่าตุลุงเอาไปไว้บนพุ่นก่อนนะเอามานี่6 ต้นนี่หรอเอาไปใหญ่ๆจะเอามาวางไว้นี่ก่อนเปิ้นเตี้ยวไปคนเดียวป่ะนะเตียวเลาะไปดอยห้อมดอยที่ครูบาอาจารย์นอนเอาไปวางคนเดียวตุลุงเอาไปวางอย่างนั้นจะให้เขาเอาปลูกต้นเนี้ยเดี๋ยวถ้าฉันเข้าแล้วเอาไปยื้อพอเนาะอันนั้นตุลุงพ่อครูปฏิพันธ์ธรรมทินเอาต้นเฟื่องฟ้าไปวางคนเดียวเพิ่นนะวันแรกนะผมกึดใจเหมือนกันถ้าก่อนงานยกชัดถ้าเขาเอาเฟื่องฟ้าลงจน2 เพิกจนเต็มบนนี้โอ้ยังงดงามนะเฟื่องฟ้านี่มันเวลามัน
เป็นเครือแล้วมันลงมาเนี่ยมันลงไปตามเพิ่มดอยเนี่ยโอ้มันจะงดงามอันนี้ใฝ่ฝันไว้มันได้นะแต่คงจะเป็นจริงอยู่ถ้าท่านพระครูชลทานยกเสียงให้แหมเสียงนี่นะ เอาแล้วเนาะพอสมควรแก่เวลาครับก็ขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูสันติเจติยากรได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบไหว้สาครับครับโต๊ะหมู่บูชาหน้าพระประธานนิมนต์ครูบาจำนัน บันทึกภาพกันเนาะครับครับขอนิมนต์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ได้จุดธูปเทียนที่หน้ารูปเหมือนรูปถ่ายหลวงพ่อพระครูเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณกับท่านเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมครับแล้วก็ขอนิมนต์ท่านพระครูโสพลปริยัติได้จุดธูปที่หลวงปู่ทองนะครับขอนิมนต์ท่านพระครูครับก็เป็นการปฏิบัติบูชาเนาะเพราะว่าวันที่12นี่ครบรอบ2 ปีการมรณภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่ทองตัวนะครับแล้วก็โยมคณะศิษย์จะได้ทำบุญทักษิณาที่นี่เลยนะครับวันที่12ครับนิมนต์ครูบาอาจารย์ทุกรูปที่มาปฏิบัตินอกจากนั้นหลวงพ่อพระครูสันติเจติยากรหลวงพ่อจะได้ทำบุญวันอายุวัฒนมงคลวันเกิดตัววันที่16หลวงพ่อจะได้ทำบุญวันเกิดนะครับวันที่12นั้นตัวเนาะอันนี้ทำให้ดูอยู่ให้เห็นเด่นให้ศรัทธานะมานอนหนาวบ่พอจะมาตานตัวเห็นไหม นะครับก็พอสมควรครับนิมนต์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์กับท่านพระครูโสพลได้นำสวดมนต์ต่อไปนะครับนิมนต์ครับโยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆธัมมายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังอิเมหิสกาเลหิยะถาระหังอโรปิเตหิอภิปูชยามะสาธุโนพันเตภะคะวะสุจิราปรินิพุตโตปิปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสาอิเมสกาเลทุกขตาปันนากาลภูเตปฏิคันหาตุอัมหากังทิคารตังหิตายะสุขายะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภคะวาพุทธังภคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิหันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพพาคณมการังกโรมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอันธรรมยังพุทธาภิทุติงกโรมะเสโยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์นังพุทโธภควาโยอิมังโลกังสเทวกังสมาลกังสพัมมะกังสัสมานาพรามณิงปัจจังสเทวมนุษย์สังสยังอภิญญาชาติกตวะปเวเทสีโยธรรมังเทเสเสียทิกันลยานังมัจเจกันลยานังปริโยสานกันลยานังสัตตังสัพยัญชนะเกวลปริปุณังปริสุทธังภัมมจาริยังปกาเสสิธัมมังภวันตังอภิปูชยามิตัมหังภวันตังศิลสานะมามิอันธรรมยังธรรมาภิทุติงกโรมะเสโยโสสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิธัมมังธัมมังอภิปูชยามิธัมมังธัมมังศิลสานะมามิหันธรรมยังสังฆาภิทุติงกโรมะเสโยโสสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาทิทังจัตตาลิปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะธัมมังสังฆังอภิปูชยามิธัมมังสังฆังศิลสานะมามิอันธรรม
ยังรัตนาตยาปนามาคาทาโยเจวาสังเวคาปริกิตนาปาทันจะพนามะเสพุทโธสุสุโธกรุณามหันนาวงโยจันตสุทาภลายานะโลจโนโลกัสสะปะปุปะกิเลสขาตะโกวันธามิพุทธังอะหะมาทะเลนะตังธัมโมปะทิโปวิยาตัสสะสัทธุโนโยมะขะปะกับ ตะเพทะพินนาโกมโลกุต ตะโลก โยธาทัตถาทิปโนวันธามิธัมมังอะหะมาทะเลนะตังสังโฆสุเขตาภยติเขตาสัญญิโตโยติทาสันโตสุขตานุโพธโกโลลาปะหิโนอริโยสุเมธาโสวันธามิสังฆังอะหะมาทะเลนะตังอิเจวะเมกันธาภิปุชนายกังวัตถุตยังวันดายตาภิสังขตังปุญญังมะยายังมัมมาสัพพุปัทถวามหุนโตเวตัสสะปะภาวะสิทธิยาอิทัตถะทะคะโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปสามิโกปะลินิพานิโกสัมโพธาคามิสุขตาปะเวทิโตมายันตังธัมมังสุตวะเอวังชนะมาชาติปิทุกขาชาลาปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปาลิเทวทุกขโทมานะสุปายาสาปิทุกขาปิเยหิสัมปโยโคทุกโคปิเยหิวิปโยโคทุกโคยัมปิชังนาลาตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานะขันธาทุกขาไสยทิทังรูปุปาทานะขันโธเวทานุปาทานะขันโธสัญญูปาทานะขันโธสังขารุปาทานะขันโธวิญญาณุปาทานะขันโธสังปาริญญายาดาลามโนโสภควาเอวังพาหุลังสาวะเกวิเนติเอวังภาคาจะปนัสสะภควะโตสาวะเกสุอนุสาสนีพาหุลาปวัตตติรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขารอนิจจาวิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขารอนัตตาวิญญาณังอนัตตาสัพเพสังขารานิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติเตมะยังโอตินามหาชาติยาชรามรณเนนะเกหิป
ลิเคเวหิทุเคหิโทมานาเสหิอุปายาเสหิทุกขตินนาทุกขปะเลตาอาเปวนามิมาสะเกวาลัสสะทุกขขันธัสสะอันตกิริยาปัญญาเยธาติเยละปะรินิพุตตัมปิตังภคะวันตังอุทิสาอะระหันตังสัมมาสัมพุทธังสัทธาคาลสมาอนาคาลิยังปะปะชิตาตัสสะมิงภควาติภัมมจาริยังจารามะเอโคนังสิกขาชาชีวาสมาปันนาตังโนภัมมจาริยังอิมัสสะเกวาลัสสะทุกขขันธัสสะริยา ยะสังวัตตุติ อันธรรมยังตังคณิกะปัญจเวคณาปาทังพนามาเสปฏิสังขโยนิโสจิวาลังปฏิเสวามิยาวะเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายะอุณหัสสะปฏิฆาตายะทังสัมมากัสสวะตาตาปะสิลิงสัพพะสัมผัสสะนังปฏิฆาตายะยาวะเทวะหิริโกปินาปฏิชาธนาทังปฏิสังขโยนิโสปินทปะตังปฏิเสวามิเนวัฏวายนามาทายนามันธนายนาวิปุสนายายาวะเทวะอิมาสกายาสาธิติยายาปนายาวิหิงสุปาลาติยามมาจาริยานุขายาอิติปุรานันจเวทานังปฏิหังคามินาวันจเวทานังนาอุปาเทสามิยาตาราจะเมภวิสติอนาวัสตาจะภาสุวิหาโลจาติปฏิสังขโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิยาวะเทวสิตัสสะปฏิฆาตายะอุณหัสสะปฏิฆาตายะทังสัมมากัสสวะตาตาปะสิริงสัพพะสัมผัสสะนังปฏิฆาตายะยาวะเทวะอุตุปาลิสยาวิโนทานังสันลานาลมัทธังปฏิสังขโยนิโสขีลานาปัจจยาเพชัชชาปลิฆาลังปฏิเสวามิยาวะเทวะอุปันนานังไวยาภาธิกานังนานังปฏิฆาตายะอาภายาปัจจปรมาตายาติอันธรรมยังธาตุปฏิกุระปัจเวคณาปาทังพนามาเสยังปาวาตะมานังธาตุมาตะเมเวตังยะทิตังจีวาลังตาทุปะปุญจโกจะปุคาโลธาตุมาตะโกนิสัตโตนิจิโวนิโสสัพพานิปานาอิมานิจิวาลานิอาจิโกจานิอิมังพุติกายังปัตตวาอาติวิยาชิกุชานิยานิชยันติยาธาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมาตะเมเวตังทังปินทาปาโต
ตาทุปะปุญจโกจะปุคาโลธาตุมัตตะโกนิสัตโตนิชีโวสุญโยสัพโพปานายังปินทะปะโตอาชิโกจานิโยอิมังปุติกายังวิยาชิโกจานิโยชยันติยาธาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตะเมเวตังยะทิทังเสนาสนังตาทุปะปุญญโกจะปุคาโลธาตุมัตโกนิชิโวนิสุญโยเสนาสนานิอาจิโกจานิยานิอิมังปุติกายังปัตตวาอาทิวิยาจิโกจานิยานิชยันติยาธาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตะเมเวตังยะชิรานาปัจจญาเพสัสสะปาลิคาโลธาทุปะปุญจโกจะปุคาโลธาตุมัตตะโกนิสัตโตนิชีโวสุญโยยังคีรานาปัจจญาเพสัสสะปาลิคาโลอาชิโกจานิโยอิมังปุติกายังปัตตวาอาทิวิปุจานิโยชยันติหันธรรมยังปฏิทานาคาทาโยพนามาเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีโทเปคะเรโพธิคะเรตาหิงตาหิงตาธรรมทานินาภวันตุปุชิตาโสทิงการุณเตทาวิหารมันดาเรเทราจามัชานาวกาจะภิกขโวสารามิกาธานาปฏิอุปาสกาขาม จะเทสานิคามาจะอิสลาภวันตุเตชาราปุชาเยปิจาอัฏฐสัมภวาสังเสขชาตาอัฏฐโวปปาติกานิญานิกังธรรมวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขสักการุณตุสังขยังอาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธาราจะปุคาราสังโฆโหตุสัมมาโควะอัฏฐายะจาหิตายะจาอัมเพระคัตตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัมปาปุณยามาธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธาสาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุโอทิภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมธานิงมาตาปิตาจัตตราชังนิจังลักขันติพุทธกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปัจจังลักขันตุสัพพทาสัมมันตาจักวาเลสุอัตราคันฉันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมคขทางนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสารนั นั ง ง กั กั จ จ ฉา ฉามิธัมมังสารนังกัจฉามิสังฆังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิทุติยั ยั ม มปิ ธัมมังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิตติยัมปิพุทธัง สารนังกัจ จามิตติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิ ต ติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิ เอวัมเมสุตังเอ เอ กั กั ง ง สั สั ม ม มา มายังภะคะวะภาลานาสิยังวิหารติอิสิปตะเนมิคาทาเยตรันตะโคภะคะวะปัญจวัค เยภิกขุอามันเตสิทาเวเมภิกขเวอันตาปะภาจิเตนานาเสวิตาภาโยจายังกาเมสุกามาสุขาลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปทุชานิโกอานาลิโยอนัตตาสันหิโตโยจายังอัตตา มัทานุโยโคทุกโขอนาลิโยอนัตตาสันนิโตเอเตเตภิกขเวอุโพอันเตอนุ ปะกัมมามัต ปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุการณิยานาการณิอุปสัมมายาอภิน สัมโพธายานิพพานายาสังวัตติกาตามาจาสาภิกขเวมัชชิมาปฏิปทาตถาคตนาอาภิสัมโพธาจักขุกาลานิยานาการานิอุปสัมมายาอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติอายาเมวะอริโยอัตถังคิโกมะโคไสยทิทังสัมมา อิทธิสัมมาสั สั ง ง กั กั ป ป โป โป สั สั ม ม มาม าวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวังสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชชิมา ปฏิปทา ตา ต ตถาคเตนะอาภิสัมพุทธาจักขุการณิยานาการณิอุปสัมมายาอภิญญายาทายานิพพานายาสังวัตติอิตังโคปานาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิ ทุกขา ชาลาภิทุกขามารานัมปิทุกขังโสกาภาลิเทวะทุกขาโทมานาสุปายา สาปิ ทุกขาอภิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโค โคยัม ปิชังนาลาภาติตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขัง ปิทังโคปานา ภิกขเวทุกขะ โม ทาโยอาลิยาสัจจังยายังตันหาโพโนภาวิกานันทิลาคาสาหาคาตาตัตลาภินันทินียาทิทังสามาตันหาภาวะตันหาวิภาวะตันหาอิตังโคปานาภิก เวทุคานิ นิโรโทอาลิยาสัจจังโยตัสสะเยวะตันหายาอาเสสาวิลาคา นิโล โทจาโคปตินิสัคโคมุติอานาลโยอิตังโคปานาภิกขเวทุคานิโรธา
คามินี ปฏิปทา อาริยสัจจังอายะเมวะอาริโยอัตถังคิโกมะโคไสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาว จา สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ ตังทุกขังอริ ริ ย ย สั สั จ จจันติเมภิกขเวภุเพอนาโนโสเตโสธัมเมโสจักขุงโอทาปาทิญาณังโอทาปาทิปัญญา อาปาทิเว จาโอทาปาทิอาโลโกโอทาปาทิตังโคปานิทังทุกขังอริยสัจจังปาริยา ยั ยั น น ติ เมภิกขเวปุเพอนาโนโสเตโสธัมเมโสจักขุงโอทาปาทิญาณังโอทาปาทิ ปัญญา โอทาปาทิวิชชาโอทาปาทิอาโลโกโอทาปาทิตังโกปานิตังทุกขังอริย สัจจัง ปาริยาตันติเมภิกขเวปุเพอนาโนโสเตโสธัมเมโสจักขุงโอทาปาทิ ญาณังโอ ทาปาทิปัญญาโอทาปาทิวิชชาโอทาปาทิอาโลโกโอทาปาทิอิทังทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจันติกาเวปุเพอนาโนโสเตโสธัมเมโสจักขุงโอทาปาทิญาณังโอทาปาทิปัญญา ทิเวชา โอทาปาทิอาโลโกโอทาปาทิตังโคปานิตังทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจังปะหาตัพพันติเมงเพอนาโนโสเตโสธัมเมโสจักขุงโอทาปาทิญาณังโอทาปาทิปัญญา ตาปาทิเวชา โอทาปาทิอาโลโกโอทาปาทิตังโคปานิตังทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจังปะหินันติเมง กาเว ปุเพอนาโนโสเตโสธัมเมโสจักขุงโอทาปาทิญาณังโอทาปาทิปัญญา ทิวิชชาโอทาปาทิอาโลโกโอทาปาทิอิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจันติ เมภิก คาเวปุเพอนาโนโสเตโสธัมเมโสจักขุงโอทาปาทิญาณัง โอทาปาทิปัญญาโอ ทาปาทิวิชชาโอทาปาทิอาโลโกโอทาปาทิตังโคปานิตังทุกขานิโรโทอริยสัจจังชัจฉิกาตัพพันติเมงปุเพอนาโนโสเตโสธัมเมโสจักขุงโอทาปาทิญาณัง ปัญญา โอทาปาทิวิชชาโอทาปาทิอาโลโกโอทาปาทิตังโคปานิตังทุกขานิโรโทอริยสัจจังชัจฉิกาเมภิกขเวปุเพอนาโนโสเตโสธัมเมโสจักขุงโอทาปาทิญาณัง ทาปาทิปัญญา โอทาปาทิวิชชาโอทาปาทิอาโลโกโอทาปาทิอิทังทุกขานิโรธาคามินิปติปาทาอาริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนาโนโสเตโสธัมเม โสจัก โอโอทาปาทิญาณังโอทาปาทิปัญญาโอทาปาทิวิชชาโอทาปาทิ อาโลโก โกโอทาปาทิตังโคปานิทังทุกขานิโรธาคามินิปฏิปทาอาริยสัจจังภาเว คาเวปุเพอนาโนโสเตโสธัมเมโสจักขุงโอทาปาติญาณัง ทาปาทิปัญญา โอทาปาติวิชชาโอทาปาติอาโลโกโอทาปาติตังโคปานิทังทุกขานิโรธาคามินี เ
ทาลิยาสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงโกน ทาปาทิญาณังโอทาปาทิปัญญาโอทาปาทิวิชชาโอทาปาทิอาโลโกโอทาปาทิยาวากีวันจะเมภิกขเวจาโตโสอาลิญาสัจเจโสเอวันติปาลิวัตตังทวาทาสากาลังยะถาภูตังญาณัน ทัสสานัง นาสุวิสุทธังอาโหสิเนวาตาวาหังภิกขเวสะเทวะเกโลเกสัมมาพัมมะเกสัจจามานะพรหมนิยาปัชายาสาเทวามนุสสายาอนุตตาลังสัมมาสัมโพธิงอาภิสัมโพโธยาโตจาโคเมภิกขเวอิเมโสจาโตโสอาลิญาสัจเจโสเอวันติปาลิวัตตังทวังยานาทัสสานังโสวิสุทธังอาโหสีอาทาหังภิกขเวสะเทวะเกโลเกสัมมาสัพ พัมมะเกสัจจามานะพรหมนิยาปัชายาสะเทวามนุสสายาอนุตตารังสัมมาสัมโพธิงอาภิพุทโธปั ปั ญ ญ ญา ญายาสิงญานัญจาปานาเมทัสสานังโอทาปาทิอาคูปาเมวิมุตติอายามัตติมาชาตินัตถิ ทานิ ปุณภาโวติอินทามาโวจะภะคะวะอัตตมานาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภังอภินันโทนิมัสสามินจาปานาไวยากาลานัสสามิงพัญญามาเนอายัส สามาโตโก โกนทัญญาสาวิราชังวิตะมารังธรรมาจักขังโวทาปาทิยังกินจีสามุทายะธรรมังสัพพันตังธรรมันติปวัตติเตจะภะคะวะตาธัมมาจักเกภุมมาเทวาสัทธามานุสาเวสุงเอตัมภะคะวะตาภาลา สิยังอิสิปัต ตะเนมิฆะทาเยอนุตตาลังธรรมาจักกังปังอัปปวัตติยังสัมมาเนนะวาพัมมะเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพัมมุนะวาเกนะจิวาโลกัสสมินติ ภูมานังเท เทวานังสัตตังโสตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธามานุสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวา นัง สัตตังสุตวตาวาติงสาเทวาสัทธามานุสาเวสุงตาวาติงสานัง นัง สัตตังสุตวายามาเทวาสัทธามานุสาเวสุงยามานังเทวานังสัตตัง ตัว ตุสิตาเทวาสัทธามานุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัตตังนิมมานาลาติเทวาสัทธามานุสาเวสุงนิมมานาลาตินังเทวานังสัทธัง ตัวปารานิมิ มิ ต ตาวาสวัตติเทวาสัทธามานุสาเวสุงปาลานิมิตาวาสวัตตินังเทมสัทธังสุตวะพัมมาปาลิชัชชาเทวาสัทธามานุสาเวสุงพัมมา ปาลิสั สั จ จ จา จา นั นั ง ง เท เท วาว า นั นั ง ง สั สั ท ท ธั ธั ง ง สุ สุ ต ต วะ วะ พั พั ม ม มา มา ปา ปา โล โล หิ หิ ตา ตา เท เท วาว า สั สั ท ทธามานุสาเวสุงพัมมาปาโลเทวานังสัทธังสุตวะมาอาพัมมาเทวาสัทธามานุสาเวสุงมาอาพัมมานังเทวานัง
ปาลิตาภาเทวาสัทธมนุสาเวสงปาลิตาภานังเทวานังสัตโหตัวอัปปมานาภาเทวาสัทธมนุสาเวสงอัปปมานาภานังเทวานังสัตตังสุตัวอาภัสสาลาเทวาสัทธมนุสาเวสงอาภัสสาลานังเทวานังสัตตังสุตัวปาริตาสุภาเทวาสัทธมนุสาเวสงปาริตาสุภานังเทวานังสัตตังปมานาสุภาเทวาสัทธมนุสาเวสุงอัปปมานาสุภานังเทวานังสัตตังสุตวสุภากินหากาเทวาสัทธมนุสาเวสุงสุภากินหากานังนังสัตตังสุตวเวหัพพาลาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเวหัพพาลานังเทวานังสัตโสตัวอาวิหาเทวาสัทธมนุสาวิหานังเทวานังสัตตังโสตัวอาตาปะเทวาสัทธมนุสาเวสุงอาตาปะนังเทวานังสัตตังโสตัวสุทัสสะเทวาสุงสุทัสสะนังเทวานังสัตตังสุตัวสุทัสสีเทวาสัทธมนุสสาสุงสุทัสสีนังเทวานังสัตตังสุตัวอาการนิทากาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภกวาตาภาลานาสียังอิสิปัตตาเนมิคาทาเยอนุตตาลังธรรมาจักขังภาวติทังอปปติวัตติยังสัมมาเนนะวามเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาภัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสสมินติอิติหะเตนะคาเนนะเตนะโมโหเตนะยาวะภัมมะโลกัสสัทโธอภุขันธิอายัญจทาสาสหัสสิโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปะตุลาโหสีเมวะเทวานังเทวานุภาวังอาทาโคภะคะวาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตตาโพโกนทันโยอัญญาสิวัตตาโพโกนทันโยติอิติหิตังอายัสสะมาโตโกนทันยัสสะอัญญาโกนโยตาเววะนามังอาโหสิธรรมจักขังปวัตตานาสุตังนิทิตังสัพเพพุทธาปราปตาปเจกานัญจายังพลังอรหันตานัญจเตเชนะลักขังพันธานิสัพพะโสโลกยาปะละมาลาภาสันตุทิปะละมังทานังวิสาสะปะละมายาติปานังปะละมังสุขังนิมนต์จุตนจุองค์ได้พร่ำเพลงสมาธิธรรมตามที่ได้ห้ำเฮียนมาจุตนจุองค์นะครับ
สมควรแก่เวลาเนาะอิตังตานาคัมมังนิพพานาปัจจายโยโหตุโนนิจังอิตังศีลคัมมังนิพพานาปัจจายโยโหตุโนนิจังอิตังภาวนาคัมมังนิพพานาปัจจายโยโหตุโนนิจังยังกินจิกุสาลังกัตตปังกัมมังสัพเพหิกเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพนตุเยเตวะอัสสามิงทาเนอธิกตทิคายุกาสัทธาหนตุสัพพสัตตานังสุขีอัตตานังปริหารันตุมาตาปิตาสุขิตาหนตุปามุญจันโตสัพเพยาตากาสุขิตาหนทุกขปามุญจันโตสัพเพอายาตากาสุขิตาหนตุปามุญจันโตสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาหนตุทุกขปามตาสุขิตาหนตุทุกขปามุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหนตุทุกขปามุญจันตุสัพเพอาจารย์ปัจจายสุขิตาหนตุทุกขปามุญจันตุสัพพสัมปตินังสามิชันตุโววันตามิพุทธังสัพพังเมโตสังฆามาทาเมพันเตวันทามิธัมมังสัพพังเมโตสังฆามาทาเมพันเตวันทามิสังฆังสัพพังเมโตสังฆามาทาเมพันเตวันทามิปาโรโอปัจจายาลิเยสัพพังเมโตสังฆามาทาเมพันเตวันตาเมมาทานังสัพพังเมโตสังฆามาทาเมพันเตวันตาเมอารามเมพัทธสิมายังสัพพังเมโตสังฆามาทาเมพันเตวันตาเมสัพพังสัมปทานเนโสปะเตเตตาสะเลลาธาตุมหาโพธิงพุทธาโลปังสักกลังสัทธาลังกะโลเกเตเกภัมมะโลเกจัมโพเตเปลังกะเตเปสะเลลาธาตุโยสัทธาตุโยสัทธาตุโยเจติยังกันตะโกติงจัตโตลาเสติสหัสเสธัมมกันเทปัฏฐเจติยังหังวันตามิสัพพโสอันตาหลวงปู่ถึง3ก่อนครับวันตามิบันเตสัพพังอาปาลาทังคามะทะเมพันเตมยากาตังปุญญังนาอนุโมเตตาปังสามินากาตังไมหังตาตาพังสาธุสาธุอนุโมทามินิมนต์วันตาหน่อยหลวงพ่อพระครูสันติเจติยากรนะครับวันตามิพันเตสัพพังอาปาลาทังคามาทาเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินาปุญญังไมหังตาตาปังสาธุส
สาธุอนุโมทามิจัตตารโอธัมมาวทันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุนิมนต์ครับไปพักตามอัธยาศัยเดี๋ยวรอข้าวต้ม6:30ก็ได้ไปตักฉันที่หลังนี้เลยนะครับตอนนี้ก็ครูบาอาจารย์ได้ทำวัดปฏิบัติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว1 ชั่วโมงครูบาอาจารย์ก็จะไปปฏิบัติตามตูบตามเต็นท์แต่ละตนภาคมางายภาคขวายบึดก็นิมนต์ต่อนะครับก็ช่วงเจ้านี้ญาติโยมยังบ่มาเตื้อก็จะได้นิมนต์ท่านชัยวัฒน์นาคเสโนหรือว่าตุลุงยองได้สลับซับเปลี่ยนกันกับท่านมหาสมชาติช่วงตั้งแต่วันนี้ไปก็ปรับเวลาให้น้อยเนาะก็อย่างเจ้าอย่างอี้ก็เอาคนละชั่วโมงตุลุงยอง6-7แล้วก็ท่านมหาก็7-8หลังจาก8 โมงไปจนถึงเพลอันนี้ก็นิมนต์ตุลุงยองนะครับแล้วก็ท่านมหาสมชาติก็นิมนต์ฉันเพลก่อนนะครับหลังจากนั้นเวลาเที่ยงจนถึงบ่าย 2ก็นิมนต์ท่านมหาสมชาติแล้วก็ตุลุงเพิ่นจะได้ไปพักเปลี่ยนกันอย่างอี้เนาะเปลี่ยนกันพักภาคบ่ายก็จะมีการเทศธรรมบ่าย 2หลังจากนั้นช่วงค่ำๆนี่คนบ่พอมีก็ถ้าว่าครูบา40,000ว่างก็นิมนต์แจมท่านพระครูชลทานพ่องท่านพระครูโสพลปริยัติพ่องท่านอรุณพ่องเนาะสลับกันเนาะเปลี่ยนกันแต่นี้วันนี้ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ท่านก็จะได้ไปงานขาวดำงานศพที่ดอยสะเก็ดภาคเมืองไงไปได้อยู่มาตอนบึดก็ถึงจะปิกมานะแล้วก็ญาติโยมที่ฟังอยู่ทางบ้านถ้าญาติโยมจะเอาภัตตาหารเพลมาก็อย่างที่เขาได้ปฏิบัติเป็นแนวกันตวาบอกว่าญาติโยมเขาจัดมาเป็นชุดถ้าเป็นแกงถ้าเป็นอะไรยังก็เอาเป็นชุดแล้วก็เขาก็บ่ต้องได้ดาถ้วยจ้อนบ่ได้ครูบาอาจารย์บ่ได้ฉันตกวงฉันกันเขาทั้งหลายถึงเวลาครูบาอาจารย์ก็มายิบเอาตามความเปิงใจครูบาอาจารย์จะฉันข้าวเหนียวฉันข้าวเจ้าข้าวหุงปิดท้ายด้วยของหวานแล้วก็ผลไม้เริ่มต้นหัวโต๊ะนี่จะเป็นข้าวเหนียวข้าวนึ่งตั้งกลางนี่ก็จะเป็นข้าวหุงแล้วก็เป็นข้าวกล่องอาหารที่เป็นถุงแล้วก็ต่อด้วยของหวานผลไม้นะครับแล้วก็น้ำอันนี้ครูบาอาจารย์เปิ้นเคยไปปฏิบัติมาแล้วอันนี้เราปฏิบัติกึ่งเป็นกึ่งกันถ้าปริวาสแท้ๆนี่ก็แหมยังถ้าเข้าลูกขมูลก็จะต้องสมทานอย่างเปิ้นจะสมทานบิณฑบาตเป็นวัดอันนี้ก็ต้องบิณฑบาตแต่ว่าอันนี้เราบ่ได้สมทานเพราะว่าม่อนพระศรีสองเมืองนี่บ่มีศรัทธามาใส่บาตรเมื่อเจ้าก็เฮาก็หมูจะบิณฑบาตก็ไผมีก็ผู้รักษาการอยู่สองตัว ขออภัยเนาะมันอยู่ตั้งแต่เพิ่นเริ่มสร้างธาตุมาแล้วที่ว่านี่คือถ้ามีศรัทธาประจำนี่ก็ดีอันนี้บ่มีศรัทธาเข้ากรรมกุเตื้อนี่ผมว่าอย่างอี้ดีนะสบายเข้าท่าดีมันบ่วุ่นวายกันแล้วก็ศรัทธาเพิ่นก็จะทยอยมานะทยอยกันมาเรื่องเพลก็บ่มีปัญหาหลังจากครู
รูบาอาจารย์ฉันแล้วก็ศรัทธาก็เป็นขโยมต่อญาติโยมที่จะให้จะหอมนั่นก็ถ้าวันนี้คณะไหนคนใดจะมากึดใจได้เขียนซองลูกบ้านมาเลยนี่เป็นน้ำแล้วมาถึงก็ยื่นให้ตุลุงยื่นให้มาหาเปิ้นอ่านไม่ใจว่าโอ้มาเขียนคำหันคแลกโคศกอู้ก็ได้อู้เขียนชื่อให้ก็ได้เขียนบางทีบุคลากรของเฮามีน้อยเนาะไม่ใจเหมือนวัดที่เฮาจะตั้งคนเป็นมาดูแลด้านนี้ถ้าคนเขาตั้งกันมามันก็เหมือนกันได้บังคับฉะนั้นเอาสมัครใจเนี่ยมันได้ดีกว่าเขาตั้งมาบ่มาเนอะก็เปิ้นแต่งตั้งให้แล้วจะมาเนอะก็หนาวอย่ามันยังได้ก็บ่ดีฉะนั้นก็เลยว่าเอาสมัครใจนะเอาสบายทำกันไปเขียนชื่อลูกบ้านมาเป็นน้ำแล้วถ้าญาติโยมจะจองพระก็มาที่ท่านพระประหลัดจำนันเขียนมาเห็นน้ำแล้วนะใส่ซองมาตัวชื่ออันยังนามสกุลบ้านตำบลอำเภอจังหวัดรหัสไปรษณีย์เบอร์โทรคือจ่าหน้าซองเหมือนเขาเขียนซองจดหมายจ่าหน้าซองเพื่อเป็นน้ำแล้วไปเลยมาถึงก็ยื่นให้ท่านประหลัดเพื่อจะได้คัดลอกเอาใส่ใบจองมาต้องได้ถามกันอีแม่ชื่อยังสะกดนามสกุลว่าจะได้ก็จะได้ให้ละอ่อนเขียนเขาจะเอาเหรียญขี้เหรียญเขาก็เขียนใส่ซองนั้นเขียนเสร็จแล้วก็เอายื่นให้ท่านประหลัดมันง่ายดีอันนี้เหมือนเขาไปซื้อครัวแล้วมันต้องใจบัตรประชาชนเขียนดังปนพร้อมกับจะนิมนต์ตุลุงยองแล้วเนาะไม่ต้องโต๊ะปุ่นมีแล้วเนาะจะเอาที่ไหนจุดใดไปเข้าห้องน้ำอยู่กะเข้าห้องน้ำอยู่ก็เดียวกับเปลี่ยนกันจะรับกันคันเวลาก็เพิกเมื่อไงนี่ก็นิมนต์ตุลงยองเดียว2 ชั่วโมงแรกนี่เปลี่ยนกันตุลุงถึง7 โมงแล้วก็ไปฉันข้าวต้มถ้าข้าวต้มมาปุ๊บช่วงตุลุงยองอู้กับท่านมหาก็ฉันข้าวต้มไปก่อนเลยไม่ต้องรอกันถ้าตุลุงอู้จบก็เดียวท่านมหาก็มาเปลี่ยน7 โมงถึง8 โมงเนี่ยหลังจากนั้น8 โมงไปก็ท่านมหาก็เป็นธุระเรื่องเขียนชื่อเขียนยังปฏิสันทานศรัทธาก็ภาคเมื่อไงตั้งแต่8 โมงถึง11 โมงนี่ก็ให้ตุลุงยองไปก่อนเสร็จแล้วท่านมหาก็ช่วงเพลก็ขจายเฮ่งเพลก่อนสัก10 โมง11 โมงนี่ท่านมหาต้องฉันแล้วแล้วก็ไปเปลี่ยนตุลุงยองเนี่ยท่านมหาฉันเสร็จ11 โมงถึงเที่ยงก็มาเปลี่ยนตุลุงยองแล้วก็ถึงปุ่นเนอบ่ายโมงไปแม้2 โมงปุ่นเพราะว่าตั้งแต่เพลไปก็ให้ตุลุงยองปุ่นได้ไปพักเพราะว่าแม่เจ้าบ่ได้พักดีก็พักบ่ายประมาณ3 โมงก็ให้ตุลุงยองมาเปลี่ยนท่านมหาก็ไปพักถึงปุ่น5 โมง5 โมงก็มาเปลี่ยนอันนี้ช่วงนั้นก็ถ้ามีญาติโยมก็ครูบาอาจารย์ก็จะมาช่วยกันเหมือนยังตะวาเนาะเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันยังตนได้เสียงเป่าก็มาบ่มีภัยนักแกก็เปิดสายโทรศัพท์ก็ได้แต่ถ้ามีคนมานี่เราบ่ควรที่จะเปิดสายถ้าสมมุติเราก็สังเกตพอถ้าคนเริ่มมาบึดเราไปมัวเปิดสายเราไม่ได้ทักทายคนที่มาซึ่งการที่เราจะทักทายคนที่ฟังวิทยุคือต้องรอจังหวะที่บ่มีคนมาในที่นี่คือภาคสนามบ่มีคนละคนเป่งลึงละนะเราก็ก้อยเปิดสายถ้าเราไปเมาเปิดสายคนที่มานี่เราก็บ่ได้ปฏิสันทานกับเปิ้นเหมาะนี่เป็นอย่างนี้เนาะตุลุงยงพร้อมแล้วนิมนต์เลยครับนิมนต์ครับเจก1 2อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซากแต่ลมปากหวานหูมิรู้หาย
ถึงเจ็บอื่นหมื่นแสนก็แคลนคลายมิอาจหายเหมือนเหน็บให้เจ็บใจขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งกราบแนบไตรไว้สาถวายความเคารพครูบาอาจารย์โดยมีเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูสันติเจติยากรประธานสงฆ์ณที่นี้เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูโจลทานพิทักษ์แล้วก็ไว้สาครูบาอาจารย์ทุกตนทุกรูปโดยความเคารพเจริญพรกับบรรดาศรัทธาญาติโยมที่อยู่บริเวณดอยนางแก้วก็ดีที่อยู่ต่างบ้านต่างจองวันนี้เป็นวันศุกร์เป็นวันพฤหัสบดีวันนี้เป็นวันที่เก้าหน้าดูวันนี้พร่ำว่าเป็นวันที่อากาศหนาวเหน็บขึ้นมาแถมแต่วันนี้ก็หมอกพอให้พอดีเพราะว่าวันนี้ครูบาอาจารย์เพิ่มบารมีกันขึ้นมาหลายตนอากาศมันก็เลยหนาวขึ้นมาแถมน้อยแต่กี้ตุลุงว่ามานั่งกลางเลงลมมันหิ้วโยมเพิ่นสงสัยว่ากลางเลงแปลว่าอย่างตุลุงกลางเลงก็คือกลางเป่งไม่มีไม่มีกั้งบังคือลมมันจะหิ้วเพราะว่ากลางเป่งกลางเลง ฉะนั้นวันนี้เด้อเป็นวันทวนสองเจ้าทวนสองของงานแล้วที่ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์องค์ครูบาสังฆะแล้วก็ลูกเนนหลานเนนได้เข้ามาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมณที่ดอยนางแก้วที่นี่เนาะก็ได้รับสายทานน้ำจิตน้ำใจของมวลบรรดาพี่น้องศรัทธาญาติโยมได้เข้ามาร่วมทำบุญกันนะตอนเช้าก็ดีตอนบ่ายก็ดีก็มากันบางคนก็จะมาทำบุญปูชาวัตถุมงคลนะบางคนก็จะเอาเหรียญมาฮื้อเอาเหรียญลูกบ้านลูกจองมาเอามาบรรจุที่ตุ่มเงินตุ่มทองเนาะหม้อเงินหม้อทองแต่บางคนนั้นก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพตังน้ำปานะตังข้าวต้มโอ้ดีแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่เฮามีความสามัคสามานสามัคคีกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์องค์ครูบาสังฆะเปิ้นเสียสละนะเสียสละเวลาที่อยู่วัดอยู่วาบางตนบางองค์ก็กำลังทำการทำงานเนาะมีสลามาเยอะการเยอะงานที่วัดต้องลาสลามาเนาะปลดปล่อยปลงวางบางบางทีการงานตังวัดตังวาเปิ้นกึศสร้างห้างแปลงปุ๋ยวิทย์ปูนขาดก้านี่ ทรายขาดก้าเนี่ยมันจะมีเพราะฉะนั้นก็ครูบาอาจารย์เปิ้นมีความเสียสละเนาะมานอนเป็นเนื้อนาบุญศรัทธาได้มาร่วมบุญวันนี้ก็จะมีการทำบุญแล้วก็เข้มข้นกันขึ้นมาแถมจะได้ต้อนรับสายบุญมาตังหลายทิศหลายทางตังเชียงใหม่ตังละปูนตังเมืองฝางนะที่เพิ่นจะมากันก็จะได้ต้อนรับเนาะเป็นการพัฒนาถึงสองอย่างเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายการเข้าวัดปฏิบัติธรรมก็จะได้รับความพัฒนาถึงถาวรวัตถุแล้วก็ถึงพัฒนาทางด้านจิตใจควบคู่กันไปถึงสองกนาสองอย่างด้วยกันนะการพัฒนาในด้านวัตถุก็อีกกันนะเปิ้นไปเปิ้นแปลงพระธาตุเจ้าเจดีย์4 เมืองนะก็เป็นปริปุณณังเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ศาลาโดยนะศาลาพระ4 เมืองบัดต่อแต่นั้นก็หลายอย่างโดยการห้องน้ำห้องสุขาก็ดีได้ไปได้แปลงเป็นถาวรวัตถุที่จะเป็นสถานที่สำคัญตั้งหน้านี้ต่อไปเปิ้นแวะเวียนมาเนาะแวะเวียนมาก็จะมากราบมาไหว้มาสาตังพระธาตุเจ้าเจดีย์เขตลอยต่อเมื่อ
เจ้านี้ตุลุงก็ได้เล่าเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาเนาะเป็นประวัติปรำปราที่ครูบาอาจารย์ได้บันทึกไว้นะเป็นหลักสามเศร้า ที่มีความเป็นมาอันยาวนานเนาะแล้วก็การที่พัฒนาในด้านจิตใจนะเราก็ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมฟังมรดกธรรมวันนี้มีถึง2 ภาคเนอะภาคเจ้าก็ตั้งแต่เวลา 10 โมงถึง 11 โมงจะได้ฟังมรดกธรรมนักเทศน์จากคลื่นสีขาวเป็นจะได้ตุลุงนักเทศน์คลื่นสีขาวก็คือเปิ้นเทศน์ออกสถานีวิทยุคลื่นสีขาวแพร่ขยายกระจายเสียงไปหลายคลื่นด้วยกันนะก็มีครูบาอาจารย์ที่เปิ้นมาองค์เทศนาเนาะภาคตอนบ่ายทุกวันคืออาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนี่อินดูคนเฒ่าคนแก่แต่หลังจากที่โรคระบาดบางวัดบางวาเปิ้นปิดวัดนะบ่ได้ไปวัดไปว่าบ่ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมบ่ได้ไปนอนวัดนอนวาเหมือนทุกปีก็แปลงใจหาพอออกสถานที่เปิ้นได้ไปวัดก็เลยนิมนต์ครูบาอาจารย์เนาะองค์เทศน์ที่มีฝีปากเอกนะมาเทศน์มรดกธรรมเป็นทำข้าวพ่องทำตอนเดียวจบกาอีนะมาเทศนาตั้งแต่บ่าย 3 ถึง 5 โมงเนาะ2 ชั่วโมง 2 ตนนะแล้วก็ครูบาอาจารย์นั่นน่ะเนี่ยที่เพิ่นจะมาเทศน์ให้ฟังเนาะแต่ละวันแต่ว่านี่ก็ฟังจากท่านพระครูสังฆลักษณ์ธนอัตรัตนสิริไปแล้วจบไปนะวันนี้ก็จะมีแถม2 รูปภาคบ่ายนั้นก็ตั้งแต่ 15 นาฬิกาแต่ตั้งแต่ 12 คือบ่าย 2 โมงเนาะบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 3 โมงเนาะญาติโยมก็ทยอยกันมาบรรจุวัตถุมงคลถ้าซุปจับเปิ้นเทศน์ธรรมเขาก็ยอบยั้งฟังเทศน์ก่อนเนาะก็เดียวเขาก็จบแล้วก็ทำบุญกันต่ออีกนะบัดใจเป็นการจุมนุมเฮามาการเพื่อว่ามาทยอยกันมาทำบุญกันไปนะก็เจริญพรญาติโยมที่มาร่วมทำบุญกันตะกี้ก็ได้รับสายจากโยมสุมาลีใจตาเปิ้นก็ว่าจะเอาบ้าจังมาเป็นเพนโดยเป็นจะได้บ้าจังก็เดียวก็ดึงได้หาแล้วนะตุลุงก็ถ้าแต่เคยฉันไม่ได้จำมาได้จ้ะบ้าจังนี่นะแล้วเจริญพรญาติโยมที่เปิ้นแจ้งความจำนงไว้โยมจินดาลัตน์คงไทยนี้เปิ้นจะน้อมนำเอาเข้ากล่องมา50 กล่องวันที่ 12พุ่นนะวันตาลพุ่นเด้อก็เฮาถือปฏิบัติอย่างอี้ก็ดีเหมือนกันเด้อสดาเนาะดังที่กำหนดกฎเกณฑ์ที่อาจารย์พระครูอภิวัตรเปิ้นว่าบ่เป็นการถ้วยจ้อนละนะบ่ต้องเป็นการถ้วยจ้อนมีเข้ากล่องมานี่นะบ่ต้องเป็นการล้างถ้วยล้างจานเพราะฉะนั้นก็เอามาจัดมาดากันยิบเอาหยิบเอาไปฉันตามตูบตามซุ้มก็ได้บ้าจ่างไงกันบ้าจ่างโอ้ตุลุงประดิษฐ์มาบอกว่าบ้าจ่างตุลุงก็นึกว่าขั้วบะข่างไงขอบคุณนะครับเนอะท่านอาจารย์ประดิษฐ์นี่มาจากเจียงของปุดโตใจเกินร้อยอันนี้ได้ยินจากคลื่นนะเนี่ยโอ้คลื่นวิทยุนี่ก็ดีแต่ได้ยินจากคลื่นแล้วก็มาเลยไปส่งตุลุงไปดอยนางแก้วกำโอ้โชเฟอร์ก็เผื่อว่าไปโพสไปจ้างการเชียงใหม่ เลยได้จ้างรถปิกมาได้ไหมดูอันนี้ก็เป็นความตั้งใจเป็นว่าเปิ้นบวชรอบ2บวชรอบแรก28 พรรษายังศิกอยู่ โอ้ขันตั้งมาแล้วน้องเจM150ขอบคุณเนอะขอบคุณน้องเจเนอะก็ได้เปิ้งมาเนี่ยนี่น้ำอุ่นน้ำฮ้อน โอ้เนี่ยเพราะว่าแตนพี่นานคำมูลว่ะพี่นานคำมูลนี่เปิ้นก็จะมาอยู่วันที่9จะไปที่วัดฝ่ายหินนะศิษย์เก่าหรอแต่ว่าประเดี๋ยวนี้ไปไหนไม่ได้เพราะว่าเปิ้นไม่ประกาศรับรองเด้อบ่จะกักตัวนะอีดู
คือหมายความว่าเพิ่นได้รับการเลือกตั้งไว้วางใจได้เป็นอบต.นี่อบต.ใหม่ แสดงความยินดีกับพี่หนานคำมูลโดยแล้วก็แสดงความเสียดายตามกูเตอร์นี่พี่หนานจะนำทีมมาลูกนำทีมมาแล้วก็จะได้มาเทคแคร์ตุลุงอย่างนี้เจเจนี่เดี๋ยวก็เอานั่นมาเฮ้เดี๋ยวก็เอากาแฟมาเฮ้เนี่ยเดี๋ยวก็เอาM100มาเฮ้อีกอ่ะโอ้ขอบคุณเนอะเจเจแต่เต้ามาขอแทนพี่หนานกับลูกศรัทธาญาติโยมทางบ้านทางจองเนาะตื่นกันมาแล้วเนาะได้ร่วมรับฟังครูบาอาจารย์ได้สวดมนต์ทำวัดเจ้าแล้วก็ต่อด้วยธรรมจักรปวัตนสูตรอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์นี่เปิ้นได้พิมพ์ไว้นะสวดมนต์นี่มีให้พร้อมหมดเลยนะไข่ตาพระเจ้าสวดมนต์ตันเปิ้นก็เอาแจกไว้แล้วก็มีสวดบทหนึ่งที่เราสวดตะกี้นะสวดธรรมจักรปวัตนสูตรสวดบทนี้นี่พระพุทธเจ้าเปิ้นได้เป็นธรรมกันแรกนะเป็นธรรมกันแรกหลังจากที่เปิ้นได้ทรัสพยาสัพพัญญูเป็นพระพุทธเจ้าแล้วได้ตรัสรู้แล้วก็นึกถึงนะครูบาอาจารย์นึกถึงงั้นที่จะไปเผยแผ่สัจธรรมเนาะก็บุดไปวิไม้เดี๋ยวผม โชว์หุ่นไงตัวปีหนุ่มมาเบ่นหลังต่ำกล้องตัวลุงก็พิษไปพิษมาเนี่ยก็ธรรมจักรปวัตนสูตรนี้เป็นพระธรรมเทศนาการแรกของพระพุทธเจ้าเนาะหลังจากที่เปิ้ลได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ได้เสด็จมาที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันได้มาแสดงธรรมให้กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าอันมีอัญญาโกณฑัญญาเป็นต้นเนาะคนฟังทำกันแรกมี5 คนแล้วก็มีคนหูคนเดียวอัญญาโกณฑัญญาได้ดวงตาหันธรรมก็เลยขอบวชเป็นพระพุทธเป็นนั้นพระภิกษุองค์แรกของพระพุทธศาสนาเฮาเนาะอันเนี้ยนะธรรมจักรปวัตนสูตรนี่เป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าเปิ้นได้เป็นการแรกเวลาครูบาอาจารย์เนาะครูบาอาจารย์เปิ้นจะเจริญอายุวัฒนมงคลนี่เปิ้นจะสวดอันเนี้ยนะธรรมจักรต่ออายุนี่นะเปิ้นว่าเนาะก็ขอแสดงความแฮปปี้เบิร์ธเดย์กับเมตตาบารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูเจติยาสันติเจติยากรนะฮะเปิ้นก็จะได้ทำบุญอายุวัฒนมงคลวันที่12ตุลานะก็ต้องขอแสดงความโชคดีให้กับท่านครูบาเจ้าเฮาเนาะอำนวยอวยโชคให้ท่านนั้นมีอายุมั่นยืนยาวมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงนะเป็นร่มโพล่มไทรของลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมเป็นที่เคารพนับถือของศรัทธาญาติโยมแล้วก็เป็นผู้ที่เผยแผ่สัจธรรมให้กับพระพุทธศาสนาของเรามั่นคงถาวรต่อไปนะหลวงพ่อมีความเมตตาธรรมสูงนะขนาดว่าเปิ้นโหมเนี่ยฟังเปิ้นอู้แต่คือนี่เปิ้นโหมเข้ากำก็เหมือนกับตุลุงชอบงานเข้ากำไปช่วยเพื่อนี่ โดยไม่หวังผลตอบแทนหลวงพ่อก็เหมือนกันนะเปิ้นชอบไปเข้ากำปฏิบัติธรรมที่ต่างๆฟังเปิ้นเล่าประวัติแต่คืนแล้วนี่ก็โอ้ยเป็นที่ว่าเดิมปืนเงาเกาหากเปิ้นอยู่พี่นะอำเภอแม่วางไปดูแล้วก็ไปศึกษาห้ำเฮียนตั้งในหัวในเวียงได้เป็นเจ้าวาดเป็นตุหลวงสมปานเจ้าวาดที่วัดเกตการามนะโอ้ตะวานี่คุณแม่จันทิพย์เขาก็มา แม่จันทิพย์เป็นมาช่วงเช้าหลวงพ่อมาตอนบ่ายแม่จันทิพย์นี่ก็แฟนขึ้นครับรายการเนาะก็ตะวานี่ตกดอยไป ไอ้ฟังอย่างแม่จันทิพย์ตกดอยไปกำลูกมาปัดขี้ฝุ่นอยู่ มันเป็นอย่างน้อยอยู่ดีไม่สุขดอยได้มันตั้งลำไปนี่ดอยทางเหนือเนอะถ้าทางใต้มันจะเลิดไปขอแนะนำชะดาที่จะขึ้นดอยนะขึ้นดอยทางด้านวันตกทางเชียงใหม่พุ่นดอยนั้นมันจะเลิดไป
ถ้าดอยตังเวียงป่าป้อนี่มันตั้งมันจันเนี่ยมันเรียกว่ามันตั้งไปหน่อยนะแล้วก็ขอเอื้นไปตังคุณพ่อไพบูลย์คุณแม่จรูนปกปิงเมืองนะอันนี้เปิ้นแจ้งความจำนงว่าขอได้เป็นเจ้าภาพต้นนั้นต้นดอกเฟื่องฟ้า2 ต้นก็อนุมัติแล้วเนอะคุณแม่จรูนคุณพ่อไพบูลย์คุณแม่จรูนปกปิงเมืองวันนั้นเปิ้นก็มาลูกเขาแล้วนี่เปิ้นก็มาปะกันเปิ้นมาถวายเพลอยู่ก็ขอขอบคุณพ่อไพบูลย์แม่จรูนปกปิงเมืองพร้อมลูกหลานได้รับเป็นเจ้าภาพต้นเฟื่องฟ้าปลูกหน้าดอยนางแก้วทำน้อยเพิ่นไก่ไปผ่านมานี่ปกคลุมหมดดอกขาวดอกแดงดอกอ่อนจะงามเด้อ2 ต้นด้วยกันก็ถ้าต้นนึงก็80 บาทนะญาติโยมทั้งหลายไปจะเป็นเจ้าภาพร่วมกับท่านพระครูสาธิตสารคุณท่านอาจารย์วรรณชัยชัยยานันโทท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์เพิ่นเอามาเป็นต้นวันนี้แล้วนะประมาณ80 ต้นเนาะต้นละ80 บาท เจริญพรขอบคุณครับคุณนางกรกำมลเขยกลางนะนางกรกำมลเขยกลางนี่เปิ้นอยู่ที่ดอยน้อยพัฒนาตำบลหนองหานอำเภอสันทรายก็แจ้งความจำนงมา2 ต้นด้วยกัน2 ต้นด้วยกันเอาสีแดงสีจุ่มแดงสีขาวกับสีอ่อน สั่งสีตัวนะตาดาเนอะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายใครจะร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมปลูกต้นไม้ต้นดอกเนาะให้มันงามเนาะปกไหลเขาสีแดงสีขาวสับพลั่งเนาะดอกไม้เฟื่องฟ้านี่มันอดตายเนอะนะเหมือนกับต้นยูคาลิปตัสนะปลูกที่ไหนมันงามตามเจตนารมณ์ของท่านครูบาดอยหรือว่าท่านพระครูหลวงปู่เฮาเนาะพระครูปฏิภาณธรรมทินเปิ้นก็มีความใคร่ได้แล้วก็ท่านพระครูชลทานนะเปิ้นปารบมาว่าใคร่ได้เอามาปลูกที่หน้าผาไม่ใช่หน้าผานะที่หน้าดอยนางแก้วเนี่ยปดโตเปิ้นแขกไปไกลมาเปิ้นจะหันโอ้งามแท้ๆจะเป็นจุดดึงดูดเนอะศรัทธาญาติโยมนะไปใครได้ก็มาเอาเนอะมี80 ต้นได้นะดู เดี๋ยวนี้เสี่ยงไป4 ต้นแล้วญาติโยมทั้งหลายวันนี้จะมีพระธรรมเทศนาเนอะภาคเจ้าก็มาฟังเทศน์ฟังธรรมกันก็จะได้เจริญพรต้อนรับของพี่น้องศรัทธาสายบุญจากเมืองฝางก็มีคุณแม่จงดีเชื้อกันทานะแล้วก็ทางป้าน้อยบุญปั่นเขานี่เพิ่นจะมาเจริญพรภาษาเจ้าตุลุงว่าไปเลยมีหยังน้องตา2 ต้นก็เดียวก่อนโยมพิสมัยกะเจ้า2 ต้นเนาะเอาเดียวก่อนไทยตุ้นนมมีหันหรือว่าโทรหาตุ๊พี่หนุ่มเหมือนกันโทรหาตุ๊พี่หนุ่มตุ๊พี่หนุ่มเพิ่นก็กวาดอยู่เนี่ยเจ้าจะสมัครออกตามปีไปก่อนเลยอาจารย์สมัครว2 ว8หรือไม่เปลี่ยนโยมพิสมัยเขาบอกว่าออกปัจจัยไปก่อน2 ต้นก็286 160พอดี10บ่ได้เนาะท่านสมัครว่าฉันเลยโอเคเปิ้นไวตอบรับแล้วอาจารย์สมัครยินดีนะก็ชำระกันกำลุนด้วยก็ชำระกันทุมหูเรื่องด้วยนะพระอาจารย์สมัครรับทราบว2 ว8ขอบคุณเนอะโยมพิสมัย2 ต้นก็160นะ286เนาะต้นละ80สาธุจ้าอันนี้โยมพิสมัยนี่เปิ้นอยู่ดอนตันแม่ริมนะมันจะแก้เลยจกขยันแล้วอาจารย์จะแก้เลยนี่น่ะจะแก้แล้วเดี๋ยวจดก่อนมือหม้อนะอาจารย์ชำระเลยเป็นที่น้ำแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะโยมพิสมัยสุริโยดรนะฮะ
ท่านได้เป็นเจ้าภาพมา2 ต้น 2 กล้าด้วยกันก็จำนวน160 บาทเดี๋ยวอาจารย์สมัครจดด้วยนะฮะแล้วก็ชำระแล้วครับเดี๋ยวทอนให้อาจารย์สมัครหน่อยตุลุงก็ไม่มีสตังค์ย้อยตุลุงไม่มีเอา200ไปเลยว่าโอ้ขอบคุณเนอะโยมพิสมัยอาจารย์สมัครให้200ไปเลยว่าแต่ว่าต้องชำระ180ชำระตามนั้นนะขอบคุณท่านอาจารย์สมัครเนาะเปิ้นมาเข้ากล่ำตัวแล้วก็เป็นทีมงานถ่ายทอดสดนอกสถานที่นะก็เปิ้นก็จัดรายการธรรมะคลายเครียดโดยกับโยมพิสมัยสุริโยดรนะทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ตั้งแต่3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะเน้นรักโดยนี่กู้หูเปิ้นเมนี่น้องเจเจเดี๋ยวเจก็ออกด้วยนะเจนี่ก็หายก็ได้มันดีก็ได้มันสายก็เจขวาก็เจตายก็เจอีล้มเหลือบ่เจนี่ก็เป็นจิตอาสาเด้อจิตอาสาอธิษฐานจิตแล้วจอมเลยฮะอาจารย์ครับอธิษฐานจิตแล้วจอมในที่หูในหีบเลยขอบคุณเด้อมาแล้วรายที่3คุณโยมพิสมัยสุริโยดรนะเจ้าของรายการธรรมะคลายเครียดวันที่9 มกราเปิ้นก็จะเป็นประธานในการทอดผ้าป่าสถานีคลื่นวัดไฟหินตัวเนอร์มชที่เราได้ฟังกันนี่นะจะตานั้นห้องส่งใหม่ตัวเดี๋ยวน้องเจครับก่อนเดี๋ยวใส่เข้าเจริญปอนครับไม่ใช่ครับโทรจากบ้านแม่เกี่ยวตำบลศรีไซรีครับโอ้อันนี้ป้อโสพลนะป้ออย่างก็สุทนครับป้อสุทนเนาะฟังอยู่เลยฟังอยู่เนาะชัดเจนเดียวฟังจากกันพระธาตุ5 ดวงเนาะป้อครับผมฟังจากพระธาตุ5 ดวงพี่น้องแม่จ่องเจ้าฟังบุญติดฟังธรรมวัดเจ้าของวันนี้ครับน่ะฟังธรรมวัดแต่มีกูเจ้าเนอะจนถึง12เพื่อนนะป้อฟังไปตึงวันเนอะแนวเขาทุกคนเลยฮะโอ้หนาวเนอะเมื่อเจ้านี่ซ้ำหนาวมาแถม15 องศาหนาวขนาดนั้นเย็นขนาดนั้นถึงมันเปิงกับข้าวก่ำนะเนาะครับผม ขอบคุณป้าจ่องนะป้าสุทนเนอะแม่จ่องเนาะครับผมบุญรักษาจ้ะเจริญปอนเจริญปอนเจริญปอนแม่ปิดวิทยุกรรมฟังที่หูกะฟังที่หูก็ฟังที่หูไปว่าฟังที่หูดังแม่ปิดวิทยุแม่อยู่ไหนอยู่อันจันทร์เองเจ้าแม่จันดีอะแม่ก็จะเอาต้นดอก2 ต้นนะเจ้าแล้วก็แม่จะเอาต้นดอกแม่จันดีสันนาเมงแม่จันดีนามสกุลนั้นอย่างตุลุงก็จดได้กรรมตรงนี้กรรมหาก็ดีหากรก็ดีกรแม่จันดีอยู่สันนาเมงเนาะจะนามสกุลอย่างก็อ่านผ่านไปเลยเนาะมุกเจริญสุขเจริญฮะมุกเจริญมุกเดือนเนี่ยสุขเจริญไงสุขเจริญเจ้าแม่จันดีสุขเจริญเนาะสันนาเมงร่วมตำบลห้อมมัน2 ต้นนะเอา2 ต้น2 ต้นก็160 บาทแม่จะมาพูกกะจะมาไปวันที่12จ้ะปะกันเนอะของอันที่สมัยนั่นน่ะไว้คือกรรมฮะก็จะจดวันนี้กะถึงวันนั้นแม่ก็มาชำระเนิ่มเป็นอย่างไงเด้อ200ไปอย่างนี้เลย200เอา200เลยเนาะ200ขอบคุณแม่เด้อสาธุนะ12ปักกันเนี่ยคือทอดม่วงสุกเด้อที่อันหอมแดงหอมขาวอ่ะที่เอาจำได้อยู่ที่ปั๊มน้ำมันเนี่ยเอามาฝากที่สมัยก็ไม่ได้ไปหอมเพิ่นเห็นละเพิ่นได้มาแหละเนาะขอบคุณแม่เด้อยินดีนักพี่น้องสันนาเมงแม่จันดีเจริญปอนนมัสการเจ้าแม่สีก้า
เจ้าเขาเจ้าดอกเขาจะกลัวมันมดเจ้าแม่จิตราอินเผาดงป่าหวายนางสาวปัตพรสองต้นเจ้าเขาจะกลัวมันมดวันที่12เขาจะเอาตังค์มาไปเงินนะเจ้าได้กะแม่จิตราน้องปัทมพรอินเผาดงป่าหวายดอยหล่อ2 ต้นเนาะเจ้าสีขาวกับสีแดงค่ะสีขาวก็สีแดงเนาะจ้าเขาจะเอาอันนี้ไปที่วันที่12นะเจ้าเขาจะแจกขึ้นไปเจ้าได้กะไม่มีปัญหารักษาตัวเขาจะโกรธมันมดขอบคุณเจ้านมัสการเจ้าแม่สีนี่เปิ้นก็ห่มกินห่มตาลเด้อมาแล้วเจริญปอนติดแล้วว่าเจ้าแม่จรูนเนาะเจ้าเดี๋ยวขวาแล้วจะโอนไปเลยเจ้าขอคุณเจ้าหน้าเจ้าแม่จรูนปกปิงเมืองเรียบร้อยแล้วแม่เจ้าเป็นยังอ่ะแม่ทำบุญกระตุ้มา200ฮะมั่นใจเนาะสาธุแม่เป็นยังสาธุเจ้าดูแลตัวเองเด้อระวังหนาวเจ้าขอบคุณแม่โดยเจ้ากำลังใจเจ้าวันนั้นก็เปิ้นมาตึงลูกตัวลูกเปิ้นเอาโดนมาตัวด้วยมาถ่ายทำนะวันนั้นอ่ะพ่อไพบูลย์ก็มาแม่จรูนก็มาปกปิงเมืองป่า5ตำบลสุเทพเจริญปอนติดแล้วครับผมติดแล้วติดแล้วครับติดแล้วพูดได้เลยเจริญปอนติดแล้วโอ้ผมป้อนนานดูนี่นานออกตัวนี่มันนานอ้ายแพะโป่งหนาวนะกาเพราะหนาวนะเนาะเพราะจานด้วยเนี่ยเริ่มหนาวบ้านเฮากันหนาวแล้วเอ้ยหนาวนะเนาะอดเอาใหญ่แล้วป้อนนานฟังกับเจ้าแล้วก็ฟังประสดมนดีกะฟังวันค่ำในวันนี้นะฟังไปเรื่อยๆเนาะแดดก็ถึงวันน่ะฮะแดดมิกะเดินถึงแดดอุ่นตัวถึงแดดอุ่นตัวครับยาวละสวดมนต์แล้วละก็เดี๋ยวรอข้าวต้มวันค่ำเนาะรอข้าวต้มนะครับอย่างใดก็ขอบคุณนะพ่อนานพ่อนานได้เพิ่นมาจดในต่อเนาะเจริญปอนป้อนนานอายนี่ป้อนนานอายแพ้โป่งนะเพลงเพิ่นมีนะปีนานอายยอดใจอยากจะไปเลี้ยงควายที่กลางทุ่งนาโจกและบุญหนุนนำไปเจอสาวงามชื่อคำมาเจริญปอนไม่แฝงเจ้าตู้ลุงเสียงดังฟังชัดดังใดจ๊ะจากไซมูลโยมเกสรเจ้าโยมเกสรไซมูลกะเจ้าจะเอาต้นดอก2 ต้นจองไว้วันที่11ตอนบ่ายจะเอาไปฮื้อเจ้าสตางค์นะครับโยมเกสรนามสกุลหยังตาเปงเจ้าโยมเกสรตาเปงบ้านไซมูลเนาะตำบลแม่กาสันปะตองจะไปเผยท่านพระครูสังวรเจ้าตอนบ่ายเจ้าแม่นเพื่อจะมาเทศอยู่ก็มาชำระเนอะแม่นู่นเป็นหยังนะสาธุเนอะเอาไว้แต่เจ้าติดตามไปด้วยแม่วิไลขันแก้วบ้านขุนลาวเนอะ2 ต้น660 บาทชำระเรียบร้อยตุปี้นะเป็นสะพานบุญด้วยเนอะขอบคุณนะแม่วิไลขันแก้วก็พายจะเอาก็ต้นนึงก็80 บาทสนับสนุนงบประมาณโดยเนาะอันนี้ท่านพระครูสถิตสารคุณเปิ้นเป็นสะพานบุญให้แล้วนะท่านอาจารย์รัตภพนรินโทเจ้าวาดวัดอัมพวันกลปตุยอาจารย์วรรณชัยชยานันโทจากพุทธศรีคีรีเนาะแล้วก็ท่านพระครูกัลยาณปราโมทวัดม่อนห้วยแก้วนะอำเภอดอยหลอดตำบลเดียวกันนะฮะโยมนะเจริญปอนจ้าการไหว้ศาลเจ้าตุลุงเจ้าตั้งใดแม่แม่จิรพันธ์เจ้าหนองบัวแม่กระจานเจ้าแม่จิรพันธ์กะเจ้าจะจองต้นไม้5 ต้นเนอะดอกเฟื่องฟ้า5 ต้นแม่จิรพันธ์โมป้อวันที่11จะไปถวายพี่แล้วก็จะเอาไปจ่ายเจ้าขอบคุณแม่เนอะจะไปเขามีห่อหมกหมูมีต้มมะละตุ๋นมะละแล้วจะมีข้าวหุงเนื้อมีขนมเนอะเจ้าหมอกะดีอ่ะจะใส่ไปเป็นชุดอย่างนั้นพวกครูคนบอกนั่นเนาะเจ้าอากะจัดเป็นอย่างได้แม่เนอะ
เจ้า11เนี่ยเจ้าจะขึ้นไปเจ้า11วันพุธวันฮือเนี่ยกะวันเสาร์พอดีเนาะแม่เนาะเจ้าโอ้จับซุปจับขอบคุณเนอะแม่เจ้าค่ะโอ้แม่สาเจ้าตลอดเจริญปอนแม่จิรพันธ์โมป้อหนองบัวนี่ก็อยู่ที่แม่ขจารนะฮะแม่เปิ้นเป็นน้องบ้านไก่โดดลุงจังหวัดของเปิ้นนะครับเป็นเจ้าภาพอยู่5ต้นโดยกันเนาะวันที่11วันเสาร์จะมาชำระเอง ก็เป็นอย่างนโยมเนอะโทรมาต่ำสบายจะโอ้แม่ศรีดาคนงามจะแปลงไปถวายวันที่12อันยังจ้านี่เปิ้นลายมานี่ เปิ้นบวชตุลูกเปิ้นตัวนะเปิ้นบวชเป็กตุเจ้าลูกเปิ้นเนี่ยสดาญาติโยมเนาะสายบุญกุศลปกปักรักษาให้ญาติโยมมีความสุขมีความเจริญนะได้อุปถัมภ์อุปถากครูบาอาจารย์ที่เปิ้นเขาวัดปฏิบัติธรรมมากันหลากหลายที่บางตนบางองค์นั้นเป็นพระครูเป็นเจ้าอาวาสเป็นเลขาเนี่ยเปิ้นสละเวลาปลดปล่อยโปร่งวางมานอนเนี่ยนะหนาวก็หนาวเนาะอย่างทุลุงว่านะบางวัดบางวานเนี่ยเปิ้นกำลังไปกำลังแปลงทำด้วยกดสลามาอดเดือเนาะเปิ้นก็เป็นห่วงบางตนก็มาเป็นห่วงหมูหงหมาได้หมูได้หมีหมาก้ามสังกาอ่ะนะสมเด็จก็แมวกายน่ะเป็นห่วงมันอยู่ เนาะเพราะฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมเนาะถ้ามาที่บนดอยนางแก้วนี่มีหมวกก็ใส่หมวกอุ่นมาตัวมันหนาวเฮ้ย ถ้ากลางวันแต่ก็หึงไฟหึงแดดอุ่นถ้าตอนเช้ามาตุ้ลุงมันตื่นเช้าเหลือเปิ้นมันแห้งตื่นมาก็จะมาจัดรายการก็ไปแต่งไปสุ่มไฟนี่สุ่มไฟหม้อน้ำยาลวดหึงไฟหน่อย มันหนาวเนาะไฟตุ้ลุงเล็กมันจะวอดกายนะเอาหลัวไปใส่แต่กี้อาจารย์ท่านพระครูโสพลปริยัติเปิ้นไปเดินจงกรมมาโนเปิ้นไปสุ่มไฟไว้ก่อนแล้ว สดาญาติโยมเนาะเนี่ยอย่างอาจารย์ท่านพระครูโสพลปริยัตินี่เปิ้นเป็นเลขาดูงานนักนะถ้าเป็นเลขาเนี่ยโต้ซ้ำรองจังหวัดโดยเปิ้นยังเสียสละมาเดี๋ยวกันเนอะใส่เข้าทำละเดี๋ยวกันเนอะโทรมาได้ก็ได้นะลงเนอะจะสั่งของก็ได้นะเจริญปอนกับเจ้าที่แม่อยู่ไหนน้ำมันกับเจ้าได้ยินแล้วแม่อยู่ไหนแม่สีนะกับเจ้าโอ้แม่สีปั้นโทรมาบอกว่าขอจองดอกคือเจ้าโอ้ก็ได้นะกะมาดอกไผ่ไม่ใช่ไม่เพราะจะเอาสีอย่างอ่ะมันมี7สีก็แน่ไม่นวลอุ้ยอย่างก็แม่อุ้ยอย่างก็สั่งแม่นวลธรรมดาพร้อมลูกสาวก็จะขอจอง2 ต้นเจ้าแม่นวลธรรมดาพร้อมลูกสาว2 ต้นคอยนวลที่สวนลำไยสีขาวก็สีชมพูเนี่ยจ้ะสีขาวก็สีจุ่มอ่อนสีชมพูเนาะได้กันแม่นวลเนอะเกมมาเนอะสีขาวก็สีชมพูแม่นวลธรรมดานะเจ้าแม่นวลนามสกุลธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานะ แล้วก็อาจารย์บุญศิลป์ทำอันคำวงศาเจ้าอาจารย์บุญอาจารย์อย่างก็อาจารย์บุรินทร์ศิลป์คำวงศาน้องข้าเจ้าที่เป็นอาจารย์จ้ะอาจารย์บุรินทร์คำวงศาเนาะบุรินทร์ศิลป์คำวงศาอย่า1 ต้นเจ้า1 ต้นเนาะสาธุเนอะเจ้าเอาเงินไปเรื่องวันที่12นะเจ้าก็แม่ก็รับผิดชอบมาเลยกันเนาะขอบคุณนะแม่เนอะเจ้าเขาเจ้าจัดการหมดเจ้าน่ะเจ้าขอบพระคุณเจ้าสาธุเจริญปอนแม่สีเพิ่นมารอบ2นะขอบคุณเนอะแม่นวลด้วยเนอะศรัทธาญาติโยมเนาะกินตาลเพื่อว่างานเข้ากรรมกินตาลสัปปะนิมนต์สังฆาโพดเพศโพดผีที่ได้ตุกหอนตกอาเวจีบุญปารมีกุศลสงฆ์เฮือพี่น้องไผ่มันเนอคำนักตื้อแผ่ภายใยบุญหยาดน้ำสร้างบุญกุศลเฮือไปช่วยกรรมยกพ้นจากห้องอบายนิมนต์สังฆะยื่นฮับตาลยื่นถวายไปถึงยิงใจพี่น้องร่วมห้องเจิญป้ออาจารย์มาเวนตาลจ้องฮับหมายบุญตาลถวายเฮือญาติไผ่ญาติมันต่างจดชื่อไว้เขียนตี้ติดตัวของตาลแล้วไหว้กราบนบน้อมอธิษฐานกุศลบุญตาลรอดถึงจุผู้นิมนต์พระสงฆ์มาปั่นปอนเฮือรับหมายบุญตาลหยาดน้ำห้ำหิห้ำไฮ
ขอให้เติมกรรมกุศลแผ่กว้างส่วนบุญพี่น้องทำแล้วตึงบ่อหายสูญเกิดเป็นภัยบุญกุศลเติมเข้าขอให้ถึงชั้นฟ้าตั้งเก้ายอดเนรปานปนทุกตั้งบาปและกรรมอบายมุขอย่าได้ถูกต้องคืนมาคือถึงชั้นฟ้าแต่ว่าถึงสาเกิดเป็นเทวาในสวรรค์9ห้องในสวรรค์9ห้องเจริญพรโยมเจ้าไว้สาเจ้าตุลุงโยมอยู่ที่ไหนอยู่น้ำรัดจอมตองเจ้าเอา2 ต้นอ๋ออยู่หน้าวัดพระธาตุเจ้าสิริจอมทองแหละเจ้าอยู่น้ำรัดจอมตองแน่เอา2 ต้นเนาะเจ้าเอาสีขาวกับสีเหลืองเจ้าเอาสีขาวสีเหลืองโอ้ดีจ้ะดีจ้ะเนาะ12จะไปเฮือเด้อเจ้าได้เลยเจ้าบุญรักษาเนอสาธุสายบุญจากหน้าวัดพระธาตุเจ้าสิริจอมทองเนอโยมสั่งจองแถม2 ต้นด้วยเจริญปอนไหว้เจ้าตัวหลงยองแม่อยู่ไหนแม่วันดีเพชรพนมวันลังกาเจ้าโอ้พี่น้องลังกานี่รู้ได้แม่วันดีเจริญปอนพี่จะขึ้นไปแล้วจะจอง2 ต้นเนอก็ไปเปลี่ยนอย่างเอากี่ต้นก็ได้ไม่เอาสีอย่างเอาสีดำเอาแน่นอนอ่ะสีขาวสีแดงนะเจ้าขาวบริสุทธิ์กับสีแดงนะฮะสีแดงหมายถึงเลือดเนาะขอบคุณนะแม่เนอะเจ้าผูกจะขึ้นไปเนอะผูกมาเอามาถึงตรงนี้เหนือบ้านไปผูกเนอะเจ้าผูกปากันเจ้าสาธุบิดไปทางพุ่นน้อยเจมันมากดหูเพิ่นน่ะฮอนบิดไปทางพุ่นน้อยญาติโยมจะเป็นเจ้าภาพการเทศน์การธรรมตอนกลางวันก็ได้เนอะญาติโยมทั้งหลายนะแล้วภายที่จะสั่งจองมานะตั้งพระสั่งจองเหรียญสั่งจองเหรียญนั้นก็เชิญได้เนอะที่ท่านครูบาเจ้า40,000นะก็มาสั่งจองได้อย่างที่ท่านพระครูอภิวัตรที่เปิ้ลบอกไว้นะเขียนชื่อนามสกุลมาเขียนรหัสไปรษณีย์มาได้เลยเนาะแล้วก็ญาติโยมที่จะเอาของวัตถุมงคลมาบรรจุเอาลูกวัดมาลูกบ้านมาก็ดีหรือว่าศรัทธาจะมาปูจาที่นี่ก็ดีมีเนอะศรัทธาญาติโยมปูจาแล้วเอาจอมเลยนะมีผ้าลอดผ้าคงแล้วก็ผ้าผงไผ่มีเหรียญแต่ว่านี่อีแม่เอาแบบเด้งเพื่อมาดูเนี่ยเสียงจะดีอีแม่เอาเด้งมานะก็เอาเด้งมาแล้วก็เอามาไว้เนี่ยเนาะก็ขออนุโมทนามีผ้าเครื่องมีอย่างอยู่ทางบ้านทางจองแค่มาร่วมมาบริจาคหรือว่าเอามาวัตถุมงคลก็เจิญกันได้เนอะถ้ามีก็มาปูเจ้านิ่มแจ้แปลงองค์นึงก็19 บาท3 องค์100เอาบุญด้วยกันปะ มาปูเจ้า3 องค์19 บาทเนอะท่านครูบาแดงเพิ่นบอกแล้วนะสดาญาติโยม3 องค์19หาที่ไหนบ่ปะแล้วเนอะนะเพราะฉะนั้นก็มาได้พี่น้องสดาญาติโยมแล้วภายที่สั่งจองเหรียญนะเหรียญนี่ก็จะมีอยู่2 อย่างเนาะเหรียญแม่เจ้าดอยแก้วแม่นางแก้วเหรียญนึงแล้วก็เหรียญของพระธาตุ2 เมืองแถมเหรียญนึงเหรียญละ100 บาทเนอะสดาญาติโยมเป็นเหรียญรุ่นแรกแล้วก็รุ่นสุดท้ายด้วยก็เอาก็มาสั่งจองได้หรือว่าศรัทธาจะมาสั่งจองผู้นั้นเดือนมีนาพุ่นนะจะได้รับเนาะจะได้รับก็เจริญพรต้อนรับทางพี่น้องทางสายไม่อายด้วยเนอะวันนี้วันที่12นะฮะวันที่12ก็ทางท่านพระอาจารย์อำนาจครับปัญโยหรือว่าตุปีจ่าน้อยจะปาศรัทธามาตุยอีหลงพี่ต้องทางไม่อายก็ดีทางฝางวันนี้ฝางจะมา4 ตู้โดยการนำของคุณแม่จงดีเชื้อกันทาป้าน้อยบุญปั่นเขาเนาะแม่บัวพัดเขาถ้าจะออกเดินทางแล้วเดี๋ยวนี้มันถึงเตื้อ และพี่น้องตอนดอยสะเก็ดแต่ว่านี่ขอบคุณพี่น้องแม่โป่งเนอะแม่โป่งดอยสะเก็ดก็มากันลายอยู่เนอะเป็นลำรถนะหมู่4หมู่5เลยกราบไหว้ศาลในเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูพุทธิธรรมรักษ์หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลแม่โป่ง
แล้วก็ไว้สาบารมีธรรมท่านอาจารย์สมเพชรปัญญาโนตัวเองนะครับเนาะและหลวงพ่อมานิดจะมาวันที่12 จะมาอยู่ได้แก่หลวงปู่ตุ๊อุ้ยด้วยเนอะหลวงปู่ปันเขาตัว ตุ๊อุ้ยเพื่อนฟังตลอดเนอะตุ๊อุ้ยนะบทเต้าแต่นั้นเนี่ยหลวงปู่ครูบาบุญปั่นหรือว่าตุลุงหลวงพ่อบุญปั่นนี่เปิ้นยังฝากทำมาให้ตุลุงเทศออกอากาศพ่องกานี่แล้วก็ข้อคิดคำคมคำกลอนอย่างต่างๆตัวฮะโอ้น่าฝากหอมฮะอย่างเจริญปอนโหลเจ้ามีอย่างโยม ครูบาบุญปั่นหรือว่า เจริญปอนโยมอู้กับตุลุงยองเนิ่มเดี๋ยวนี้นะแต่มันเป็นลาวอยู่โหลเจ้ามีอย่างเจ้าจะสั่งอย่างเจ้าดอกกะสั่งดอกเฟื่องฟ้าเอาขี้ต้นเอา2 ต้นเอา2 ต้นนะแม่หยังแม่นางคำอ้ายเจ้าแม่นางคำอ้ายเนาะบ้านเด่นสลาโบพี่น้องบ้านเด่นสลาเนาะเอา2 ต้นแม่จะมาเมื่อใดแม่จะเอาฝากไปวันที่11เจ้าได้กะขอบคุณเนอะขอบคุณแม่นักเนอะสาธุเนอะยกให้แม่กำนะได้กะได้เลยจ้าก็ขออนุโมทนากับอีแม่ตัวเด่นศาลาเนาะสั่งมาโดยผ่านครูบา40,000เนอะสะพานบุญก็ถ้าหากว่ามีเบอร์ไผ่ก็ดีอีแม่ก็โทรไปได้เนอะโทรฮับได้ สั่งจองได้โอ้สะพานบุญแท้ๆเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสถิตสารคุณเจ้าคณะตำบลน้ำดิบเจ้าวาดวัดหนองผาขาวฝั่งละปูนผู้นั้นนี่อำเภอป่าซางอาจารย์วรรณชัยชัยนันโทฝั่งจอมตองท่านพระครูกัลยาณปราโมทฝั่งดอยหล่อท่านพระอธิการรัตภพนรินโทฝั่งดอยหล่อนะเปิ้นได้ปาลบกันมาอู้มาจากการตึงท่านพระครูชลทานพิทักษ์แต่ก็ตั้งหลวงพ่อท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินสมปรารถนาแท้สมปรารถนาแต่เนอะก็ยังเหลืออยู่เนอะโยมเด้อเอาเหมามันเสี่ยงเนาะ80 ต้นเลยหลายแล้วลูกเนาะแต่ล้ำกว่านั้นก่อนเป็นหยังไอ้วะท่านครูบาแดงว่าล้ำหรือนั้นก่อนเป็นหยังจะไปเอามาฮื้อแถมไอ้น่ะฮื้อความงามเนาะฮื้อความงามประดับประดาที่หน้าเนี่ยหน้าลานเนี่ยนะสดาบรรยากาศมันฮื้อที่มันฮื้อมันเป็นดอยหรอเป็นดอยแล้วเราปลูกแล้วเราก็จะได้โอ้มาแล้วข้าวต้มปุถโธหลายกลางช่วยเอาตั้งไว้ตั้งใดเนี่ยท่านครูบา40,000ตั้งให้เลยไหมเตือนได้เพิ่นตาลก่อนโอ้เข้ากล่องก่อนมาตาลคำโต๊ะอันเลยนึเดี๋ยวครูบา40,000จะไปปั่นปอนโอ้แต่อันนี้เป็นเจ้าภาพท่านพระครูอภิวัตรเนาะท่านครูบา40,000ว่าอาจารย์บรรยงไอ้เนาะเขาก็ลืมไปเป็นว่าวันนี้เจ้าภาพใหญ่นะครูบาเจ้า40,000ท่านพระประหลัดจำนันสุทธิโรกับศรัทธาด้วยวัดสันกู่ทองนะเป็นเจ้าภาพข้าวต้มวันนี้ตุลุงจ่าเป็นกำเล่นบ่ได้เนอะที่ว่าเอาพริกแด้แช่น้ำป่ามาด้วยนะ ตุลุงเซลมแต่ว่าอันข้าวต้มไม่ใช่ขมนิดหน่อย อันนี้เพิ่นมาแล้วขอบคุณโดระฆังยกที่2ดังขึ้น เด่งนี่ดังได้กับอีแม่เพื่อมาตาลตะวาเนี่ยเด่งอันนี้เด่งปันเมา เสียงดีได้กะขอบคุณพระบุญธรรมแม่รัตนาสั่งคำฟันโดยเนอหอมสะพานบุญกับท่านครูบา40,000แถม500 บาทนะฮะสาธุแล้วก็ขอบคุณแม่จันเรือนใสโดยพร้อมทีมงานคณะเปิ้นร่วมบริจาคหอมพัฒทหารแถม500 บาทนะฮะโอ้แม่ยายซิมเกาะคานะอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางร่วมบุญมาอีก500 บาทโดยสะพานบุญท่านอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติเนอะได้มาแล้วแต่500 บาทนะขอบคุณเอาเจริญปอนโยมจ้าเจ้าว่าจ๋าจะลงเจ้า
โยมมีอย่างจะเอาดอกเอื้องใช่กะอันเนี้ยต้องของฟ้าล่ะจันน่ะแม่ห้องไป40 บาทแล้วแม่ให้อ่ำ2เป็น100สาวโอ้ก็ดีก็ดีก็100เป็น2ต้นเจ้าเอา2ต้นนะแม่จื้มยังอันแม่400ค่ะเตจ้าเด้อโอ้แม่ไล่ภาพเตจ้าเนาะแล้วนึกครูบาออกก่อนนึกครูบา40,000เอาข้างไหนกำเนิดได้กะครูบาเปิ้นรับทราบแล้วเนาะครูบามาเอาบ้านแม่เนอะกะครูบาเปิ้นจะออกแทนก่อนเจ้า100สาวเนอะ100สาวของแม่อายุ100สาวแล้วก็วันนั้นเอาไป40 บาทนั้นเป็นต้น80 บาทเจ้าอ๋อดีกะแม่จะเอาสีแม่2ไปแล้ว40 บาทอันนั้นเพิ่ม100สาวอีกอ่ะพอดีแล้วนะแม่จะเอาสีหยังเจ้าขอท่านปลัดเอากำเนิดปลัดได้รับทราบแล้วแม่ขอบคุณแม่ไลเนอร์แล้วก็มาเอาบ้านแม่ใช่เนอะแม่ไม่ได้ไปนะแม่ไลผับเตจะเนาะเจ้าคือท่านปลัดมาเอาบ้านแม่100สาวเนอะ2 ต้นทำ100สาวเขาแล้วนี่40แล้วเนาะเป็น162 ต้นแม่เอาสีหยังเอา2 ต้นเนอะเจ้าแม่เอาสีหยังอันสีเขียวได้แม่สีเขียวมันมีเป็นน้องฟ้าเลยสีอย่างก็ได้หมดอ่ะได้หมดเนาะได้เลยขอบคุณแม่ไลเนอร์สาธุแม่ไลภาพเตจะเนออันนี้ก็ร่วมทำบุญมาแถม2 ต้นด้วยกันโหมาตอนนี้แต่ว่าตอนนี้ก็ดีครับหมอเจ๊0017เจริญปอนไหว้สาเจ้าท่านตอนใดจ๊ะตอนนี้อันอยู่แม่วางเจ้าแม่เรือนมูลน่ะแม่เรือนมูลแม่วางในไลน์ก็มีแม่เรือนมูลได้มีกะแม่เรือนมูลแม่วางบ้านของอันไอ้มานัดปินนั่นกะเนาะใจปินตาเราปลาฝางปินแม่วางพี่นะแม่วางอันนั้นก็แม่วางเราปลาฝางก็แม่วางเหมือนกันแม่จะเอาอย่างสั่งดอกหรือบ่จันสั่งดอกแม่บดจันแม่บดจันเนาะเจ้าแม่บดจันนามสกุลเอา4 ต้นเลยกะเจ้าเอา4 ต้นดีแล้วแม่บดจันแม่วางเนาะเจ้าแม่บดจันอันนามจันชัยจันเนี่ยเนาะแล้วมันผูกกว่าวันที่11อันเจ้าไฟวันเสาร์สัญญาใจนะสุทธิปัจจตังตึงปักกันวันเสาร์นะแม่เนาะชำระวันเสาร์แล้วก็อันของเจ้า2 ต้น2 ต้นเนาะเป็น5 ต้นเนาะแม่เรือนมูลชัยน้อยเรือนมูลชัยน้อย3 ต้นอีแม่เอา2 ต้นเป็น5 ต้นเจ้าเป็น5 ต้นห้อยบ่จัน3 ต้นบ่จัน3 ต้นเจ้าจองไว้ก่อนเนาะดอกเฟื่องฟ้าเนาะเจ้าได้ขอบคุณได้แม่เด้อเจ้าไฟฟ้าก็เด้อวันเสาร์เด้อได้เลยจ้ะตอนนี้ข้าวต้มมาแล้วไว้สาบารมีธรรมอาจารย์พระครูอภิวัตรนะครับเนี่ยกระเดียวจะได้ฮือปอนนะครับเจริญปอนเจ้าไว้สาเจ้าอันนี้แม่บุญปันนะเจ้าแม่บุญปันศพเตี้ยฮะดอกไว้ให้ต้นนึงเลยเจ้าได้กะเอาแม่เอาต้นนึงเนาะอย่าบนพูกเรื่องพูกไม่จะไปพูกมากับแม่บุญปั่นเนี่ยหุ่มกินหุ่มตาลพี่น้องศพเตี้ยจอมตองพูกไม่จะไปพูกมาเนาะเอาสีอย่างเอาสีอย่างก็ได้เนาะชมพูสีชมพูสีชมพูได้เลยเนาะสาธุได้ขอบคุณแม่เด้อสาธุอันนี้สายจอมตองแม่บุญปั่นศพเตี้ยมาทำอยู่ให้เจ๊เจริญปอนลุงแม่น่ะตุ้ลุงอย่าแม่มีไหนนี่แม่นวลศรีเนี่ยมันฟังอยู่แต่ไม่ได้แบบเคยโทรเจ้าแม่อย่างก็ชื่อแม่อย่างก็แม่นวลศรีแม่มวลศรีกะคิมหนาแม่นวลศรีอินหนาเนาะคิมหนาแม่อยู่บ้านไหนอยู่บ้านปะห้านี่เจ้าป่าห้าฟังอยู่บุกเกิดได้โทรป่าห้าที่ไหนเนี่ยป่าห้าเมืองจี้กะเงินจรูนเนี่ยบ้านจรูนป่าห้าปุ้นกาดอยสุเทพเนาะเจ้าขอบคุณเด้อเจ้าเอาต้นร่วงแฟนได้2 ต้นนะแม่เนาะ2 ต้นป่าห้าดอยสุเทพป่าห้าดอยสุเทพใกล้วัดปฐมตอนนี้เอาปอนก่อนเนาะท่านตอนนี้เพิ่นจะเอาฮะจ้ะได้แม่ได้เลยจ้ะได้สาธุ
พี่น้องป่าห้าฮับแถม2 ต้นขอบคุณเนอคณะสัทธาญาติโยมตอนนี้เวลา7:06 นาทีนะข้าวต้มเปิ้นก็มาแล้วนะก็ขอบคุณทางเมตตาบารมีธรรมท่านพระครูปลัดจำนันสุทธิโรหรือว่าครูบาเจ้า40,000ครูบาเจ้า40,000มาเข้ากรรมนี้ก็วิทย์ไปหลายหมื่นเนอะ40,000นะก็โอ้40,000แผ่ว่า40,000เพิ่งครูบาเจ้า40,000นะอันนี้เปิ้นมาอยู่วะกรรมเนี่ยก็วิทย์ไปหลายหมื่นนี่ย่าเปิ้นว่าไม่รับกิจนิมนต์แม้แต่อันใดๆทั้งสิ้น มาเป็นการโอ้งานนี้ได้ขาดครูบา40,000เนี่ยโอ้นักแก่เปิ้นช่วยงานดีฉะนั้นก็สดาญาติโยมเด้อในโอกาสในตอนนี้ล่ามาขวายมาโอกาสในวันนี้ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านทางจองบรรยากาศที่บริเวณดอยนางแก้ววันนี้ก็รู้สึกว่าจะหนาวสำหรับดอกไม้ที่เปิ้นเอามาประดับประดานี่ก็แต่ละมุมนี้ประดับความงามพระราชดีไปก่อน ถึงวันนั้นเขาก็จะปลูกวันนั้นก็วันออกกำนะก็เนาะถ้าเต้าตันปอก็จะเอามาแถมมีคนมาสั่งจองก็หลายก็มาพอเตอร์แม่เด้อมาพอเตอร์เขาก็หันว่าต้นนี้เป็นของเขาละนะก็เลือกสีเอาได้นี่ก็ตั้งคณะกรรมการเพื่อจะปลูกให้นะได้รับความเมตตาอนุเคราะห์จากครูบาอาจารย์ปูนตังละปูนเชียงใหม่ต่อไปก็ฮับปอนกันเด้อบัดนี้หมายมีสมณศรัทธาและมูลศรัทธาท่านพระปลัดจำนันสุธีโลเจ้าวาดวัดสันกูทองพร้อมกับศิษย์โยมเจ้าท่านทุกคนมีปอดดานคำมุงเมืองพร้อมกับลูกหลานเด่นพร้อมครอบครัวทุกคนได้สละเวลาปัจจัยหยาดเหงื่อแรงงานมาทำภัตตาหารจังหันเจ้าถวายกับพระคุณเจ้าปฏิบัติธรรมที่ม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่ตั้งอกตั้งใจฮับปอนและศรัทธาที่ฟังรายการอยู่ตั้งบ้านก็อนุโมทนาโดยปนเนอร์ยะถาวะลิวหาปุราปริโปเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนลโสยถามณิโชติลโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจจังพุทธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังปะลังเอาละอันนี้มนต์เลยครับตีกองอันนี้มนต์ท่านสมชาติไปฉันก่อนแล้วก็ตุลุงยองอูไปสักหน่อยท่านสมชาติฉันแล้วก็มาเปลี่ยนตุลุงเนาะอันนี้มนต์ครูบาอาจารย์ครับฉันข้าวต้มเจ้าเจ้าภาพเปิ้นได้ถวายแต่กี้ฟังตุลุงเปิ้นได้จัดรายการภาคสนามแล้วก็ศรัทธาเปิ้นก็หลั่งไหลได้ตั้งเจตนาจะตานต้นเฟื่องฟ้าก็ได้อู้กับท่านพระครูชลทานพิทักษ์ตะกี้ว่าเฮาจะตานเป็นพระป่าเฟื่องฟ้านี่14 กุมภาเนาะปุ่น14 กุมภาปี65เท่ายืดเวลาให้ศรัทธาเพิ่นได้หายใจแต่ว่าถ้าว่าไผจะตั้งใจตั้งประเดี๋ยวนี้ก็ได้คือหอมไว้กี่คนเฒ่าโทรหาตุลุงยองว่าอีแม่จะฮับตันก็เฮาก็กลัวกาดคำเจ้าของคำเที่ยงจะให้กับเนี่ยนี่ เปเลอะไอ้แม่เนอะปลูกเขาจะปลูกข้างถนน
ญาติโยมมาที่ดอยนางแก้วจะหันหน้าผา2 เทิม2 ฝากนี่เขาจะปลูกตึงฝากปูนฝากเพเวลาเขามาดอยนางแก้วมีตัดใดหั่นดอยนางแก้วที่เปิ้นแปลงธาตุก็ที่เฟื่องฟ้าหั่นโลที่เฟื่องฟ้าที่เขาปลูกหั่นหรอเนี่ยเอาอันนี้เป็นนิมิตหมายเป็นเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายว่าอันมีไหนม่อน42 เมืองก็ที่เฟื่องฟ้าปลูกเต็มหั่นหรอ2 ข้างหั่นโลเนี่ยเมื่อเรามาปลูกมาอันแต่ว่าชุดนี้ชุดแรกที่ท่านพระครูสถิตเพิ่นเอามานี่เราก็จะปลูกเนี่ยปลูกหลังวันเนี้ยวันพุธวันหือนี่เราจะเริ่มปลูกสถานที่มาหอมถ้ามาวันนี้ถ้าเป็นหอมแล้วก็จะสั่งมาเลยถ้าว่าเปิ้นหอมปุ๊บก็เขียนชื่อใส่ซองเขาก็จะสั่งต้นเฟื่องฟ้ามาเลยแล้วก็จะปลูกออกกำแล้วก็ชุดแรกนี่เอากลุ่มแรกที่หอมมาก่อนเอาปลูกเข้ากำแล้วเขาก็ปลูกวันที่11 12นี่เขาก็จะปลูกแล้วนะอันที่ชุดที่หอมบะเดียวนี่นะแต่ถ้าที่บัดตันก็14 กุมภาเนาะเป็นจะได้ไปตัน14 กุมภาก็เพราะว่าเป็นเดือนมาฆบูชาเฮาไม่ใช่ไปบูชาคิดนะบูชาพระพุทธเจ้าวันความฮักในพระพุทธศาสนาเฮาตานกันเป็นพระป่าเฟื่องฟ้าถ้าศรัทธามีเจตนาจะซื้อมาเองก็ได้ซื้อมาต้นหนึ่งเอาต้นใหญ่หน่อยเนอะไม่ใช่เอาต้นน้อยมันปันใหญ่เอาต้นใหญ่หน่อยแล้วก็เอาพันธุ์ที่มันเป็นเครือมันเลยหน่อยถ้าเอาเป็นพันธุ์ที่มันบ่มีเครือมันจะบ่ย้อยลงมาถ้าเอาที่มันเป็นเครือศรัทธาไปเลือกเอาคนเดียว4 อันยังก็แต่กี้โทรหาตุลุงก็อินดูตุลุงเหมือนกันนะจำเป็นต้องรับหมดอะแต่ว่าญาติโยมเปิงใจถ้าไปตังเวียงหรือว่ากาดตังเวียงป่าเป้าเขามีกาดตังวังเหนือกาดตังเวียงเชียงใหม่กาดคำเที่ยงกาดอย่างมีไปซื้อเองเลยแล้วก็เอามาไว้ที่บ้านแล้วก็วันที่14 กุมภาเขาก็ยกเป็นกระถางมาถ้าบัดสะดวกก็หอมแบบตุลุงแต่หอมออนไลน์นะเนาะนิมนต์ตุลุงต่อท่านสมชาตินิมนต์ฉันเข้าตุลุงต่อหน่อยนิมนต์ผมนิมนต์นะครับเน้อครูบาอาจารย์นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์รับข้าวต้มนะครับเนาะวันนี้ข้าวต้มบุญเน้อสันกูทองนาบุญอันยิ่งใหญ่โดยการนำของครูบาเจ้า40,000ต้องว่าหมื่นได้แรมเจ้ามินนะ แต่กี้เพิ่นฟังพิษไปตุลุงว่าพิษก็เพิ่นฟังพิษหมดนะจดชื่อเลยฮะจดชื่อตุลุงว่าพิษไปเรียบร้อยเนาะเอาอธิษฐานใส่ในตู้หีบเลยครับต่อไปขอประกาศรายนามเพิ่มเติมสายบุญตังหนองล่องมาแล้วสายบุญตังหนองล่อง0 นกยุง 601 0 นกยุง 601นี่ดอยหลังถ้ำนะCB ดอยหลังถ้ำวิทยุสมัครเล่นก็ขอบคุณนิกรชายน้อยนิกรพี่สวยชายน้อยจากหนองล่องรับไปอีก2 ต้น160 บาทยินดีเนอะพี่น้องสายบุญตังเวียงหนองล่องแล้วก็มีป้อบุญตาลคำมุงเมืองสันกูทองเนอะแถม100 บาทเนอะแล้วก็มีชาญกิจวันณพฤกษ์และก็นิรยาก็ฮะคำมุงคำหนึ่งยอดก็ฮะคำปิงยอดเนอะสุมาโดยสันกูทองโดยเนอะแถม500เนาะโยมเนาะแถม500 บาทสาธุสาธุอันนี้พี่น้องสันกูทองลูกศิษย์ลูกหาของครูบาเจ้า40,000เนอะเปิ้นมาตานข้าวต้มโดย มาตานข้าวต้มโดยเอาเลยมัมเจ๊ไปกินด้วยเปิ้นเจ๊เป็นขโยมวันนี้รับรองเนี่ยพ่นออกมานักเนี่ยหม้อใหญ่เลยก็จะมีอย่างอี้ถึงวันเนี่ยสดาได้ฉันข้าวต้มซึ่งก็เป็นอาหารเบาๆก่อนก็เป็นนักตอนเพลนดำกำนะตอนเพลนนั้นจะมีข้าวกล่องเนาะ
ข้าวกล่องนี่ก็จะได้มีญาติโยมมาก็เป็นการถ้วยจ้อนเหมือนกันเนอะสดาอย่างนี้นะเข้าท่าโอ้อันนี้เพิ่นถ่ายรูปไว้นะท่านประธานเลขาเนาะเยิงถ้วยข้าวต้มเลยกะ ถ้าฉันข้าวต้มโอ้เป็นพี่เป็นน้องกันเนอะอยู่กันถ้อยทีถ้อยอาศัยด้วยความเป็นพี่เป็นน้องกันนะโดยเฉพาะก็อาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์นี่เปิ้นใจกว้างใจดีอู้เป็นกันเองแต่นักเลงเป็นเต็มตัวมั้ย อู้กันเองนะเป็นกันเองดีเนาะขอบคุณตอนนี้อาจารย์ท่านพระมหาสมชาติเพิ่นมาแล้วก็ไว้สารนิมนต์นะครับเนอะครับถวายความเคารพครูบาอาจารย์เนอะตุลุงได้พักผ่อนไปฉันจังหันข้าวต้มก่อนนะขอน้อมไว้สาครูบาอาจารย์ที่มาปฏิบัติธรรมรวมกันเนาะที่หม่อนพระศรีสองเมืองดอยนางแก้วตอนนี้ครูบาอาจารย์เนอะนิมนต์กราบนิมนต์เนาะมาฮับจังหันฮับข้าวต้มไปฉันนะครับเนอะตามสะดวกไปนั่งล้อมกองไฟก็ได้อากาศหนาวเนาะไปตีหม้อต้มยาก็สบายดีนะแต่นั่นนะหิ่งไฟไปตัวฉันข้าวต้มไปตัวแล้วก็กินยาไปตัวเต้าอาจารย์ว่ายาของอาจารย์เล็กนิดเน็ตขนาดเน็ตจะได้หลวงป่อก็เข้าห้องน้ำจ้องว่ะ มันคางดีล่ำว่ะโอ้ดีแต่เนาะก็ขอบคุณเนอะท่านอาจารย์เล็กครูบาอาจารย์เป็นคุณหมอสมุนไพรด้วยกันเป็นนักรบแห่งภูเขาลำเลาไพรแถวนี้ในอดีตเดิมเนอะนี่ก็มาบวชเป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าบำเพ็ญสมณธรรมสงเคราะห์พี่น้องเจ้าบ้านสงเคราะห์เปื่อนฝูงสหธรรมิกโดยการน้ำยาต้มมาเป็นพุทธบูชาเนาะพี่น้องหมู่ที่มาปฏิบัติธรรมด้วยกันได้กินยาเนาะได้กินยาดูแลร่างกายด้วยสมุนไพรซึ่งเป็นสูตรที่ได้ได้เฮียนมาจากครูโบราณของเปิ่นเนอะอันนี้ก็บอกไผ่บ่ได้แต่ยาของตุลุงท่านอาจารย์เล็กนี่โอ้เป็นยาดีศรัทธารสชาติก็ดีนะกินได้บ่เพื่อนคอกินง่ายกินง่ายเนาะตะกี้ตุลุงเปิ่นได้เรื่องเฟื่องฟ้าไปศรัทธาทั้งหลายเป็นกำกึดเนาะเป็นความดำริของครูบาอาจารย์ว่าติดดินที่มันเป็นดินบดายนี่ลกล่างวางเปล่าเป็นฝั่งถนนหนทางตึงข้างสองฝั่งเนี่ยที่บ่อนพระศรีสองเมืองนี่นะเปิ่นตัดถนนเนาะบกรเป็นดอยจิ้งเปิ่นก็ตัดถนนลงไปสองฝั่งเนี่ยศรัทธาตั้งหลายถ้าวัดใดแล้วที่เปิ่นตัดจากตังหม่อนดอยลงมาถึงตังลุ่มเนี่ยเกือบจะเป็น100-200 เมตรเนอะเพราะฉะนั้นเปิดกอดตัดลงมาเป็นขั้นเป็นแต่ฝั่งจึงหึ่งอยู่นะสองฝั่งเลยแล้วก็มีน้ำเซาะระหว่างอันที่เป็นฝั่งนะก็มีเวลาฝนตกมามันก็เซาะลงมาเนาะศรัทธาทั้งหลายก็ครูบาอาจารย์เปิดมามองหันว่าแต่ฝั่งนี่มันจึงหึ่งแล้วก็มีกระดินแดงบ่ได้ปึ้งลึงอีนะอยากจะใดจะเอาต้นไม้อะไรอย่างมาปลูกเอาดอกอะไรอย่างมาปลูกประดับประดาจะเกิดความสวยงามเหือกับถนนหนทางเหือกับสิ่งแวดล้อมบริเวณนี้แถวนี้แล้วก็บริเวณเปิดจกออกไปสถานมันเป็นดินแดงเนาะดินลูกลังดินแข็งนะเอาดอกไม้ชนิดอื่นมาปลูกถ้าจะมีปัญหาก็กึดพิจารณากันแล้วเนาะเป็นกำกึดของหลวงปู่เฮาเนอะท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินเปิ่นก็กึดแล้วก็ออกมาลูกศิษย์ลูกหาหมู่ศรัทธาได้ฟังว่าถ้าจะเป็นดอกเฟื่องฟ้านี่ถ้าจะเหมาะเพราะว่าดอกไม้ชนิดนี้เนี่ยมันบ่ต้องใจน้ำนักต่อใดปลูกไว้ในตีแหล่งเปิ่นก็อยู่ของเปิ่นได้แล้วก็จะดอกงามเกือบตลอดปีบางชนิดบ่เดียวเปิ่นตัดต่อสายพันธุ์เนอะศรัทธาดอกตลอดปีนะบางต้นนี่อาจจะดอกเป็นช่วงนี้เริ่มดอกกันนักละสิ้นปีเนาะก็ดอกกันสลัดใบออกหมดบางต้นนี่ดอกอย่างเดียว
ถ้าเป็นสีแดงก็แดงบางเตือเปิ่นก็ผสมสีสถาต้นเดียวเนี่ยสีเหลืองก็มีสีแดงก็มีสีขาวก็มีสีชมพูสีทุกอย่างก็จะมีอยู่ในหั่นหมดอันนี้คือลักษณะของดอกเฟื่องฟ้าตุลุงยองอูไปตะกี้ ก็ปรากฏว่าเอาศรัทธาญาติโยมให้หอมมาแต่จริงๆแล้วหลังจากที่หลวงปู่พระครูปฏิพันธ์ธรรมทินเปิ่นได้นำเสนอไปก็มีครูบาอาจารย์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวเนี่ยท่านอาจารย์วรรณชัยแล้วก็ครูบาอาจารย์ทีมงานของเปิ่นก็ปาเอาไปซื้อดอกเฟื่องฟ้ามาเปิ่นหั่นตุยเนาะซื้อดอกเฟื่องฟ้ามา80กระถาง80หม้อ80ไหศรัทธาเอาท่านพระครูอภิวัตรเล่าให้ฟังว่าหลวงปู่เปิ่นอยู่ตั้งบนเพ่อยากหันเขาเอาดอกเฟื่องฟ้ามาฟังลงไปวะ ฟังลงไปอุ้มขึ้นมาคนเดียวก็คนเฮาเนาะหลวงปู่เปิ่นจิตใจเปิ่นกึดอย่างและจิตใจเปิ่นกำกับกำกายอยู่หั่นน่ะพอได้ของมาสมใจนึกสมใจปรารถนาเปิ่นก็ดีใจและว่าเดี๋ยวนี้หมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายได้ฟังเรื่องราวจากครูบาอาจารย์เนาะก็หันตัวเนาะหันตัวตั้งทีมงานทุกคนก็หันตัวว่าถ้าเป็นดอกเฟื่องฟ้ามันจะเหมาะสมกับการปลูกในพื้นที่แห่งนี้และอีกอย่างตะกี้ท่านพระครูอภิวัตรก็บอกว่าท่านลองกึดพอเนอะพอวันหน้านี่นะถ้าเขาปลูกดอกเฟื่องฟ้าถึง2ฝั่งเนี่ยมันดอกพร้อมกันงามๆเนี่ยช่วงปลายปีช่วงฤดูเทศกาลที่คนไปแอวกันหลายๆเนี่ยเขาจะถามกันท่านนั่นมันตีไหนนี่ตีดอกเฟื่องฟ้างามๆเนี่ยก็ดอยนางแก้วดอยม่อนพระศรีสองเมืองนะกะมีถาดงามนะถาดอยู่หันพระถาดอันดอยสุเทพก็อยู่หันพระถาดดอยตุงก็อยู่หันสูก็แวะเนอะสถานทั้งหลายมันจะเป็นสัญลักษณ์มันจะเป็นที่จดจำง่ายวันหลังจะเป็นประเพณีอาตมาคิดว่าวันหลังจะเป็นประเพณีไผ่ตีม้าตีดอยนางแก้วหรือว่าม่อนพระศรีสองเมืองจะติดเอาดอกเฟื่องฟ้ามาด้วยเพราะการปูชาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมันเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งนะเขาเอาดอกไม้เขาไปเด็ดจากต้นเป็นมาเอามาปูชาปูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอามาใส่ขันดอกเนี่ยสักจำลำสักกำเดียวสักวันหนึ่งมันก็เหี่ยวก็แห้งไปแต่ดอกเฟื่องฟ้าจื่อมันก็บอกตึงเราเนาะเฟื่องฟ้ามันก็คือมีดอกที่สวยงามตลอดปีนะสวยงามตลอดปีตลอดไปศรัทธาทั้งหลายถ้าบัดตัดบัดฟันเปิ้นนะต้นเปิ้นนี่จะออกอยู่อย่างนั้นจะเป็นไม้ที่มีเปิ้นเพราะว่าเป็นไม้เลื้อยไม้ดอกที่เป็นไม้เลื้อยขยายถ้าต้นเปิ้นใหญ่กิ่งก้านสาขาเปิ้นก็ขยายออกไปแหมดอกเปิ้นก็จะออกนักขึ้นไปแหมก็มาจินตนาการกันพอถ้าเขาปลูก2 ฝั่ง2 เทอมนี้2 เทอมหม่อนพระศรีสองเมืองดอยนางแก้วนี่นะอีปออีแม่ลองขึ้นพอกะมันจะงามปันใดนี่มันจะงามคนผ่านไปผ่านมาก็จะงามตางามหูงามตาบาเดียวนี้ครูบาอาจารย์เป็นอูกันว่าวันที่14 กุมภาเนอะนัดกันง่ายๆมันส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันหยุดแล้วมันจำกันได้ง่ายเนาะวัน14 กุมภาวันแห่งความฮักทางพุทธศาสนาก็วันวิสาขบูชาเนาะของตั้งศาสนาคริสต์เปิ้นก็ถือว่าเป็นวันแห่งความรักหรือว่าเป็นวันของนักบุญวาเลนไทน์วาเลนไทน์ก็เกี่ยวกับดอกไม้เนอะเปิ้นเอาดอกกุหลาบฮือกันแต่หมู่เฮาจะเอาดอกเฟื่องฟ้ามาประดับประดาเป็นพุทธปูชาธรรมปูชาสังฆปูชาพระธาตุสลีสีสองเมืองดอยนางแก้วที่นี่ม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่ศรัทธาถ้าเฮาปลูกพร้อมกันเดือนกุมภาเรียบร้อยแล้วก็เดือนมีนาวันที่18 มีนาอบรมสมโภชยกชัดพระธาตุสลีสีสองเมืองม่อนพระศรีสองเมืองนี้มันจะงามปันใดเนอะตอนนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์อย่างอีว่าบัดต้องใจห้อนถ้าใจห้อนก็มาคนที่สำรับคนที่มาแล้วก็อยากจะรวมบุญติดทราบข่าวแล้วว่าครูบาอาจารย์เปิดจะจัดพระป่าดอกเฟื่องฟ้าแต่เขาอยากจะปลูกก่อนเนี้ยจะปลูกบ่เดียวเนี้ยจะปลูกเดือนนี้ละก็บอกมาเนอะมาหรือว่าจะซื้อติดไม่ติดมือติดรถมาเลยก็ได้นะถ้าบ้านของเขามีดอกเฟื่องฟ้าอยู่แล้วก็บ่ต้องได้ซื้อเอาจากของเขามาก็ได้หรือว่าจะมารวมกันรวมสตังค์กันที่นี่ถ้าเขาไปซื้อกันกำนักศรัทธามันจะได้ลด
ถ้าเขาไปซื้อกันคนละกระถาง2กระถางติ้วมานี่มันก็แปลงอ่ะอย่างต้นละ80เพิ่นก็เอา80นั่นเนาะแต่ถ้าเขาซื้อเป็น100เป็นปันเลยโอ้เปิ้นก็จะเอามาเปิ้นก็จะลดราคาฮือแหมนักหนาดีบดีก็เอารถมาส่งพ่อมะยกลงฮือพ่อมะแถมดินปลูกแหมเอกะเนาะเอามารวมกันที่นี่ก็ได้บดเดียวจำเป็นเปิดแหมชุดหนึ่ง พ่องกับเปิดจ้องเหรียญท่านครูบา40,000จ้องเหรียญก็เต้ามือเปลี่ยนละวิงละวันคำเหมือนกันนะหนังโจดหนังจานยูฮันป้อบได้อู้ได้จ่าแล้วก็บดเดียวนี้ไผ่ที่จะให้หอมเนาะเป็นวัตถุมงคลปุจจาวัตถุมงคลเพื่อจะบรรจุเป็นหัวใจพระธาตุตีดอยหม่อนพระศรีสองเมืองดอยนางแก้วนี่ก็มาปุจจากับตีก็มีบางพ่องก็โทรมาตีหูจักครูบาอาจารย์ก็ออกคือก่อนก็บอกเป็นยังเนาะเพราะว่าคุ้นเคยกันก็ได้อยู่บางพ่องเป็นกรรมหอมนี่เป็นการวัสดุอุปกรณ์อะไรอย่างต่างๆในการตีจะต่อเติมเสริมแต่งให้พระธาตุบ่อนพระศรีสองเมืองเฮาเนี่ยเอาเป็นตีรัมมณียสถานอย่างครูบา40,000เป็นว่าไว้เป็นรัมมณียสถานเป็นตีปฏิบัติธรรมของผู้สนใจในการปฏิบัติธรรมของศรัทธาญาติโยมทั้งหลายของพระสงฆ์องค์สังฆเจ้ามาบำเพ็ญตนะปารมีศีลปารมีภาวนาปารมีที่นี่ศรัทธาทั้งหลายเขาก็มาร่วมบุญกันได้เนอะและแห่มส่วนหนึ่งศรัทธาญาติโยมเปิ่นก็ถามมานะเปิ่นจะถมดินตีไหนอินอบางฟ่องเปิ่นก็บ่ได้ฟังรายละเอียดอันนี้เป็นรายการตีลุงดอยหลวงปู่ดอยของเฮาเปิ่นไปถมดินที่วัดวาอารามแห่งหนึ่งเนอะดำ130ศรัทธาก็มาแจ้งที่นี่ก็ได้นะแจ้งที่นี่ก็ได้หรือว่าติดต่อประสานไปติดตุลุงเลยก็ได้วันนี้ญาติโยมทางเมืองฝางโยมแม่ตีเมืองฝางเนอะเปิ่นก็จะเดินทางมาโยมตั้งคณะเปิ่นมาเป็นคณะหันว่าจะมา3-4กันรถเนาะ3-4กันรถก็จะเดินทางมาถึงตอนเจ้านี่ละตอนนี้ก็กำลังเดินทางอยู่เนาะแม่จงดีปหมอแล้วก็ศรัทธาญาติโยมจากเมืองฝางจากตั้งชัยประการเปิ้นนะเปิ้นก็ปากันเดินทางมาเพื่อจะร่วมบุญที่พระธาตุที่สองเมืองตัวแล้วก็เอาจตุปัจจัยมาร่วมที่หลวงปู่เนาะเปิ้นจะถมดินตัวเอาก็หลวงปู่เปิ้นออกกำกึดอย่างสักอย่างเนี้ยศรัทธาทั้งหลายก็มีคนคอยสนับสนุนจุนเจือดูแลอุปถากอุปถัมภ์ตลอดเนาะอันนี้ก็คือปุญญาปารมีของคนเฮาเนอะอีปออีแม่ทั้งหลายถ้าเปิ่นบ่มีบุญถ้าเป็นปัจจัยตนปฏิบัติแต่นั้นโอ้เนี่ยอย่างก็บ่แต่อู้อย่างแล้วก็บ่รับผิดชอบกำอู้ก็คงจะบ่มีไผที่จะร่วมด้วยช่วยกันดูแลอุปถากอุปถัมภ์แต่หลวงปู่ของเฮานี่เปิ่นเนี่ยอย่างเงี้ยแต่กูอย่างกูไปเนาะกึดแล้วบ่ใจกึดบ่ได้น่ะทำด้วยนะอย่างเนี้ยเปิ่นมาเป็นภาระหน้าที่ดูแลที่พระธาตุสี่สองเมืองนี่นะเอาน้ำลูกน้ำหลานขึ้นอย่างแล้วก็มอบหมายให้ลูกให้หลานได้รวมเนี่ยรวมทำคนนั่นก็ทำเรื่องนั่นคนนี้ก็ทำเรื่องนี้อย่างที่อาตมาบอกไปส่วนใดที่บ่มีไผดูแลพอก้อยเปิ้นก็เข้าไปดูแลด้วยตัวของเปิ้นเองทำตีเก็บน้ำก็ดีทำห้องน้ำห้องท่าก็ดีอันนี้ก็ดูแลมาควบคุมดูแลศาลามาคือกำลังใจลูกศิษย์ลูกหาตลอดเวลาอันนี้คือผู้ที่มีเป็นผู้มีมากบารมีอิตนะคนตึงพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าก็เคารพปุจจาเคารพนับถือบัดได้มาปฏิบัติธรรมด้วยกันเพราะเป็นอายุนักละศรัทธาทั้งหลาย75 ปีและสุขภาพก็บ่เหมือนแต่ก่อนเนาะหัวเข่าแข้งขาก็บ่ค่อยดีหนาวแก่ก็บ่ไหวว่าอันตื่นเจ้ามานี่โอ้อันตีนนี่มันเดินบ่ได้เตือนนะว่าต้องคอยวอร์มก่อนต้องบีบต้องนวดต้องก่อยเดินก้อนแบบอันมันเจ็บปอบแป๊บเปิ้นก็ต้องบริหารร่างกายดูแลตัวเองเนาะศรัทธาทั้งหลายเรื่องของดอกเฟื่องฟ้าเนอะศรัทธาก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะเพราะดอกเฟื่องฟ้านี่เปิ้นบอกว่าคนที่เปิ้นต้องการมียศตำแหน่งสูงนี่เปิ้นจะปลูกไว้กับบ้านกับจองเขาจะสังเกตหันว่าบ้านของผู้หลักมากดีของคนใหญ่คนโตเปิ้นจะแปลงซุ่มนะศรัทธาซุ่มเฟื่องฟ้าอีน่ะมีหลากสีลายสีไว้ในบ้านในจองเปิ้นเพราะเปิ้นถือว่าถ้ามีดอกเฟื่องฟ้าอยู่ในบ้านในจองนี่
โอ้เข้านึกงามีตังเพเนอะอาจารย์เข้านึกงามาแล้วเข้านึกงากินไม่เป็น กว่าเขี้ยวดำ แสดงว่าเคยกินมาแล้ว โอ้ลักไว้ห่อหนึ่งละเอาไว้เดี๋ยวจะหมดครูบาอาจารย์ใครจะเข้านึกงานมาเพเนอะเดี๋ยวเอาไปแจกตังอันปุ่นที่เปิ่นอยู่อันแวดหม้อข้าวต้มมาตุลุงอนุโมทนาบุญครับแม่อุ้ยเรือนคำวางทีเนอะพร้อมกับลูกหลานของอีแม่จากบ้านจำบอนใกล้ๆนี่ร่วมบุญเนาะพระธาตุสี่สองเมืองของเฮาหนาตื้อบึอยู่ตรงในเฮาบ่ได้แก้อีแม่ต่อใดก็ตามนั่นเนอะอีแม่แล้วก็ต่างใดอันนี้พับมาตุลุงสถานแม่อุ้ยเรือนคำวางถีพร้อมลูกหลานตานไปนี่เปิ่นเวตาลอันนี้ตัวโลตานเข้านึกงาตัวนี้ศรัทธาตานไปหาเทวบุตรเทวดาแม่นางธรณีเจ้าติเจ้าตังเจ้าเขตเจ้าเด่นเจ้ากรรมในเว้นตานไปหาปออุ้ยอ้ายแม่อุ้ยยอดโนกุลปออุ้ยแกแม่อุ้ยสาวางตีเนอะปอสีวางทีปอตาวางทีนางสาวปิยพรวางตีและตาเอาไว้ไปนานะพี่น้องตังลำปางเฮาบ่ต้องโทรมาจองเนอะดอกเฟื่องฟ้าเฮาจะจัดเป็นพระป่าสามัคคีเอาใส่รถบรรทุกมาเลยวันที่14กุมภาไปเหมาเอาตีอันแถวหน้าอันบิ๊กซีหันมาเลยเนาะเขาจะทำเป็นกลุ่มมาเนอะจะเอาเป็นกลุ่มเป็นคณะมาเลยเอารวมกันทีเดียวโอ้ไอ้ยังอีแม่โอ้ปูจาได้เลยอีแม่19 บาทยิบเอา3 เหรียญเลย19ไม่ใส่นี่เอาใส่นี่ใส่เพชรไหมสาธุดีใจทุกเจ้าหอมวังเถอะช่วยกันทำมาหากินอีแม่เอาเลยเนอะที่ฐานเอาวัตถุมงคลพระหลอดพระคงอยู่รอดปลอดภัยคงก็อยู่ยงคงกระพันอายุมันขวัญยืนอีแม่เฮ้ยเอาไปเลยต้นเฟื่องฟ้านี่ก็เป็นราชินีของดอกไม้นะไม่ประดับเปิ่นถือว่าไม้เฟื่องฟ้านี่เป็นราชินีของดอกไม้เพราะอย่างเปิ่นถึงเฮือชื่อว่าเป็นราชินีแห่งดอกไม้1ลายสี2ดอกเมิน3ดอกงาม สว่างสวัยสถาตั้งหลายแถมบปอเนี่ยอายุยืนดอกไม้ชนิดอื่นเนี่ยโอ้หายากเนอะจะอายุยืนจากอย่างอันราชินีดอกไม้ดอกเฟื่องฟ้านี่นะแล้วก็ไม่ดอกไม่ประดับชนิดอื่นนี่ต้องฮือปุ๋ยฮือน้ำตามวันเวลาของเปิ่นฮือบางชนิดเนี่ยอย่างอีไหมโอ้ใส่ให้ละเปิ่นเขียนไว้ให้นี่ไหมเจ้าเป็นเหรียญเป็นพงโอ้ดำนี่บดีตุลุกเดี๋ยวไม่พอเนอะติพระผงเนี่ยใส่ไปอันนี้อย่างนี้สำหรับเหรียญไอ้แม่ทั้งพุ่นพระผงไปทั้งลายพุ่นเหรียญล่ะฮะเป็นผงอีแม่นี่มันเป็นผงถ้าเป็นเหรียญนะเป็นเหรียญตองเหรียญอย่างกันร่วมทำบุญกับตุลุงสนันวัดดอยน้อยปอบบรรจงแม่ลำดวนกันทะวงบ้านน้ำดิบเหนือหมู่17พระธาตุสีสองเมืองดอยนางแก้ว100 บาทเนอะมาเรียบร้อยแล้วอนุโมทนาบุญกับอีปอเนาะก็อูไปตัวเนอะอูเหลืองเฟื่องฟ้าไปตัวอนุโมทนาบุญไปตัวศรัทธาจะไปมาศูนย์กันนะฟังเป็นตอนไปเนอะแม่อุ้ยเรือนคำวางทีพร้อมลูกหลาน200 บาทตุลุงแกะแล้วอีแม่อนุโมทนาบุญกับอีแม่พร้อมกับครอบครัวลูกหลานอายุมันขวัญยืนเนอะแม่อุ้ยแล้วก็นางชูศรีจันเจริญพร้อมครอบครัวปีน้องจากจอมตองร่วมทำบุญกับพระธาตุสีสองเมือง100 บาทเอาอนุโมทนาบุญไปจอมตองเนอะแล้วก็มีป่อสมบูรณ์แม่คำผ่านชัยวุฒิเนาะพร้อมกับครอบครัวลูกหลานตันเต้าบ้านหลวงจอมตองร่วมบุญพระธาตุสีสองเมือง200 บาทเนาะบูชาวัตถุมงคลโดยนางสาวบุญยองชัยวุฒิบ้านหลวงจอมตองร่วมทำบุญพระธาตุสีสองเมือง100 บาทติดโทรมาตะกี้เขาติดไม้อยู่เนอะอีแม่ฟ้องจันเนาะดอยหล่ออีแม่ว่าจะได้จ๊ะโทรมาแหมกรรมก็ได้เนอะแม่ฟ้องจันจากดอยหล่อบลังโทรมาจองเฟื่องฟ้าก็ดอยหล่อนี่ไปหาท่านพระครูบุญตะอีแม่เดือนกุมภาก็เอามาด้วยกันหมู่ลำปางเขาตะมือไหวมือละ
เอาขี้ข้านหอมฮือประเดี๋ยวนี้นะสตังค์ก็จะมดกระเป๋าแล้วนี่มีตังค์กลับบ้านแล้วเติมน้ำมันอันก็เขาจะเอามาเป็นชุดเป็นคณะถึงเวลานั้นมันจะได้ปลูกพร้อมกันซะทาเอามาไว้ที่นี่ถ้าแบบปลูกนะตอนนี้ตีมีอยู่ก็จะกลัวปลูกบัดตันด้วยเนอะตีเอามาแล้วก็ต่อจะต้องปลูกแล้วตีอย่ามาเอามากำเตื้อนี่พังเอามาเตื้อเขาเอามาพร้อมกันเดือนกุมภาเลยทีเดียวก็จ่วยกันปลูกเลยตึงดินปลูกตึงขุดหลุมเปิ่นจะต้องเตรียมหลายอย่างอยู่นะดิมดีก็ก่อนกุมภาเนี่ยเจ้าหน้าที่พี่น้องหมู่เฮาเนี่ยก็จิตอาสานี่จะมาขุดหลุมไว้ก่อนนะขุดหลุมเตรียมดินเตรียมหลุมเตรียมน้ำเตรียมถ่าอย่างไว้ก่อนพอ14กุมภาแห่พระป่ามาตานพระป่าเรียบร้อยแล้วเขาก็ปลูกกันเลยป้ากันปลูกจิตอาสาปลูกถึง2ฝั่งดอยนี่ใส่ชุดจิตอาสามาไงใส่ชุดขาวมาเหี่ยตู้จะม่วนปันใดเนาะพี่น้องลำปางก็มาจ่วยปลูกพี่น้องเชียงใหม่พี่น้องเวียงป่าเป้าพี่น้องพะเยาแปรน่านมีโอกาสก็มาปลูกด้วยกันจะเป็นผ้าป่าต้นเฟื่องฟ้าอาตมามีความเชื่อว่าต่อไปหน้าเนี่ยพี่น้องหมู่เฮาเดินต่างมาสักการะบูชาพระธาตุสรีสีสองเมืองตีดอยหม่อนพระศรีสองเมืองนี้จะต้องติดดอกเฟื่องฟ้ามาตัวแน่นอนเนอะเพราะอะไรอย่างเพราะว่ามันจะเป็นสัญลักษณ์ไปเห็นแล้วตอนนี้ก็ขออ่านเจอเพิ่มเติมเนอะปอตานคำมุงเมืองพร้อมกับครอบครัว140แล้วก็แม่ฟ้องจันเขียวนอเมืองบ้านดอยน้อยดอยหล่อเชียงใหม่ถวายไว้ไปหน้า40แม่บุญถวายไว้ไปหน้าตังหลุมมีต่ออยู่นะแม่บุญปั่นจ้ะแม่สุมาลังกาพินแม่พลอยมณีแม่คำแดงกองมีอันนี้เป็นต่อมาจาก40ตะกี้นะคุณพีรยาคำปิงยองพร้อมครับครอบครัว120 บาทศรัทธาญาติโยมอีปอยอีแม่ตีมาถึงที่นี้ก็มาให้มาหอมกันวันนี้จะมีการเทศทำกำเมืองเลยนะตอนเจ้าก็มีตอนบ่ายก็มีอีปอยอีแม่ทั้งหลายปูจาธรรมเอาใส่ติดต้นให้เลยเจ้าปูจาธรรมเอาใส่ติดต้นให้เลยนะตานไปหาครูบาอาจารย์เนาะเพราะว่าตานทำนี่ตานคือครูบาอาจารย์ที่เป็นล่วงลับไปเนอะหลวงปู่3-4 รูปเนาะที่เฮาเป็นลูกศิษย์ลูกหาของเปิ้นล้ำลึกนึกถึงคุณงามความดีบุญกุลของเปิ้นที่สร้างไว้ที่ทำให้หมู่เฮาได้มาต่อยอดสร้างบุญสร้างกุศลติดตามลำตัวเปิ้นเดินตามหิดหอยเนาะสืบต่อกำกึดของครูบาอาจารย์ยึดเจตนาเสริมสร้างศรัทธานำปาความสุขแก่ประชาชนนี่ก็ยึดตามแนวครูบาอาจารย์เนอะโอ้ฝากมาเลยฝากมาเนาะป้อน้อยวงแม่มั่วมีไฟเนาะมีไฟบันจำบอลเนาะแต่หมาหัวตุลุงถ่ายจะสัก100 บาทเดี๋ยวตุลุงเปิ่นจะแกะแห่งกรรมแม่คำมาตะยานันตะยามันตานเอาไว้ไปหน้าจากบันจำบอลฝากมาเนาะโอ้นี่มาได้บุญคนเดียวเพราะเป็นสะพานบุญแห่งนะ โอ้สะพานบุญมันจะเรื่องธรรมดาเนื้อศรัทธาคำว่าสะพานบุญนี่นะพระพุทธเจ้าเฮานี่เอาตัวเป็นสะพานคือพระพุทธเจ้าปทุมุตตะเปิ่นเสด็จข้ามไปนะเจ้าไหมโอ้มา3 ครั้งแล้วโอ้บุญกะอายุตัวใดอุ้ยอายุตัวใดดูโอ้บุญแต่บุญหลายเฮามานึกถึง81ตัวเก่านี่ไก่ใจไว้อีแม่จะไปถึงอย่างอีแม่วะจะได้81เขาจะเดินขึ้นดอยมาได้วะโอ้สาธุบุญญาปารมีอีแม่เนอะบุญทักษาอีแม่เนาะขอบคุณโอ้คนเฒ่าคนแก่90 ปลายก็ขึ้นมาได้เนอะศรัทธาทั้งหลายบางพ่องว่าอีแม่ไปบ่ได้นะขึ้นน้อยบ่ได้โอ้อายคน90 ปลายเนอะ94วันก่อนขึ้นดอยมาแต่ก็ลูกหลานประคองขึ้นมาเนาะปอน้อยวงแม่มั่วมีไฟเนาะ100 บาทเนอะบันจำบอลตะกี้นับแล้วเนอะแม่คำมาตะยามันตานเอาไว้ไปนา50 บาทไม่อุ้ยจะกลับแล้วกะโอ้สาธุบุญทักษาอีปีก้อยเพียลงไปเนอะแม่ขึ้นลงทั้งใดทั้งนี้คำมันจริงนะได้ล่ะโอ้ก่อยลงไปเนอะก่อยแล้วเกาะหัวไปเนอะถ้าจะได้อยู่ขำหัวนี่แม่ไปปล่อยมือวันก่อนอีปีเปิ่นกิ้ง3 ตลบโอ้อินดูแต่
โยมแม่ตีเวียงปะเป้าเนี่ยโอ้ขึ้นมาอยากขึ้นมาแก้นลงไปก็ไปกิ้งลงไปแฮมถึงจะอยากจะใดเขาก็เตียวขึ้นมาทำบุญสุนทรทานมากินมาตานเนาะศรัทธาอุเรื่องดอกเฟื่องฟ้าต่อแหมสักหน่อยเนอะดอกเฟื่องฟ้านี่เป็นสัญลักษณ์ของความเบิกบานนะอีปอยอีแม่ทั้งหลายเบิกบานตลอดปีสว่างสวัยตลอดปีคนที่ปลูกเฟื่องฟ้าไว้คนที่จะบูชาดอกเฟื่องฟ้ามาบูชาเป็นพุทธบูชาตีหม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่เนอะก็ชีวิตของท่านจะรุ่งเรืองนะเป็นแล้วก็เป็นดอกไม้ประจำคนที่เกิดราศีพิจิกและราศีกุมคนที่เกิดราศีพิจิกนี่ถ้าอาตมานี่ก็อันนี้ดอกไม้ประจำราศีของตัวเก่าบางพ่องก็มีอันพระธาตุนี่เป็นราศีปีเกิดหน้าอีเนาะแต่ละคนก็บ่เหมือนกันเนอะอย่างดอกเฟื่องฟ้าโอ้บ่เฮาบ่ใจราศีอันนี้เฮาปลูกได้กว่าท่านโอ้ปลูกได้หมดอีปออีแม่เป็นเจ้าภาพได้หมดเนอะที่มีเป็นกระถางอยู่ยังบ้านยังจ้องก็จะเอามาถวายปูจาไว้ที่นี่ก็ได้ตีประดับประดาตกแต่งนั่นมีปะเลอะสถาตีใส่ไหมังกรมาอย่างต่างๆครูบาอาจารย์เพิ่นก็จะจัดไว้แหมตีหนึ่งตีเอาปลูกลงดินมีเป็นถุงมาจะปลูกลงดินเขาก็จะต้องมาเตรียมดินเตรียมพื้นที่เตรียมน้ำเตรียมถ่าแหมหลายอย่างอยู่แล้วก็จะปลูกคิดว่าวันที่14กุมภาตึงตาลโดยตึงปลูกโดยถ้าจะพร้อมหมดเนาะก็แผนกันไว้คร่าวๆก่อนบาอันนิสถาจะลู่กันบาเดียวเนี้ยเนาะลู่กันว่าอีแม่จ้องตะกี้ก็จ้องมานักแล้วนะที่ครูบาอาจารย์เปิ่นนั้นซื้อมาปูจามาไว้ที่นี่เอามาปูจานั่นนะเปิ่นก็ปูจามาเรียบร้อยแล้วแหละแต่ว่าศรัทธาอยากจะปูจาต่อเปิ่นก็บ่ห้ามถ้าปูจามาได้สตังมาเปิ่นก็ซื้อมาใหม่แฮมเนาะอีแม่ที่จ้องมาก็บอกเป็นอย่างนึกก็จ้องมาได้แต่ว่าถ้าจ้องมานี่ควรจะมาดูโดยตัวเองแล้วก็มาจ่ายตังค์ไว้ที่นี่เอาฝากไว้ให้ครูบาอาจารย์เป็นซื้อมาต่อแหมเนาะถ้าจะฝากจองนี่มันก็ยังว่านะคะพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าอย่างอาตมานี่ติดลำปางมามีกับน้ำมันลดนะถ้าจะเอามาเตรียมให้อีแม่โอ้อีแม่หอมฮือเนยมันก็จะหลายอย่างอยู่เนาะอันนี้ก็รับผิดชอบแม่อนุบุญสูงนี่เปิ้นก็ให้หอมพระธาตุสีซองเมืองตัวหอมไว้ให้กับครูบาอาจารย์ด้วยก็จัดการใส่ซองอย่างไว้ให้แล้วแม่ยายซิมเนาะก็คาตะกี้ก็ได้ใส่ซองไปให้อีแม่แฮมเนาะอีแม่นี่เปิ้นก็หอมมันเป็นการใช้จ่ายมาส่วนหนึ่งแล้วก็หอมพระธาตุสีซองเมืองแหม500 บาทโยมแม่ฟองจันทร์แก้วพินิจบ้านหนองมุงตำบลหัวเสือเมทะเปิ้นหอมเป็นไม้ต้นเฟื่องฟ้ามา2ต้นเนอะต้นละ80 160แม่จะเอาสีขาวอีนะเขาจำได้ก็สีขาวมีแหมสีมิมหูเนอะอีแม่ก็จำได้ก็สีขาวเนาะก็เลยตีจำได้นั่นนะก็เลยจดไว้ให้อีแม่นี่เนอะสำหรับคนอื่นๆพี่น้องตามลำปางที่ฟังรายการที่ออกอากาศไปอยู่ตอนนี้ก็บ่ต้องหีบห้อนนะถ้าจะฝากตังเพศนี่ตอนนี้ยังบ่ฮับฝากเด้อแต่จะฮับฝากหลังจากนี้หมายความว่าถ้าอาตมากลับไปที่ลำปางแล้วไปจัดรายการที่สถานีวัดบุญยวาสเนาะทุกเย็นทุกค่ำหรือว่าที่อาตมาอยู่ที่อุทยานสุนทรมุนีอีปออีแม่จะร่วมบุญเป็นเจ้าภาพต้นเฟื่องฟ้าก็แจ้งอาตมาได้เอาต้นละ80ต่อของเปิ้นเนี้ยมันจะได้ต้นขนาดพอดีกันต้นละ80เนาะก็เพื่ออันคนที่เปิ้นเอามาแหมคำก็ได้ต้นละ100ก็ได้ ไปซื้อก็จะได้นักแหมหน่อยศรัทธาก็จะเอามาร่วมกันเนอะเอามาร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นคณะมันจะได้เป็นเรื่องเป็นราวแล้วเขาก็จะได้มาปลูกทีเดียวถ้าเอามาละไว้เอามาทิ้งไว้เนาะเขาก็กลัวว่าโอ้ถ้าบ่มีไผมาหดน้ำหดท่าเปิ้นช่วงตีครูบาอาจารย์เปิ้นมีการมีงานอาจจะบ่มีคนมาประจำมาแอวมาแวะที่นี่เอาดอกไม้เอาต้นไม้ละใส่กระถางอย่างไว้ใส่ถุงอย่างไว้ถ้าบ่ได้เอาลงดินมันก็จะแห้งจะตายศรัทธาฉะนั้นเขาก็จะต้องเอาลงดินเนอะเอาลงดินไว้เผื่อไว้บ่ให้เปิ้นตาย
ถ้าปลูกเนาะดอกเฟื่องฟ้าเรียบร้อยแล้วโอ้มันจะงามปันใดดอยนางแก้วเนี่ยตั้งลุ่มก็งามตั้งบนก็มีพระธาตุสลีสีสองเมืองสุขสว่างสวัยอยู่บนยอดดอยอยู่บนม่อนพระสีสองเมืองเตนี่หลุ่มลงไปบันไดจะมีต่อไปจะมีบันไดนาคเห็นนะบันไดนาคหลังจากที่อบรมสมโภชพระธาตุสีสองเมืองเรียบร้อยแล้วก็คงจะเป็นเรื่องราวของการทำบันไดนาคและตั้งขึ้นตั้งลงตึงสองฝั่งเนี่ยศรัทธาคือมันปลอดภัยขึ้นเนาะคือมันเตียวสะดวกขึ้นแบบพออิด อย่างวันเดียวนี้เตียวขึ้นวันเดียวนี้ต้องอิดหน่อยนะวันเดียวนี้ศรัทธาก็คงจะเดินทางขึ้นมากันอยู่ก็ขึ้นบาสูงตัวใดเนะนับบัดถึงร้อยกันฮะบันไดที่ขึ้นมาอาตมาบ่ได้นับสักเตือนนะศรัทธาอู้ถึงเรื่องดอกเฟื่องฟ้าก็เอาตามนั่นเนอะอีปออีแม่ตั้งหลายคนที่อยู่ตั้งเวียงป่าเป้าก็ดีไอยังก็ดีอยู่ใกล้ๆนี่ถ้าจะปลูกช่วงนี้ก็เอาขึ้นมาวันที่12เนาะ12นี่หลังจากที่บรรจุหัวใจพระธาตุมีเวลาก็จะปากันปลูกเนอะปากันปลูกดอกเฟื่องฟ้าตัวตามจุดจะต้องกำหนดจุดก่อนนะกำหนดจุดเอาปักไม้ปักลักไว้ถ้าบ่ปักไม้ปักลักไว้บางบางทีปลูกทีลำไปปลูกห่างลำไปมันก็จะเป็นปัญหาในการที่จะลกจะถอนให้ใหม่อาจจะต้องปักลักวัดตีวัดเขตวัดเด่นอย่างเรียบร้อยก็ปลูกกันก็จะวางแผนกันแหมกรรมเนาะจะปลูกจุดไหนตรงใดเอาตุลุงเป็นใหญ่เอาหลวงปู่พระครูปณิพานธรรมทินสั่งว่าเอาหลวงปู่จะปลูกท่าใดพ่องเอาบอกมาด้านนั้นก็จะวัดดูว่าระยะห่างเท่าใดที่เหมาะสมเนาะวันหน้าวันตาอาจจะมีเรื่องของการช่วงที่เปิดปลูกใหม่ๆก็จะต้องฮือน้ำฮือท่าเปิ่นโดยนะศรัทธาบ่ใจปลูกละปลูกขวางไปเลยนะช่วงแรกๆนี่ก็ต้องการดูแลอยู่น้อยนึงเนาะต้องการดูแลแต่ถ้าเปิ่นติดแล้วหากเปิ่นเดินแล้วเปิ่นแข็งแรงสมบูรณ์แล้วการนี่รับรองรับประกันคุณภาพว่าจะดอกทั้งปีตลอดปีคนเตียวไปผ่านมาเนาะผ่านไปตั้งจังใหม่ผ่านไปตั้งเชียงไฮ้จะไปตั้งใดก่อนแล้วแต่ผ่านที่นี่มาปุ๊บเต้าหันดอกเฟื่องฟ้าเลื่อยจากบนดอยยอดดอยลงไปตั้งลุ่มหลายสีหลากสีเพิ่นก็จะยั่งถ่ายรูปกันนี่พอยั่งถ่ายรูปเร็วมาตั้งเพ่หันพระธาตุสลีสีสองเมืองตีมอนพระสีสองเมืองนี่เพิ่นก็ไหว้มาก็จะขึ้นมาถ่ายรูปมาสักการะปูชาพระบรมสารีริกธาตุวัตถุมงคลที่เฮาบรรจุใส่ไว้ในองค์พระธาตุสลีสีสองเมืองที่นี่ตลอดถึงมาไหว้สารูปปิมปาลำลึกถึงคุณพระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประการที่พระสีสองเมืองศาลาพระสีสองเมืองที่นี่มาพักผ่อนกินข้าวกินปลาที่นี่ห้องน้ำห้องท่ามีเพียบพร้อมหมดศรัทธาทั้งหลายต่อไปก็จะเป็นศูนย์รวมตั้งจิตตั้งใจคนที่เดินทางไปมาสัญจรไปมาขึ้นเหนือลงใต้ก็จะแวะที่นี่อันนี้ก็คือความตั้งใจของครูบาอาจารย์จิตเจตนาครูบาอาจารย์แต่ก่อนเก่าเปิ่นกึดดำริไว้หมู่เฮาทั้งหลายก็มาสืบกำกึดยึดเจตนาเสริมสร้างศรัทธานำประชาชนพี่น้องทั้งหลายพุทธศาสนิกชนได้ทำในสิ่งที่ดีที่งามเนอะไผ่จะจองเนาะไผ่จะจองพระเหรียญพระสีสองเมืองรายละเอียดอยู่ในตันครูบาเนอะครูบา40,000หับนาทีเป็นคนที่หับจองเหรียญนะตอนนี้เหรียญรูปแบบเหรียญยังบ่แน่ว่าจะแบบใดแต่ว่าก็จะมีด้านหนึ่งเป็นพระสีสองเมืองพระเจ้าสีสองเมืองด้านหนึ่งก็จะเป็นพระธาตุสีสองเมืองแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญแม่นางแก้วตังหลังก็จะเป็นยันก้าแม่นไขหมานเนาะที่ฟังจากครูบาอาจารย์ตะคืนเปิดก็กำลังออกแบบกันอยู่นะศรัทธาออกแบบเรียบร้อยแล้วหลังจากปีน้องเฮาจองเรียบร้อยแล้วเปิ้นก็จะเอาไปทำตอนนี้แบบคร่าวๆก็มีแล้วแบบคร่าวๆก็มีฮือพอเรียบร้อยแล้วสุดท้ายถ้าได้สตุ้งสตังมาติดจองมาเรียบร้อยเปิ้นก็จะเอาไปทำตามที่เฮาจองเนอะสั่งล้มบ่เอาอีนะครูบาอาจารย์ว่าสั่งล้มนี่มันจะเป็นล้มท่านนี่หรอก
สั่งล้มหมายความว่าอีแม่จะเอา5 เหรียญนี่นะโอ้อีแม่จะเอา5 เหรียญเนี่ยถึงเวลาอีแม่ลูกหลานว่าอีแม่เอาอย่างนักล้ำเหลือเอาถึง5 เหรียญว่าโอ้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาโอ้อีแม่บอกเอาสักเหรียญเนี่ยมันก็จะเป็นภาระให้ครูบาอาจารย์เพิ่นจะต้องออกสตางค์แทนแล้วไผจะเป็นเจ้าภาพออกสถานทั้งหลายครูบาอาจารย์ก็เข้าใจว่าได้หิมาก้าขายไอ้อย่างเนาะก็สร้างสมปุญญาบารมีอยู่กินกับพี่น้องเจ้าบ้านเปิ่งปลาเข้าป่าอาหารเข้าน้ำบิณฑบาตจากเจ้าบ้านบ่ได้หิหาเงินคำแต่ประการใดก็จะมาใส่มาตอบมาแตนศรัทธาญาติโยมก็เป็นไปบ่ได้เนาะศรัทธาเปิ่นให้หอมมาเรื่องใดก็เอาไปทำเรื่องนั้นจะเอาของเปิ่นมาเนี่ยไปใจส่วนตัวก็บ่ใจได้อีปอยอีแม่อยู่วัดอยู่วานนี่ก็ระวังมนาหกเหมือนกัน ถ้าใจบ่ถูกลักถูกการเนาะเปิ่นบริจาคมาเนี่ยเรื่องนั้นเรื่องนี้เอาของเปิ่นไปใจส่วนตัวเฮียอีกก็ถือว่าใจบ่ได้นะใจบ่ได้ครูบาอาจารย์ของหมู่เฮานี่ไว้ใจได้ทุกรูปทุกองค์เนอะตั้งแต่หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ต่างๆตุลุงพระครูชลทานพิทักษ์ท่านพระตุลุง40,000เนี่ยท่านครูบา40,000ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมตุลุงยองแม้แต่ทางตัวอาตมานี่ก็แตนศรัทธาญาติโยมไปนักเลยนะแต่ศรัทธาญาติโยมเปิ้นก็บ่ใจละใจทิ้งถึงวันนี้เปิ้นก็โอนสตังค์มาเข้าบัญชีคืออีแม่ฝากหอมด้วยนางแก้วเนอะอีแม่โอนไปแล้วก็ยังบ่ได้ไปเบิกแต่ว่าก็ออกสำรองไปก่อนตะกี้โยมแม่ฟองจันแก้วพินิจดอกจากแม่ทะบ้านหนองมุ้งแม่ทะเพิ่นนะตำบลหัวเสืออำเภอแม่ทะหอมอันดอกเฟื่องฟ้ามา2 ต้นเนาะแล้วก็สัตว์ทุกครับอาจารย์พระนี่แหละนี่อันแล้วแต่อาจารย์จะปูจ้าปูจ้าแล้วแต่จะได้เอาบรรจุไปใส่เลยอาจารย์แล้วแต่อาจารย์จะปูจ้าหยิบไปเลยเนาะหยิบไปเลยเอามาไว้ให้ปูจ้าใส่นี่ครับใส่นี่ครับอาจารย์ศรัทธาญาติโยมเนาะครูบาอาจารย์เปิ้นทำให้เราได้มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลตอนนี้เป็นช่วงที่ว่างๆอยู่ศรัทธาญาติโยมอยากจะโทรมามาจะออกอากาศโดยว่าฟังอยู่ก็บอกฟังพี่น้องลำปางถ้าฟังอยู่ลองโทรมาสักสาย2 สายเนอะบ่ฮู้ตอนนี้ทางสถานีที่ลำปางมีคนฟังอยู่ก่อนเนาะหรือว่าออกอากาศอยู่ก่อนตอนนี้นะที่ลำปางที่เมืองปานมีคนฟังอยู่ก่อนตังแม่ทะก็ดีก็คาตังเสริมงามเสริมไส้เสริมขวาเนาะห่างชัดตังสันเมืองยาวปีน้องหวังเป้าก็ดีปีน้องตังดีไหนลองโทรมาเนอะเจริญปอนโยมแม่ฟองจานจากดอยหลอเนาะเจ้าสาธุเจ้าเจริญปอนแม่ที่โทรว่าจะจองต้นเฟื่องฟ้า2 ต้นกับแม่นอเจ้าแม่แล้วจะเอาอันฝากจะเอาใส่ซองฝากอันตุลุงไปดีกะเจ้าแม่จอง2 ต้นนะเจ้าได้เลยสีขาวเอาสีขาวเจ้าแม่สีขาวนี่ใจบริสุทธิ์ใจพระพุทธใจสีขาวเนื้อศรัทธาตั้งหลายบุญรักษาพระคุ้มครองอีแม่เนื้อเทวดาคุ้มครองสาธุโยมแม่ฟองจานจากดอยหล่อบุญนะหับแล้วเนอะได้หับเรื่องไว้แล้วอีแม่จะฝากมาตัวลุงเพื่อนก็จะเก็บไว้อีแม่รวบรวมกันซื้อด้วยกันกำนักจากต้น80ก็อาจจะลดมาเหลือต้น50ก็ได้นะก็จะได้เพิ่มแฮมหลายต้นกันบัดเดี๋ยวนี้ก็กับครูบาอาจารย์ว่าถ้าจะคนที่เปิ่นอยากจะปลูกก่อนถ้าเปิ่นเดินตางมาปะใส่เฟื่องฟ้าตีงามที่เปิ่นเพาะตามข้างตางเปิ่นเอาขายเอาจำนายอยู่จะเอาติดมาโดยก็บอกเป็นหยังเนอะเอามาเถอะเอามาปลูกกันแต่ว่าถ้าบ่ฟังบ่ฮีบก็วันที่14 กุมภาพันธ์เขาจัดเป็นผ้าป่าดอกเฟื่องฟ้ามาเอามาถวายเป็นพุทธบูชาที่นี่มาปลูกพร้อมกันเลยมาปลูกพร้อมกันเลยเต้ามันจะงามกำเดียวปลูกวันนั้นก็งามวันนั้นเลยกะเนาะ
อันนี้ก็ฝากเนอะฝากศรัทธาทั้งหลายก็เดี๋ยวช่วงที่คนมันอึดนักนี่จะมาโทรจองเฟื่องฟ้าก็บ่ได้แล้วนะอีแม่ทั้งหลายโทรมาจองก็เข้าใจกันตามนี่เนอะเพราะเรื่องนี้บ่ได้หีบห้อนต่อใดแต่ว่าก็เริ่มต้นแล้วบ่หีบแต่ว่าเริ่มละเนาะบ่หีบหมายความว่าโอ้บ่ได้สิ้นสุดแต่อีเตื้อดอกเฟื่องฟ้านี่จะเงียบไปแหมเมินอยู่หลังจากตอดพระป่าแล้วไผ่เตียวตางขึ้นต่อหน่อเหนือล่องใต้เตียวตางไปมาอยากจะซื้อมาถวายก็ซื้อมาเลยเอามาถวายมาไหว้สาพระธาตุสี่สองเมืองที่นี่ก็เอามาตั้งมาตำปูชาเป็นพุทธบูชาที่นี่ได้เนาะก็จะเน้นเป็นดอกเฟื่องฟ้าเนอะเพราะเป็นดอกประจำเป็นดอกเป็นราชินีของดอกไม้ที่นี่อาจจะบ่มีคนดูแลอยู่ประจำถ้าเบิ้นเตือสัก4-5 วันมาหดน้ำก็บ่ตายยังอีกก็ยังแควนน้อยเนาะไผ่ตาลดอกเฟื่องฟ้าเป็นตาลเนอะเป็นพุทธบูชาชีวิตของท่านจะเบิกบานตลอดชีวิตจะมีความสว่างสวัยทุกโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นกับตนกับตัวก็ดีปัญหาอะไรต่างๆเกิดขึ้นกับตนกับตัวก็ดีจะมีสติปัญญาสว่างสวัยแก้ไขให้สิ่งต่างๆมันผ่านพ้นไปได้ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองการรุ่งเรืองตลอดปีตลอดไปก็เป็นการสร้างคุณค่าให้กับชีวิตเนาะสร้างคุณค่าให้กับผืนป่าแห่งนี้แทนที่จะเป็นดินว่างเปล่าอย่างอาตมาว่าอย่างที่หลวงปู่พระครูปฏิภาณหันแล้วมันบ่งามนั่นศรัทธาทั้งหลายหันเป็นฝั่งจึงหึ่งดอยฝั่งที่เปิ่นตัดลงมาเนี่ยฝนตกลงมามันก็เซาะเป็นห้องเป็นอะไรอย่างลงมาแต่ถ้าเขาปลูกดอกเฟื่องฟ้าไปเนาะหากของดอกเฟื่องฟ้าก็จะยึดหน้าดินเอาไว้กิ่งก็ดีใบก็ดีที่ล่วงหล่นลงไปก็จะไปอุดตามซอกตามหูตามหลืบหินหลืบดินนั้นก็จะทำให้เวลาฝนตกมามันบ่ไหลลงไปเร็วเนาะแต่ฟังประโยชน์อันนี้ก็เป็นกุศโลบายที่ดีเนาะที่สำคัญคนตั้งหน้าอาตมาเชื่อว่าที่นี่จะเบิกบานไปโดยดอกเฟื่องฟ้าไผ่ไก่ไปไก่มาถ้าใครหู้ว่าม่อน42เมืองอยู่ไหนพระธาตุ42เมืองอยู่ไหนเพิ่นก็จะบอกกันโอ้กติดอกเฟื่องฟ้านักนะกะตังไปเชียงใหม่นะอีล่ะตังไปเชียงหายนะเขตติดต่อฮะนะถึงซ้ายถึงขวาดอกเฟื่องฟ้าเหลืองอารามแดงงามงดงามอยู่จะฮะนะคนต่างหลายก็จะจำได้ก็จะหู้กันต่อไปไผ่มาเพิ่นก็ซื้อดอกเฟื่องฟ้ามาถวายเป็นพุทธบูชาที่นี่ต้องการชีวิตให้รุ่งเรืองก็จะเอาดอกเฟื่องฟ้ามาถวายนี่ก็เรื่องดอกเฟื่องฟ้าเนอะศรัทธาทั้งหลายจริงๆแล้วบ่ได้เป็นดอกไม้ที่เกิดขึ้นที่เมืองไทยเขานะแต่เปิ้นเอามาปลูกเมินแล้วเป็นดอกไม้มีต้นกำเนิดที่ประเทศบราซิลปุ่นนะชื่อภาษาอังกฤษจำมาได้เดี๋ยวต้องถามตุลุงยองบักเก่งภาษาไทยเป็นเก่งภาษาอังกฤษเดี๋ยวถามเพิ่นเนอะ อาจารย์ผู้จ้าอย่างครับอาจารย์เขียนให้ผมครับอาจารย์เขียนติดต่อจากนี่เลยฮะเขียนในหันเลยกะแม่พิสมัยและโยมพิสมัยกะอาจารย์เขียนแหมรอบได้ก่อนอาจารย์เขียนในซองเพราะสตังค์จะอยู่ในซองนี่ครับตะกี้ผมก็ใส่ไปแล้ว2 ต้นเนาะแกะเลยอาจารย์เขียนแหมคำเดียวผมจะประชาสัมพันธ์แหมครับนะศรัทธาตั้งหลายพี่น้องตั้งหลายเนาะตู้อันเฉพาะดอกเฟื่องฟ้านี่นะแต่เดี๋ยวถ้าพี่น้องเมืองฝางตั้งรักเนาะ โยมแม่จงดีเนี่ยขายขานั้นตังปุ้นก็จะมาแหมนักเนอะครูบาอาจารย์หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินนี่ก็เป็นที่เคารพบูชาของญาติธรรมของลูกของหลานตั้งเมืองฝางเน้นหนาก็จะได้ดอกเฟื่องฟ้าแหมนักเนาะตั้งเมืองฝางโยมแม่จงดีนี่บานเปิ่นมีไม้มงคลจำหน่ายตัวก็คงต่อไปตั้งหน้าก็เอาอันต้นเฟื่องฟ้าไปให้คนบูชาตัวเนื้อโยมแม่เอาไว้สำหรับที่ตานพระป่าก็ได้ตอนตานพระป่า14 กุมภาป่ากันมาตานที่นี่เนาะหรือว่าจะโอนเป็นสตังค์มาให้ตุลุงเลยก็ได้หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินเลยก็จะไปซื้อเป็นชุดเลยเพื่อลดจากตังโทรไปหากาดแม่คำเที่ยงเอามาเนื้อไอ้เนาะไป
ปั้นกระถางหรือว่าปั้นถุงก็ว่าไปเปิ้นก็ต้องสั่งแหมกำนะบางทีก็สั่งจากกรุงเทพมาสถานแหล่งที่เปิ้นเพาะพันธุ์จริงๆนี่จะอยู่แถวตลิ่งชันกรุงเทพตลิ่งชันกรุงเทพมันจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ขนาดใหญ่ที่การแม่คำเตี้ยงนี่เปิ้นก็เอามาจำหน่ายที่นี่เนาะถ้าเขาสั่งมาเป็นชุดใหญ่เป็นล็อตใหญ่นั่นมันก็จะได้ประหยัดราคามันถูกลงปริมาณมันก็นักขึ้นเนอะโอ้จ้ะเนาะโยมพิสมัยสุริโยดอนเนาะ2 ต้นเนอะ200จ่ายแล้วโยมลุงหนุ่ยสว่างเมฆ2 ต้น200ก็จ่ายแล้วโยมแม่ฟองจันทร์แก้วพินิษบ้านหนองมุ้งตำบลหัวเสือก็จ่ายแล้วเนอะโยมแม่พิสมัยตอนนี้ฮับแล้วเนอะตอนนี้ฮับทราบแล้วก็จ่ายเรียบร้อยละญาติโยมเปิ่นมาตานขอนเข้าไม่ประสงค์ออกน้ำตัวลุงเดี๋ยวจดกำเนอะของลุงหนุ่ยสว่างเมฆ2 ต้นเนาะแม่เนาะเจ้า2 ต้นโยมแม่พิสมัยสุริโยดอน2 ต้นจ่ายแล้วเนอะตุปีเปิ้นจัดมีพรีเซนเตอร์ด้วยนะวันนี้ฮะมีพรีเซนเตอร์ใส่ ศรัทธาสาธุชนเนอะอีปอยอีแม่ทั้งหลายตอนนี้ก็คนเฒ่าคนแก่อีปอยอีแม่ทยอยกันมานะถวายจังหันถวายข้าวต้มเนาะถวายจังหันถวายข้าวต้มวันนี้ก็ศรัทธาสมณะศรัทธาครูบา40,000พร้อมกับครอบครัวลูกหลานญาติพี่น้องวัดสันกูทองเปิ้นเอาข้าวต้มมาถวายวันนี้ถ้าจะมีเจ้าเดียวตุลุงประมาณเหมือนตะวาเนาะ ตะวาหมานเนาะ5-6 มอนี่ตะวารถจนกันรถไฟจนกันตะวาเนอะท่านครูบา40,000นอกจากจะเป็นคนดำเนินการเป็นจิตอาสาแล้วก็ยังเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์เป็นตัวเป็นพระปลัดอาจารย์จะปูจานี่กะเอาเลยครับอาจารย์ใส่พระธาตุเนาะอาจารย์ใส่ในเลยครับจอมในเลยนะมันจะอยู่ในหันเลยอาจารย์เอาแผ่นตองใส่ตัวเอาใส่พุ่นครับพระในใส่พุ่นครับอาจารย์ศรัทธาสาธุชนเนอะอีปอยอีแม่จะโทรมาหากัน0808844173เนอะช่วงนี้ก็อยากจะแลกเปลี่ยนอะไรอย่างอีแม่จะไปวันใดก็โทรบอกก็ได้นะแจ้งไว้ก่อนสัญญากันล่วงหน้าว่าจะมาแน่นอน โทรมาบอกก่อนได้เนอะโทรมามาจากกันอากาศกำลังหนาวกำลังเย็นไผ่จะจองดอกเฟื่องฟ้าเนอะก็ทำความเข้าใจกันไปแล้วเนาะบ่ได้หีบบ่ได้ฟังจะทำเป็นพระป่ากันอยู่เดือนกุมภาวันที่14 กุมภาจะมากันเป็นคณะเนอะเพื่อความสะดวกของครูบาอาจารย์ที่ดูแลแล้วจะปลูกต้นเฟื่องฟ้าที่นี่ถ้าจะได้เขาก็เอามาตอนนั้นก็ได้หรือว่าประสงค์ที่จะปลูกวันที่12เนี่ยนะอีแม่จะขอจองที่เปิ่นมีอยู่ฮั่นแน่ก็ได้โทรมาจองได้นะแล้วก็จองก็จะไปลืมอีแม่มาวันใดก็มาจ่ายตังค์ให้เปิ่นที่แม่จองไว้เนอะอีหล่ะเปิ่นก็จะเขียนชื่อไว้เนอะอาตมาภาพก็จะเขียนชื่อไว้ที่นี่ว่าโยมแม่เปิ่นโทรมาจองกี่ต้นเปิ่นก็จะมาจ่ายตังค์วันนั้นวันนี้เดินทางมาก็จะมาเนาะอันนี้เป็นความดำริของครูบาอาจารย์ที่จะประดับประดาสถานที่แห่งนี้คือเป็นลัมมณียสถานคืองามหูงามตางามใจสถานงามหูงามตางามตาอันแรกก็งามตาก่อนพองามตาปุ๊บก็ลงมาถ่ายรูปเนาะถ่ายรูปก็งามใจแล้วกันนั่นพองามตามันงามใจสบายใจก็มาไหว้สาสรุปปิมปาพระศรีสองเมืองแล้วก็มาสักการะบูชาพระธาตุสลีสีสองเมืองที่นี่จำลองจากพระธาตุดอยสุเทพมาตยจำลองจากพระธาตุดอยตุงมาตยมันจะยิ่งใหญ่เนาะมาแวะจอดพักในรูปภาพที่งดงามไปโดยถ่ายรูปตั้งรุ่มก็งามขึ้นมาตั้งบนมาถ่ายรูปที่พระธาตุนี้ก็งามสถานลองขึ้นพอเนอะคนที่จะมาแอวเปิ่นจะงามตามานี่ก็ได้ยินเสียงนกเสียงนกในนกหนู
หูปีกอย่างต่างๆที่คับกล่อมอยู่แถวนี้ตลอดถึงหันต้นไม้ใหญ่ๆที่อุทยานแห่งชาติเป็นอนุรักษ์รักษาไว้บริเวณหม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่เอามาหันแล้วก็งามตาจิตใจก็เบิกบานอิ่มเอิบเบิกบานมีความสุขจิตมีความสุขใจอันนี้ก็คือความสุขที่เขาหาได้กับธรรมชาติเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมาแอวกันมาไปแวะไปแวะเนาะไปก็แวะมาก็แวะนะอย่างอีก็คือมันเป็นระหว่างต่างเกิงกลางต่างพอดีรถแต่ไปเชียงใหม่วิ่งมาจากเชียงรายมาถึงตอนนี้โอ้ก็มาไก่ละพักรถสกรรมอีเนาะพักติข้างต่างหันโอ้ดอกเฟื่องฟ้างามเหลืองอารามตีเหลืองก็เหลืองตีแดงก็แดงตีขาวก็ขาวอีกเป็นโซนเป็นโซนไปเปิ่นถ่ายจะปลูกเปิ่นจะรวมกันเนอะศรัทธาเขาอาจจะปลูกเป็นอันนี้เนอะแถบนี่เป็นห้อมนี่นะสีแดงอีนะถ้าเขาปลูกอย่างอันมันจะงามนะห้อมนี่สีแดงเนอะจันนี่สีแดงจันบนสีเหลืองเนอะจันนี่สีขาวเนอะอีนะแดงเหลืองขาวชมพูอย่างก็ว่าไปมันมีกี่สีดอกบานเย็นกับสีบานเย็นกับปลูกไปเป็นฝั่งเป็นฝั่งเป็นช่องเป็นช่องมันจะงดงามศรัทธาถ้าปลูกเป็นแถวเป็นแนวเป็นโซนของบนอีเนาะก็มันก็จะงามอันนี้ก็จินตนาการอาตมาก็หันตาฟังนี้แล้วก็กึดเหมือนกันนะศรัทธาเจริญปอนโยมแม่ที่ลำปางออกอากาศอยู่ก็จ้าแม่ออกอากาศอยู่ไหมตอนนี้ท่านพระมหาจองต้นเฟื่องฟ้าให้โยมแม่หน่อยที่เอาสิเอาเท่าไหร่กี่ต้น2 ต้นค่ะ2 ต้นนะจะเอา200ค่ะ200ค่ะเอาโอเคจะเอาเลยหรือว่าจะเอาตอนเดือนกุมภาเอาเลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวท่านมาเดี๋ยวมาก็เดี๋ยวจะเอาสตังค์ให้ค่ะออกก่อนค่ะดีเนาะเอาจะออกไว้ให้โยมแม่ก่อนเนาะออกให้ก่อนมาลำปางแล้วก็เดี๋ยวโยมแม่จะไปหาจ้าโยมแม่จ้าเจริญพรเจริญพรลำปางเอาสีชมพูกับสีแดงนะคะสีขาวเนาะสีชมพูกับสีอะไรเอาสีชมพูอย่างเดียวเหรอสีชมพูกับสีแดงค่ะจ้าโอ้ชอบแดงสีแดงแรงฤทธิ์จ้าสาธุสาธุโยมแม่สุมาลีเจริญพรเจริญพรโยมแม่สุมาลีจากลำปางตะมือใส่จะได้กระไดลำปางใบยอมติ๊กโยมแม่สุมาลีเป็นโยมอุปถากอุปธรรมอยู่ที่ลำปางเนอะโอ้ถึงครอบครัวเปิ้นฟังธรรมะของครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ขาดธรรมะบ่ได้ครอบครัวนี่นะถ้าบ่ได้ฟังแล้วเดือดร้อนขนาดนักเนอะสถานีวิทยุอันสัญญาณเน็ตดับไปก็ดีไฟฟ้าดับก็ดีโทรมาจมโอ้สาธุอีปอเจริญสุขเจริญธรรมเนออายุวันโนสุขังพระลางบุญรักษาเทวดาคุ้มครองข้าวต้มลำเนาะต่อชีวิตคือแหม1 วัน ขอบคุณเนอเป็นเสบียงไปนาอีปอสาธุบ้านสันกูท้องนี่เนาะโอ้ดีละวันที่12ก็มาแหมอยู่กันวันที่12ครับผมมากับแม่มานะอีแม่ได้มากำเตะเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาก็ดีเนาะเอาละจดชื่อให้แล้วเนออันโยมแม่สุมาลีตีลำปางบ้านป่าแล้วลำปางเปิดหอมมา2 ต้นเอา200เลยก็จะหอมคือ200เลยเนอะเอาสีชมพูก็สีแดงว่าโอ้จองสีได้ตัวเหมือนกับจองรถเนาะศรัทธาทั้งหลาย จองรถเป็นกับจองสีนะเป็นกระจองสีกันก็เดี๋ยวอาตมาไปจัดรายการที่ลำปางเนอะอาตมาจะจัดรายการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็จะไปที่ลำปางแห่มเจริญปอนโยมป้าแก้วล่ะสวัสดีเจ้าเจ้าป้าเป็นเจ้าได้จ้าเป็นจะได้ญี่ปุ่นหนาวก็เย็นก็ลูกเย็นขนาดนักเนื้อตะคืนป้าผ่านดูฮะโอ้ฟานดูหนังก้นน่ะนักกะฟานมาแวดเฮา2 รอบเฮาว่าโดนเห็นละก้าอีน่ะมาโพดบุญด้วยเฮาน่ะกันลูกกะแจ้งว่าเจ้ามาเฮาตื่นมาอันเปิ้นสะดุ้งไฟ
หล่นออกไปตีอันเปิ่นนอนนั่นน่ะลุ่มไปโขกอยู่หลายมันคกเอากกวะมีแผ่วพาน มาโพดเขาพอเขาอยู่จะได้กินจะได้นะกะ นั่นน่ะเทวดามาอยู่ไป เทวดาคนมายืนพอมาโพดไปพระสงฆ์องค์เจ้าอยู่จะได้จ้านั่นกะโอ้อยู่เซาเอสตนก็นะอยู่คนตีคนแห่งเจ้าพระเจ้าห่วงแล้วตุเลยเจ้าไปวัดจังหวัดน่ะโอ้สาธุดีละช่วยกันพอฮดหน้ามือเฮาจิมเด้อเจ้าฮดหน้าลูกหลานเจ้าจะเอาแกบเอาหยังเฮือป่าเฮือหยังอยู่โอ้ดีกะโอ้ดีละดังไผโอ้บุญนักบุญหลายป้าเฮ้ยบุญนักบุญหลายเนาะเจ้าห่วงกันเด้อสาธุไปจังหวัดน่ะห่วงป่าห่วงหยังนั่นน่ะโอ้ดีกะเจ้าขอบคุณลุงกำจะได้จ้ามันหนาวมันเย็นก็จ้าทุกคนนี่นะหนาวเย็นดีเย็นดีหนาวดีจะไข้ก็กินยาก็ไข้ก็กินยาบ่เป็นหยังก็เป็นห่วงถูกแล้วโทรหาถูกกันเน้อสาธุเน้อขอบคุณป้าแก้วลุงกำเน้อขอบคุณบอกไอ้หลงนะป่าเปิดยังจ้าบอกไอ้หลงว่าตุ้ลุงมาอยู่เด้ออีเน้อไอ้วันดูดบ้านจังหวัดน่ะก็เอาขนมบอกว่าสู้จะมาวันจันทร์ปุ่นลงอินโดเนาะสาธุเจ้าสวัสดีเจ้าโดนรักษาเด้อปะเป็นน้องลำปางเนาะยมป่ายมลุงเด้อไปอยู่หันบ่มีไผเป็นขยมซะทาก็อาศัยพี่น้องเจ้าบ้านหัวตรงพัฒนาเนาะตึงผู้นำหมู่บ้านตึงเจ้าบ้านเป็นน้องเจ้าบ้านคนเฒ่าคนแก่เปิ้นก็ดูแลพอก้อยใส่บาตรให้กินตึงวันไปบ่พอไปจ่อยเพียวพัฒนาที่อุทยานธรรมสุนทรมุนีอันนี้ก่อนละอุทยานธรรมไว้ให้เปิ้นหันจ่อยฮดน้ำจ่อยฮดน้ำพักพ่องเกี่ยเข้าหมาเข้าแมวเนาะแล้วก็อาหารป่าตูเจ้ากับหมากับแมวมันตึงบ่ป่นกันซะท่าเอาไปอยู่อย่างอันเปิ้นมาอาศัยอยู่ตัวจะไล่เปิ้นหนีจะตีเปิ้นไปก็บ่ดีต้องคอยดูแลเปิ้นเนาะเปิ้นมาเปิ่งบุญเฮาก็เปิ่งเปิ้นนะเปิ้นบาเปิ่งแฮงเปิ่งเสียงเปิ้นนะไผถ้ารถที่มันฮู้จักนี่มันบ่เฮาถ้าบ่ฮู้จักมาแล้วก็เฮาแมวก็ได้เนาะแมวก็จ่วยพอก้อยหนูก็ดีหยังก็ดีอยู่แต่นั้นแมวมันก็จ่วยไล่ไปก่อศรัทธาวันนะก็ไปแอวเนอะอุทยานธรรมพระสุนทรมุนีเตียตมาไปปฏิบัติศาสนกิจไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่หันมีพื้นที่47 ไร่47 ไร่เป็นป่าตอนนี้ก็ปลูกต้นไม้เพิ่มแหมปลูกไม้พระเจ้า5 พระองค์ไปศรัทธาญาติโยมญาติธรรมคลื่นสีขาวเครือข่ายของคลื่นสีขาวตั้งเมืองฝางไปร่วมบุญโดยหลายร้อยต้นบัดเดียวปลูกคือเปิ้นหมดละวันนั้นก็ตัดหญ้าก่อนจะมานี่บัดเดียวนี้เริ่มแรงแล้วก็จะต่อน้ำเข้าไปในพื้นที่จะหดต้นไม้ศรัทธาเฮยตู้เจ้าอยู่ที่ไหนต้องมีต้นไม้ถ้าบ่มีต้นไม้บ่มีสถานที่ที่เป็นธรรมชาติมันบ่น่าอยู่มันฮ้อนเนาะแล้วตอนนั้นเป็นป่าก็ต้องรักษาป่าไว้ให้ลูกให้หลานตั้งหน้าตัวก็จะทำฝายชะลอน้ำเพิ่มไปกุปีตอนนี้น้ำในสระก็ปีนี้ได้น้ำสระเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงตีไปอยู่หันก็น้ำบ่พอนักตอนนี้นักละเจริญป้อนโยมแม่บัวจันทร์พระอาจารย์นี่แม่จะโอนเงินทีหลังได้ก็เจ้าได้กะอีแม่จะเนี่ยอย่างบ่ได้นี่อีแม่จะโอนเงินเข้าวัดท่านว่าครูให้ได้ก็เจ้าได้กะอีแม่จะเอาอย่างโอนมาหอมอย่างคือหอมมันที่ว่าอันสวดมนต์ข้ามปีได้ก็เจ้าอย่างก็แม่ว่าไหมอันสวดมนต์ข้ามปีจะตีวัดพระอาจารย์ได้ก็เจ้าวันที่31ปุ่นน่ะอีแม่31ธันวานะอีแม่จะไปก็ว่าจะได้อีแม่บ่ได้ไปแม่จะอันวันที่29แม่จะโอนให้ได้ก็เจ้าได้กะโอนไปหอมล่ะไปหอมดีกะที่พระอันน่ะอันตีจังใหม่พุ่นน่ะอีแม่มันคือบอกซื่อๆมันขัดข้องเรื่องซะสังเนาะเจ้าก็มาให้มาหอมกันท่านก็ได้อีแม่เนอะเอามาพัฒนาโอนเอาอีแม่ไปบ่ได้บ่มีไผปาไปเจ้าโอนมาเอา
โอนไงดิวันลูกวันหลานหรือว่าวันคนที่เขามีแอปโอนเนี่ยไอ้แม่เอาตังค์ให้เขาฮั่นเอาเงินสดให้เขาแล้วเขาโอนให้เอา เจ้า เจ้าไงดิ อีแม่มันอิดกันเนาะอยู่คนเดียวเนาะลูกหลานก็อยู่ตัวเนาะ เจ้าน่ากะ ที่เจ้าโอนที่เก้าอย่างคนนั้นเอ้ยเนี่ยจะโอนเธอเนอะ เจ้าโอ้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองอนุโมทนาบุญเน้อแม่เน้อ อันที่วัดจังไม่วันนี้แม่ก็ขออนุโมทนาโดยเนอพระอาจารย์เนอ เจ้าเอาเลยเอาบุญไปเลยเอาบุญไปเลยสาธุเจ้า เจ้าแม่ถึงมาได้ฝากไปแต่ เจ้าบอกเป็นอย่างอีแม่บุญรักษาเจริญปอนเจ้าก็เอาเป็นช่วงเนอะก็เดี๋ยวก็จะเป็นตุลุงนะตุลุงยองก็จะมาต่อตอนนี้ก็คงจะจังหันฉันข้าวต้มเรียบร้อยแล้วเนอะฉันเรียบร้อยเตรียมตัวเรียบร้อยก็มาเปลี่ยนกันนะตุลุงผักเจ้านี่ท่านพระครูบอกว่าเฮ้ยตุลุงฮับยาวเลยนะ พอผักบ่ายตุลุงจะต้องพักผ่อนเหี่ยกรรมผักบ่ายนี่ถ้ามาสวนกันคนละชั่วโมงนี่โอ้ตอนบ่ายก็มีไฟเฝ้าที่นี่ตุลุงก็จะไปพักผ่อนเจริญพรเจริญพรมาโยมโยมอาจารย์มาแล้วคนฝีมือดีเนอะถ้าคนเขียนอยู่นี่วันเดียวนี้หลายซองแล้วอาจารย์เฮ้ยมากินข้าวต้มกันเนอะเดี๋ยวไปมาตุลุงถ้าเรียบร้อยก็มาเนอะล่ำเวลาตุลุงมา14ให้5 นาทีแล้วนะ ล่ำเวลาเปิ่นเดี๋ยวเปิ่นจะโคตรนะนี่จะลุงซ้ำขี้โคตรแถวไข่หัววันค่ำก็เดี๋ยวปีน้องตังเมืองฝางมาเมืองฝางมา4กันรถตู้สถานทั้งหลายก็เดี๋ยวก็คงจะมาถึงเนาะจะมาแวะที่พระธาตุจอมพอก่อนก็ว่าจะมาเพ่เลยบอกฮู้เนอะตุลุงท่านพระครูปฏิพันธ์ธรรมตินตุหม่อนตุปู่เฮาอยู่ที่พระธาตุจอมพอยังบ่ได้เดินทางมากำเตื้อตอนนี้ก็คงประสานกันประสานกับทางทีมงานที่เดินทางมาจากมาหันล่ะจากทางใดมาลังทางเมืองฝางกะยังไม่ล่ะเมืองฝางก็3 คนสถาจากเชียงใหม่มาหัน3 คนถ้าจะปะครูบาอาจารย์ทั้งหน้าเปิ้นจะหิ่งไฟกันอยู่ ขินน้ำยาอยู่ตั้งหน้าฮันเนอะตุลุงถ้าอิ่มหลำสำราญแล้วเนอะใจมากปากดีแล้วก็มาเนอะมาเปลี่ยนเวรกันตอนเจ้านี่ตุลุงยาวไปเลยผมก็จะได้จ่วยตั้งอื่นแต่ว่าก็จะแทรกได้เป็นระยะเหมือนกันถ้าตุลุงขอความช่วยเหลือมาก็เอาเนอะก็จะจ่วยแล้วก็ตอนบ่ายนี้ก็จะรับผิดชอบเฮือกับครูบาอาจารย์ตั้งแต่เที่ยงไปถึงบ่าย2 โมงว่าจะนั้น2-3 ชั่วโมงเหมือนกันเนาะก็บางช่วงบางเวลาก็คือโทรมาที่คนบ่นักบ่หนาอย่างนี้เนาะตะกี้ที่ลุงยองเปิ่นนั้นได้อูเรื่องเฟื่องฟ้าไปคนจองมาหลายเนอะรู้สึกว่ากระเป๋าตุลุงวับไปจัดนักนะก็บอกฮู้กับไผละของเฮานี่ตะมือจะได้กระไดโยมแม่ที่ลำปางก็ตุลุงยองบอกเหลือสตังค์200อีแม่ที่กำลังจะโทรมายั่งเด้อเนอะบ่ต้องโทรมาให้ตุลุงออกเนอะเอาอย่างอีนะที่เขาบอกตะกี้น่ะบ่ต้องหีบก็ได้เอามาพร้อมกันวันที่14 กุมภานี่มันจะได้เป็นคณะใหญ่สถานทั้งหลายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเขารวมสตังค์ตีเดียวกันเนี่ยไปซื้อเป็นชุดเป็นล็อตมันจะได้ราคาถูกลงจะเลือกสีได้เลือกสีเอาสีขาว200 ต้นเอาสีแดง200เอาสีชมพูอย่างมันจะเลือกอย่างอันไปเลยนะสั่งเป็นก่อนนะสถานมันก็จะได้ตามที่เขาสั่งไปเนาะอาตมาคิดว่าถ้าอย่างอันจะดีกว่าถ้าเขาจะอ่านซื้อมากันเองมันเกิดมันบ่ได้อย่างที่เพิ่นต้องการอันนี้สีแดงนักลำไปสีขาวนักลำไปมันก็จะบัดตรงเนาะแต่จะได้ก็ตามทุกอย่างมันก็เคลื่อนไหวกันได้อยู่เนอะยืดหยุ่นกันไปตามนั้นอังเต๋อเขาเพาะอยู่บ้านคนเดียวเขาใครเอามาถวายเขาก็เอามาตามนั่นเนาะบ่ว่ากันนะบ่ว่ากันใครที่จะตามช่วงนี้จะปลูกวันที่12เลยก็ได้นะ
ปลูกวันที่12เลยก็ได้ศรัทธาทั้งหลายเนาะก็เข้าใจกันตามนี้เนอะไผ่ที่จะฝากตุลุงยองตอนนี้ฝากได้แหม200แต่อันนะเหลือสตังค์ติดยาม200ว่าอันเขาก็บอกฮื้อเปิ้นยืมเนอะ เดี๋ยวจะออกฮื้อโยมแม่สุมาลีก่อนจากลำปางพี่น้องลำปางเฮาที่ฟังรายการอยู่ตอนนี้เอาเป็นว่าลำปางเฮาอาตมาก็จัดรายการตั้งปุ้นก็จะประกาศประชาสัมพันธ์ให้ทราบทุกวันไผ่จะให้หอมเป็นต้นเฟื่องฟ้าเป็นพระป่าต้นเฟื่องฟ้ามาเดือนกุมภาบาเดียวเดือนธันวาเนาะมกรากุมภาก็แหม2 เดือนนะศรัทธาเนาะแหม2 เดือนวันที่14กุมภาก็เหลือเวลาแหม2 เดือนจะได้ตานพระป่าดอกเฟื่องฟ้าเป็นวันวิสาขบูชานะช่วงวิสาขบูชาก็เขาจะเลือกตานที่วันที่14ลวดจะปลูกด้วยเนาะเอาละตอนนี้ตุลุงเป็นพร้อมแล้วนะตุลุงซ่อมคอมาเรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนตุลุงแล้วตอนเจ้าให้ตุลุงตอนบ่ายจะให้ตุลุงไปงีบเพราะตุลุงเปิดตื่นตี 2เนอะสถาก็ว่าตี 1กับบ่ฮู้นะแต่ตี 2ทุกวันนี่เปิ่นจะส่งสติกเกอร์ไปโอ้เปิ่นก็บ่ฮู้จะว่าจะใดเนาะเพราะฉะนั้นก็ตอนบ่ายก็ต้องให้เปิ่นพักสักกรรมเพราะเปิ่นตื่นเจ้าเอาละกราบถวายความเคารพตุลุงเนอะมอบไมค์ให้กับตุลุงแล้ววันนี้รุ่งพรุ่งนี้ร่วงดวงไม่แน่วันนี้แย่พรุ่งนี้ยังกลับดังได้วันนี้ดังพรุ่งนี้ดับกลับเปลี่ยนไปโปรดจำไว้ทุกชีวิตอนิจจังขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยเจริญพรศรัทธาญาติโยมเนาะโอ้สายบุญทางใดไปที่ครูบา40,000นะโยมเนอะโอ้เปิ้นน้ำมัดตาลสายบุญทางใดเดียวก็เกิดดึงหันเนาะหันซองเอาซองให้ครูบาฮะเนอะแล้วก็ปั่นปอนซองครูบาเอาครูบากำซองอย่างเดียวซองนั้นเป็นของตู้นำคู่เป็นของขยมเดี๋ยวฮับปอนกับครูบาเนอะเจริญปอนศรัทธาญาติโยมเนอะที่กำลังมาอยู่ทางบ้านทางจองก็ดีตอนนี้พี่น้องเมืองฝางไอ้ก้านี่ก็ขึ้นมาขอแนะนำว่าถ้าหากว่าโยมกำลังน้อยตะกี้ท่านพระมหาสมชาติเพิ่นบอกว่าอีแม่อุ้ยอายุ94เตียวขึ้นได้โอ้ก็เป็นนาบุญเฮ้อขึ้นทางเชียงใหม่นึถ้าอีแม่โกกะนาโมขึ้นทางเชียงใหม่แต่ถ้าว่าแข็งแรงน้อยขึ้นทางเชียงดาวไม่ใช่เชียงดาวจะได้ทางเชียงไฮ เพราะท่านต้องจับลาวนะมีฮาวขึ้นแต่มันตั้งไปหน่อยทางงานเชียงไฮนะถ้าทางเจริญนี่ทางเชียงใหม่โอ้แม่อายุ94เตียวขึ้นมาได้แต่ว่านะก็ขออนุโมทนานะโยมเด้อครับปอนจากครูบาเจ้า40,000แต่เปิ้นจะฮื้อศีลฮื้อปอนก็ต้องขอบคุณทางท่านพระมหาสมชาติชาตะปัญโยเนอะได้มาสลับซับเปลี่ยนกับตัวลุงโอ้กันบ่อ่านนี่บ่ไหวเนอะการอู้การจามันใจลมอย่าเนาะ อาจารย์เปิ้นก็อู้ได้ไปเรื่อยๆนะอู้เพิ่มบุญให้โยมแบบว่ากระตุ้นการทำบุญกระตุ้นความศรัทธาตัวลุงฟังไปก็ม่วนไปนะไปเรียบแล้วฟังบะเบื่อบอกใกล้นี่ก็เป็นสลับซับเปลี่ยนกันไม่1ไม่2กันไปภาคตอนบ่ายก็มีฟังเทศน์ฟังธรรมโดยแล้วก็ช่วงตอนแรงมาก็ครูบา40,000ก็ท่านพระครูชนละทานไกลกะเนาะเหมือนตะวาเนี่ยนะขอเอื้นบัดดังอันนี้ดอกเฟื่องฟ้าเนอะศรัทธาญาติโยมดอกเฟื่องฟ้าแม่ฟองจันแก้วพินิจนี่เนาะบ้านหนองมุงอำเภอตำบลหัวเสืออำเภอแม่ทะวันนี้2 ต้น160 บาทเนาะขอบคุณเนอะสะพานบุญมาตังท่านอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติโยมสุมาลีบ้านป่าแล้วอีกอะป่าแล้วเนาะบ้านอำเภอเมืองลำปางแถม200 บาทเนาะโยมพิสมัยสุริโยดรอันนี้ตุลุงก็ประกาศปตะกี้แล้วเนาะไอ้หนุ่ยตัวเนอะขอบคุณเนอะแล้วตอนนั้นมาก็ไม่มี
โอ้อันนี้พี่น้องเปิ้นมาร่วมตำบลตุ้งปีแม่วางบ่ได้ปุตตมาไกลเหมือนไมเคิลวองแม่ดวงดีแต่นะแม่เด้อศิลาลงคีลาวงนะคีลาวงตุ้งปีแม่วางก็ใกล้กับบ้านแม่สุทัศน์นะแม่สุทัศน์ดีมูลร่วมตำบลมาแต่1-2เนอะแล้วก็ครอบครัวของแม่แก้วลีคำมาตุ้งปีแม่วางร่วมตำบลพระธาตุเจ้าสลี2เมืองจำนวนแด่1-2เนอะสาธุอนุโมทนาบทตอดแต่นั้นก็ไม่มีเนี่ยนิทานขันเข้าโอ้พยาทานขันเข้าเนอะครูบาอาจารย์ก็ดีแม่ขันเข้าเบาแปลงนะพัฒหารเป็นขันละ100 บาทนี่มาเตอะจะเอาอย่างใดก็มีนี่หมดนะจะเอาขันเข้า5 ขัน 100 ก็มาปูจาได้แม่ยายซิมเกาะคานะร่วมทำบุญมาจำนวนแถม500 บาทเนอะสาธุอนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมตัวเนอะเอาไปเขาได้ของดีมาตอนนี้นะโยมเนอะของดีมีน้อยถ้าหมดแล้วก็เอามาแถมเอาไปเนี่ยถ่ายรูปไว้เลยนี่ศรัทธาญาติโยมถ้าหากว่าจะเป็นพระผงขวามือถ้าเหรียญนั้นซ้ายมือเนอะพอที่เพิ่นเขียนไว้หั่นเนาะขอขอบคุณเนอะพี่น้องจากทุ่งปีแม่วางนะมากินมาตานด้วยกันนะเอาน้ำมาตานครูบา40,000ได้ปั่นปอนไปเป็นที่เรียบร้อยก็เดี๋ยวใส่บุญตั้งสันกำแพงตั้งปุ้นจะมาตัวเนอตั้งดอยสะเก็ดสันกำแพงที่เปิ้นกำลังอยู่ในระหว่างการเดินทางพี่น้องไผ่ที่ฮ้อนตองนะเขาอยากกินข้าวต้มมีอยู่เนอะแล้วก็มีผู้ลายต้อแต้แม่หัวจักเอา ผู้ลายต้อแต้เขานุกงาทุกลุงนี่กินง่ายเนอะฉันง่ายนะถ้าลุงมาเมื่อเจ้าได้เข้านุกงางกมองหัวเนี่ยถามมาเข้าไงล่ะเปิ่นถึงว่ากินเมื่อจิตยังกินเมื่อดังสาบใครอยากกินยำเมื่อเคี้ยวเต็มปากแม่เอ้ยลองไปถามว่าได้ที่เปิ้นเคี้ยวเปิ้นหล่อนไปนะกินยังก็บาล้ำตัวลุงเลยนะเพราะฉะนั้น อาจารย์ท่านมหาสมชาติว่ากินยำเมื่อเคี้ยวเต็มปากนี่ตัวลุงนี่สบายน้อยเนอะมันมีครบ32 ซี่33ก็ฮะ32 ซี่เกี่ยวคาราบาวลุยไฟได้สบายเนี่ยอาจารย์อรุณว่ามันเป็นอย่างของตู้อันคาราบาวลุยไฟตุลุงก็เลยบอกว่าโอ้คนนางควายจีอ่ะ คาราบาวลุยไฟก็ขอบคุณนะโยมเนอะใส่เข้าไปถ้าเกี่ยมลูกบ้านลูกจอมมาเอาใส่ไปเลยเหรียญก็ใส่นะแม่ดูใส่หมดอ่ะแม้แต่จาตุคามอีแม่โทรมาอีแม่มีจาตุคามไหมเนี่ยมีเป็นสาหวดพวกไหน เอามาได้นะครูบาแดงว่าเอามาหมดเลยเอามาบรรจุได้หมดเลยแต่ว่าตำบลนั้นนะสถานที่เปิ้นขวงไปหั่นก็จะเอาบรรจุพระบรมสารีริกธาตุโดยเปิ้นถึงว่ามี12 อย่างวันที่12ตังกหบดีหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลนะโดยการนำของคุณแม่จันฟองแล้วก็คุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วอันนี้เจ้าภาพใหญ่เปิ้นจะได้มาบรรจุในวันที่12แล้วก็เดือนที่12คือเดือนธันวาเนี่ยแล้วไปบปก็ว่าเวลาเที่ยงหรือว่า12:09 นาทีนะแล้วบัดเท่าแต่นั้นนะเปิ้นก็สร้างพระธาตุเจดีย์มาอยู่21 ดวง21ก่อน12เหมือนกันเนอะ21นี่เป็นกุลป้อ12กุลแม่แล้วไปบปนี่วันที่12-13เนี่ยเป็นวันคล้ายวันมรณภาพครบ2 ปีของพระเดชพระคุณหลวงปู่โดยพระพรหมมงคลเนาะเนี่ย2มันเริ่มหายเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยญาติโยมเนาะ12อาจจะมีการ12นี่จะมีการตาลเนาะแล้วก็เพื่อจะทักษิณาให้กับถวายหลวงปู่โดยเจริญปอนโยมเจ้าไว้3 รอบเจ้าเจ้าลงว่ามาเลยเทียน
กี้ไอ้หน่อยเอ็ม200คงจะได้ยืมสตางค์ของท่านสมัครคงจ่ายไปแล้วเนาะ2 ต้นนะจ๊ะประมาณ2 ต้นเนาะ2 ต้นเนาะไปแล้วก็เมื่อกี้ได้ยินชื่อท่านอรุณขอบคุณนักที่เป็นตัวแทนของวัดโสภณารามแล้วก็เป็นตัวแทนของอำเภอแม่ริมของเรานะจ๊ะเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อตุ้งทองเรานะจ๊ะที่เขารู้จักกันแล้วก็ตัวน้องเองนี่ก็เป็นลูกศิษย์ของตุ้งทองคนหนึ่งเนาะก็ดีใจด้วยเจ้าที่เปิ้นไปดีใจนักเลยน้องได้ยินเสียงเปิ้นแต่คืนนี้เปิ้นดีเปิ้นคล้ายๆว่าตั้งใจแล้วก็ไปโดยที่บ่หวังเป็นสิ่งอย่างตอบแทนอันนี้ดีใจที่สุดเลยนะจ๊ะสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือทำอย่างโดยที่บ่หวังสิ่งตอบแทนอย่างน้องจัดรายการมาแล้วก็ตั้งใจทำผ้าป่าเหมือนกันเจ้าท่านอรุณถ้าว่างก็ขอเชิญในวันที่9นะเจ้าที่น้องตั้งใจทำผ้าป่าก็บ่หวังสิ่งตอบแทนเหมือนกันนะเจ้าขอบคุณโยมพิสมัยเนอเจริญปอนพี่น้องทุ่งปีเจริญปอนฮับข้าวต้มเนอะเบิ้ล2ก็ได้ โอ้ปุตตตุ้งปีเหมารถบุกเดียวมา3 กันฮะโอ้เมืองฝางแน่นอนนะฮะกระบวนเมืองฝางมาแล้วจากคุณแม่จงดีเชื้อกันทาโอ้ไว้สาหลวงพ่อครับหลวงพ่อมานิษฐาวโรหอมบุญแต่เจ้าโทรกับท่านเป็นอย่างโทรตอนนี้ได้ครับท่านพระครูชนประธานมาแล้วยังที่อยู่มางานขาวดำเพิ่นลงมาเด้อค่ะนี่ท่านอยู่นี่อยู่ได้ไปป้าหลานบอกวันต่อไปว่ะงานขาวดำของตัวแทนน่ะท่านครูชนจะลงมาถึงนี่กี่โมงวันเนอร์เปิ้นเป็นผมจะขึ้นไปวันที่10สถาไปแล้ววันที่12ถ้าทุกปีอาจารย์ประเภท5ผมจะไปรอบ2ของกรรมลงไปแล้วที่12กับอินโดคนเท่าเนาะลงเนาะโอ้กินข้าวมาลงงานเนาะเดี๋ยวโมงเลยดีของมักอ่ะอยากกินง่ายเนาะตุลุงทองมาได้ก็อันนี้มันจะกินเนี่ยต้องเล่าความสู้สถานเริ่มขันสักคนหลายเนี่ยอู้ดีนะต้องมีกำลังใจนะลุงเนาะใจแม่น่ะครับจ้าทุกคนหลังไหลไทยมาแล้วขึ้นบนดอยอัน42 วังนี่นะเนาะขึ้นไปได้เขานะสาธุด้วยอยู่ดีมีสุขนะครับขอบคุณหลวงพ่อครับสาธุที่11 ปักกันกับวันเสาร์หลวงพ่อมานิษฐาวโรสำนักสงฆ์หอมบุญนะขอบคุณสาธุเจ้าเจริญปอนแม่อยู่ไหนก็ด้านดอยนะก็บ่ฮู้จักกันมากดอยน้อยเจ้าโอ้แม่ครูขอบคุณนะแม่ครูเนอะเจ้าอัน5เป็นดอกเฟื่องฟ้า2 ต้นเนอะเอาใหญ่หน่อต้นนึงเจ้าโอ้แม่ครูแม่ครูอันเอาสีขาวนะเจ้าแล้ววันพระนี่จะเอาใส่ซองขึ้นไปฝากได้กะเจ้าสาธุนะเจ้าสาธุนี่อันนี้ศรัทธาตัวกันบ่ฮู้จักกะก็ขอบคุณเนอะตะกี้เพิ่นก็หอมมาแล้วกรรมแล้วตุลุงก็ประกาศไปกรรมขอบคุณเนอะแม่ครูก็กำลังเจริญพรต้อนรับพี่น้องศรัทธาจากเมืองฝางนะเมืองฝางมาแล้ว3 กันรถตู้ตะกี้ตังพี่นานเปิ้นมาบอกว่ามาทำ3 รถตู้ประใช่ผมนะรถไผ่หมูนะมา3 กันรถตู้พี่น้องเมืองฝางมาถึงพอดีเนอะมาถึงพอดีก็แม่ตังคุณแม่จงดีเชื้อกันทาแล้วก็ตังป้อน้อยบุญปันมโนครเขานี่นะเจริญพรแม่โอ้จะไปเชียงรายอยู่กะโอ้
อ๋อ12นั่นไม่สุดาขันมาเนาะโอ้ขอบคุณเนอะพี่น้องตุ้งปีนะเปิ้นได้มาร่วมทำบุญมาตานน้ำโดยจะลวดไปเจียงไฮ้เนาะขอบคุณในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะแม่เด้อเจ้าสาธุสาธุขอขอบคุณกับพี่น้องศรัทธาญาติโยมเด้อเนี่ยตัวจริงเสียงจริงเนี่ยดีละฟังถึงวันครับเอาละพี่น้องตังเมืองฝางมาแล้วเนอะขอบคุณเนอะนี้แม่แก้วลีคำมาเพื่อจะไปเมืองปุ้นเจียงไฮ้อยู่แต่ว่าวันพุธวันปุ้นวันเสาร์ดังพี่น้องดังแม่สุทัศน์ดีมูลเขาจะตัวยมาอีโล3 รถการรถตู้โอ้พี่น้องเมืองฝางมันจันน้ำไปก้อยๆนะเอาขึ้นสไลด์มาดีกะเจริญพรต้อนรับพี่น้องศรัทธาจากเมืองฝางตัวก็ถ้าบ่ได้กินข้าวต้มก็มากินข้าวต้มได้เนอะในโอกาสในตอนนี้ขึ้นมาตรงบนพี่แม่เนอมาที่ศาลาพี่ก่อนมาไหว้พระนพธรรมพี่ก่อนเนาะ มาเกินถึงยามเจ้าได้ขอบคุณแม่ครูธนวันเนอเปิ้นมีจิตอาสามาช่วยเขียนหรือคิดเขียนถึงวันจนถึงวันออกพุ่นนะต้องขอบคุณตัวมาจากปูนในเมืองเชียงใหม่โอ้เอาหนังสือธรรมะมาแจกตัวหนังสือสวดมนต์มาแจกตัวขอบคุณแม่ครูเนอะเข้ามาเลยแม่อันถ้าขึ้นดอยนี่บ่ต้องเอาแมทออกอะเอาแมทออกเห็นด้วยแม่เอาแมทออกเห็นเนาะเพราะว่ามันหายใจฝืดเนาะบุญแต่นะใจถึงเนอะใจเกินร้อยไปตัวไปทั้งหมดเลยเนี่ยท่านพระครูอภิวัตรก่อนนั่งอยู่แล้วนะเมืองฝางเนาะแม่เมืองฝางกระบวนของแม่จงดีก่อนนะเนาะแม่ก็พอให้พอดีเนาะตอนนี้ก่อนหนาวมากพอให้พอดีขึ้นไปไหว้พระนพธรรมก่อนแม่บนศาลาเนาะเจริญพรโอ้ใจถึงเนาะใจถึงดูเอาปิ่นโตมาดำเถาเนี่ยต้องขอบคุณกับพี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลายพี่น้องใส่บุญจากเมืองฝางร่วมทำบุญได้กินได้ทานเจริญพรแม่จงดีเนอะคุณแม่นำขบวนมา3 กันรถตู้ดูส่วนมากจะเป็นเทวดาทั้งนั้น ไม่นายะหมานป้าน้อยบุญปั่นได้หมานด้วยนะป้าน้อยบุญปั่นเขาเนี่ยแม่อุลันแม่แม่บัวพัดอุลันอาจารย์หน้าเพื่อนก็เดี๋ยวก็จองไปไหว้พระเจ้าก่อนเนาะไปไหว้พระเจ้าก่อนอิดอยู่เอาแมทออกเลยเด้อถ้าหากว่าขึ้นมาแล้วโอ้นี่ดูพวกน้ำเขียวหวานส้มสดจากสวนมาตัวดูบัดตันแล้วเนี่ยพุทธาโอ้ยแม่เอาอันของมาจัดลายเป็นนั้นพักกาดดองก็มีอ่ะน้อยบุญปั่นเจริญพรสวัสดีด้วยน้อยบุญปั่นก็มาแล้วสายบุญจากเมืองฝางเนาะขึ้นไปบนพุ่นก่อนเนาะไปจุของไปตานครัวก่อนโอ้เจริญพรได้ยินเสียงดังเจ้ากันแล้วมาหันหน้าเนี่ยเนาะขอบคุณเนอะแม่บัวพัดมาก่อนโอ้น้ำบุญเล่าขวัญกันนะแม่บัวพัดอุลันเกือบเล่าขวัญกันแม่นแม่จันสีหันประเดี๋ยวนี่แข็งแรงโลเนาะแข็งแรงอยู่เนาะโอ้ดีละแม่จันสีสุขาเนาะโอ้พ่อหมอก็มาแล้วนะเจริญพรเนอะพ่อหมอเนอะเอาข้อนุกงามมาด้วยนี่บุญลายโตแตะ
เจริญพรเนอะขึ้นไปทางบนเนอะกระเดียวเมตตาบารมีธรรมครูบาอาจารย์ได้ให้ศีลให้พรเนาะเชิญพ่อหมอเนอะขึ้นทางบนก่อนเพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมที่อยู่ทางบ้านทางยองเนาะก็บรรยากาศในบนดอยก็ตอนนี้ชุดสีขาวที่กำลังขึ้นมาเต็มศาลา3กันรถตู้เป็นพี่น้องจากเมืองฝางเนอะโดยการนำของคุณแม่จงดีเชื้อกันทาป้าน้อยบุญปั่นเขานะดูเอาสุขภัณฑ์อย่ามาตัวเรียบร้อยน้ำยาล้างจานห้องน้ำมีพร้อมอีกาเปิ้นตาลทางบนนั้นก็มีท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมแล้วก็ครูบาเจ้า40,000ก็ปฏิสัมพันธ์ต้อนรับอยู่ทางบนเนอะเดี๋ยวน้องเจเจเอาไม้ขึ้นไปพุ่นเนอะเดี๋ยวพ่อจะปั่นปอนนะเอาขึ้นทางบนเลยเนาะป่ะโอ้วันนี้มองฝั่งเมาได้พ่อหมอขึ้นทางบนนะพ่อหมอไปทางหน้าบนพ่อหมอซึ่งก็เปิ้นเป็นคู่บารมีของคุณแม่จงดีพ่อหมออินทรนี่กันแต่อมรกันขึ้นไปตำบลตอนนี้ตำบลนะก็ลูกเนนเปิ้นได้บันทึกภาพไปหมดอยู่ทางบ้านก็หันดูไลฟ์สดให้พี่น้องทางบ้านได้พอได้ก่อยด้วยความโชคดีนะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะบุญบารมีพระคุ้มครองนะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยอาจจะเอาขันเอาพานนึกเพื่อนนั่นเนาะบางคนนั้นก็ศรัทธาญาติโยมก็กำลังมาครั้งเดียวแต่ป้อน้อยบุญปั่นคนนี้มาหลายเตือนละแม่จงดีก่อนนี่ก็ได้รับสายทานน้ำจิตน้ำใจหลายที่หลายทางแล้ววันนี้สายบุญจังชัยปราการก็จะมาด้วยสายบุญจากชัยปราการก็ได้รับข่าวรอยเตอร์ว่าจะมาวันนี้ด้วยอยู่ในระหว่างการเดินทางเนอะยังเดินทางมาถึงเตื้อเนาะพี่น้องทางชัยปราการทางหนองบัวแล้วก็ทางสายดอยสะเก็ดก็จะมาอยู่นะแล้วก็สายทางสันกำแพงที่เปิ้นโทรมาบอกว่าจะมาวันที่9เนอะตุลุงนี่นะก็จะมาถึงอยู่เนาะต้องขอบคุณเนาะสายบุญเนี่ยขึ้นบุญนะญาติโยมถ้ามีวิทยุในห้องหูจักกันนี่หูจักพี่น้องต่างเมืองฝางละเพราะว่าเขามีสายบุญเปิ้นฟังรายการทุกวันทุกเจ้านะฟังกุเจ้าต่างลำปางตัวเชียงไฮ้โพดแผ่วปุ้นพะเยาเมืองน่านนาแดงนาน้อยอำเภอนาหมื่นถ้าพร้อมแล้วครูบา40,000ก็บอกเนอะตังบนนี้เต็มศาลาจนล้นนะพี่น้องเมืองฝางจะได้ฮับศีลฮับปอนด้วยกันเนาะถ้าฮับศีลฮับปอนแล้วก็กระเดียวก็ลงมาตังลุ่มไผ่ข้าได้ของดีก็มาเอาเนอะ3 องค์19 บาทหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ3 องค์19 บาทนี่ก็คือพระรอดพระคงพระเปิมเขาจะเอาไปบรรจุวัตถุมงคลที่หม้อไหเงินหม้อไหคำนะก็ตอนนี้กำลังหอมปอนหอมบุญกันเนาะขอบคุณเนอะเจ้าปี่ในน้องสถานาบุญเฮาขึ้นบุญเฮาขึ้นสีขาวเพื่อชาวประชาตอนนี้พายุทางบ้านก็หันว่าลูกเนนลัดเนนลัดนี่ก็ไม่ใช่คนธรรมดานะเป็นเนนด้วยนะเนี่ยเป็นพี่น้องเชื้อสายจากพี่น้องเผ่าพี่น้องคนไตไมสุงค่านี่ลูกหลานของพวกพี่น้องต่างไม่อามเขาว่าไม่อามมากก็พี่น้องต่างปางปอยนะพี่น้องไตมีนักเนาะไม่คำก่อนเนี่ยไม่คำมาก่อนพี่น้องไตไม่สุงค่าลูกเนนเนี่ยเป็นลูกหลานเนอะลูกเนนเป็นลูกหลานพี่น้องไตโอ้ได้ใจมันคล่องงานดีถ่ายรูปจะดีเวลามีปัญหาเรื่องมือถือเอาไปให้มันแก้ไขก็เดี๋ยวแป๊บเดียวเรียบร้อยรู้เลย ก็ยังหอมซองกันอยู่นะแม่เนาะกำลังหอมซองเขียนชื่อนะแม่นู่เขียนชื่อเดียวท่านมหาจะประกาศหมดละ
นะเขียนนามสกุลแล้วก็จำนวนปัจจัยต่อใดก็แล้วแต่เนาะมาซุบจับวันนี้ปดถึงวันมั่มเจ้หนาวพี่น้องเมืองฝั่งวันนี้มามันหนาวครับพี่น้องเมืองฝั่งมานะกะ ว่าเล่นมาได้เนอะหูเอี้ยวมาดูดีโอ้มากันหลายแต่เนี่ยผู้มาดำดู วันนี้สายบุญทางชัยปราการก็จะมาเนาะขอบคุณนะป้าหมออมรนี่เปิ้นเอาผู้ลายโตแต้มาด้วยเปิ้นเอาเข้านุกงามาด้วยนู่นจำเอาเลยหอมเลยเนี่ยเอาขันไม่ให้นะหอมเลยมีตัวใดจกใส่ เหลือไว้พ่องเนอะเหลือไว้พ่องเนอะจะซื้อของฝากไปบ้านอยู่นะ อาลันเนอร์กันเดียวท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมประธานขึ้นสีขาวพอขึ้นสีขาวจะได้ปั่นโจกอวยใจให้พี่น้องนะได้รับปอนด้วยกันจังบะพร้อมเด้อพายย่ำได้หอมก็หอมได้โอ้ยวันนี้จะได้กินส้มสุกจากสวนนะสายน้ำผึ้งจากการเมืองฝางเด้อส้มมะเขียวหวานนะเหมาะลำเนาะตั้งอกตั้งใจตั้งจิตมาแต่ไก่ตั้งใจมาแต่บ้านเนาะถ้ามีศรัทธาคือความเชื่อถ้ามีศรัทธาห้อมมะเนี่ยย้อนว่าเขามีศรัทธาเนี่ยเขาดึงปาเวาะกันมาเนี่ยเนาะมากินมาตาเนอะแม่เนอะเนี่ยเจ้าเราทำกันได้สบายๆแล้วก็ตู้เจ้าครูบาอาจารย์จะมารวมตัวกันยี่ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะไม่ใช่ของง่ายเนอะเพราะฉะนั้นนี่พระมหาเถระเปิ้นมาเข้ากรรมโดยแต่คืนแล้วก็ฟังเปิ้นสัมภาษณ์เปิ้นอู้จากใจนะมีก็ตุลุงทาก็ ไม่มีคนอุปถากไม่มีปัจจัยถวายตุลุงทาประท้วงใจเย็นๆเนอะข้าวไงก็กินมาแล้วย่ามใช่ก้าข้าวต้มเปิ้นมีอยู่นะใจเย็นๆใจเย็นได้ร่วมบุญกุศลโอ้ยหึงแดดอุ่นนี่อุ่นดีแต่ว่านี่16 องศาวันนี้15หนาวมาดำน้อยวันนี้หนาวมาเนาะลูกเนนบันทึกภาพไว้เนอะครูบา40,000บันทึกภาพไว้นะพร้อมเลยอย่างถ้าพร้อมบอกเนอะจะได้รับปอนพร้อมกันคุณแม่จงดีเป็นตัวแทนประเคียนให้ท่านพระครูเนอะและจะได้รับปอนพร้อมกันเนี่ยกระเดียวไปไข่หันป้าน้อยบุญปั่นเนี่ยคนไข่หันจันนักขอถ่ายรูปมือพอด้วยนู่ฮิโดป้าน้อยบุญปั่นเพิ่มเป็นตัวจะฮือไว้กระเดียวก่อนจะขอสักภาพมีโยมต้องการปะไข่หันเนี่ยไข่หันป้าน้อยบุญปั่นแม่จงดีนี่หันถึงวันเปิ้ลถึงมีเฟซกว่าเปิ้ลไม่อายมีก็ยกมือขึ้นพี่น้องไตมีก็ยกมือขึ้นเน้นยกเลยเน้นโอ้เน้นเพื่อเป็นลูกหลานของพี่น้องไตไม่สูงอดใจรอเนอะตอนนี้ตังบนถ้าว่าพร้อมแล้วก็จะได้รับปอนพร้อมกันอันนี้ต้นกันเทศนะกันเดียวก่อนเนาะสดาเนาะวันนี้จะมีพระธรรมเทศนาภัยเป็นองค์เทศพระสงฆ์องค์เทศเป็นภัยเดียวตุลุงจะแจ้งบอกคือเนาะหลังจากที่ฮับปอนแล้วก่อนวันนี้มีถึง2 ภาคเจ้าเวลา10 โมงถึง11 โมงนะโอ้ยังเวลาแต่น้อยเดียวกำลัง8:49 0849นะสำหรับวันนี้ก็จะมีพระธรรมเทศนาได้รับความเมตตาขึ้นสีขาวเพื่อชาวประชานักเทศจะขึ้นสีขาวเพื่อจะได้เทศนาธรรมมรดกธรรมพื้นเมืองเนอะแบบสาธโวนะแล้วก็ภาคตอนบ่ายแถมภาคตอนบ่ายก็มีตั้งแต่เวลาบ่าย2ถึงบ่าย3 โมงมอกพอดีเพราะว่าเปิ้นจะได้ปิกวัดปิกวาโอ้ตะกี้ก็ลืมไปโฮงตาลเนี่ยข้าวเหนียวไก่ทอดน้ำพริกหนุ่มขนมใบจากนะแม่เอื้อยแก้วคำนางคำแก้วคำนางสาวเสาแก้วแก้วคำในภูริวัฒน์
นะเรืองกิจจานางนิดคำเงินนางคำเคนปูรองแล้วก็นางล่าอริยวงศ์เนะเป็นโฮงตาลโฮงตาลในวันนี้เนาะรายชื่อเพิ่มเติมก็แม่พลอยธนูใจแม่แสงจันทร์ก้องนอกแม่ทิพวรรณแท่ย่างแม่ผายบุญมัดแม่แสงเดือนพิรารัตน์แม่กาบแก้วอินสว่างอันนี้จะเอาโฮงตาลมาวันที่12เนอะวันสุดท้ายเนาะขอบคุณเนอะบางคนก็ใครรู้ว่าตุเจ้าพระเนรมีเท่าใดรวมเบ็ดเสร็จถึงมดนั้นก็21รูปเนอะถึงพระถึงเนร21รูปก็เท่ากับคุณป้อพอดีวันนี้นี่เป็นวันที่ภาคเจ้านี้จะได้ฟังท่านพระครูปลัดณัฐพงศ์ทิตวุฒิศิรินะเปิ้นจากวัดดอนจันทร์จะเป็นองค์เทศเนอะตั้งแต่เวลา 10 โมงถึง 11 โมงกเดียวตุปินัดก็จะมาแล้วเพื่อจะมาแสดงธรรมเทศธรรมมรดกธรรมพื้นเมืองในตอนช่วงเช้าก่อนเพลเนาะเวลา 10 โมงถึง 11 โมงเนาะสาระตอนบ่ายก็ฟังจากสาธุเจ้าสันขยอมเนอะพระครูประหลัดกิติพงศ์กิติโสภโนเพื่อจะมาเทศธรรมเรื่องสังขารธรรมเนี่ยตอนบ่ายนะวันนี้มี2 กัน 2 ผูกเดี๋ยวพระเจ้าหอมกันเทศกันธรรมก็ได้เนอะ กันน้ำกันธรรมวันนี้นะองค์เทศปุตติมเอาสักบาทเอาหอมหมดอะว่าเล่นมาได้เนอะแต่ก้านน้ำมันรถมันก็มีอยู่ก็จะไปแล้งน้ำใจน้ำไปก็ต้องถวายเพื่อนพ้องแม่เขาพร้อมได้เลยครับปอนนะเขียนชื่ออยู่เนาะ เขียนชื่อไว้ให้พร้อมเนาะใส่บุญทางเมืองฝางนี่เพื่อนแหงแท้ๆทางเมืองฝางนี่นะมาครั้งคราใดได้รับความอนุเคราะห์ทุกครั้งมีการมีงาน14 กุมภาพันธ์เนอะ14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ปีหน้าพุ่นนะ แล้วก็มีศรัทธาที่เปิ้นมาแจ้งความจำนงเนาะที่มีต้นเฟื่องฟ้าก็ดีพระครูครูบาเปิ้นก็ว่าพร้อมหรือยังนี่นะก็เดี๋ยวก่อนรอก่อนถ้าเปิ้นพร้อมนี่ก็อาจารย์เปิ้นจะปั่นปอนเนาะหลังจากที่5 ปอนแล้วก็มาฮับข้าวต้มเนี่ยกาแฟอยู่ตั้งหลังนะแม่ดู กาแฟอยู่ด้านหลังตัวพี่หนุ่มถึงต้มน้ำตลอดเวลาน้ำเดือดหวังก็ตุ้ลุงว่าจะได้จากกี้กินเมื่อจิตยางกินเมื่อดังสาบกินเมื่อเคี้ยวเต็มปากอันนี้คณะแรกเนอะที่มาวันนี้นะเนาะแล้วก็กระเดียวคณะที่2จากชัยปราการอีก1 คันรถตู้ได้ยินข่าวรอยเตอร์มานะครูบา40,000ว่าผู้ชัยปราการจะมาทำการตู้นะตุลุงเอาแล้วตอนนี้แม่จงดีประเคนแล้วตั้งอกตั้งใจครับปอนพร้อมกันนะบัดนี้เนอะประเคนเนอร์มาประเคนจนกันนะไปเอาปอนเนอร์วันนี้ก็มีพี่น้องศรัทธาเมืองฝางนำโดยป้อหมออินทร์แม่จงดีเชื้อกันทาที่ได้นำปาพี่น้องบุญกุศลที่ได้นำศรัทธาญาติโยมทุกคนมาวันนี้สิ่งที่ลืมบ่ได้นั่นคือสายใยที่มีห่วมกันสายน้ำตัดมันตึมขาดสายบุญตัดจะได้เกิดบุญขาดเหมือนสาย
ใหญ่ระหว่างแม่ลูกก็ตัดกันมันขาดญาติโยมเมืองฝางนี่เมื่อก่อนเฮาห่างเหินกันก็อยู่ก็บ่ได้ฮู้ว่าตัวเจ้าที่ไหนตั้งใดยะการยังใดเฮามีสถานีวิทยุที่พระบาทอุดมโดยหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์หลวงพ่อได้เมตตาต่ออาตมาภาพพร้อมกับทีมงานได้ไปเชื่อมสัญญาณที่สถานีเมืองฝางก็เป็นโอกาสให้ได้รู้จักกันจากระยะต่างที่มันไกลแสนไกลเมื่อก่อนคนเชียงไฮ้คนดอยหล่อคนจอมตองจะไปเมืองฝางนี่นาใจมันก็จะไปย่างที่ปากทางแม่มาลัยเนี่ยมันไกลกึดยากขึ้นดอยหัวโทแม่อายเมืองฝางจะออกมาทางนอกก็ไกลคนทางนอกจนล้อเลียนไปเอาเมืองฝางไปอุ้มคนเฒ่าตากแดดอู้เล่นกันอย่างนั้นก็บัดเดียวนี่ระยะต่างนี่บ่เป็นปัญหาสำหรับหมู่เฮาด้วยความศรัทธาอันยิ่งใหญ่ที่มีต่อพระพุทธศาสนาท่านทั้งหลายที่มาวันนี้ถือว่าเป็นความใจกว้างแล้วก็เป็นตัวแทนของพี่น้องเมืองฝางต่อไปตั้งหน้าเมืองฝางมีการมีงานอย่างก็คนตั้งเชียงไฮ้เวียงป่าเป้าคนตั้งดอยหล่อคนตั้งอื่นตั้งไกลเฮาก็อย่าไปมาหาสู่กันบางทีพี่น้องตั้งจอมตองดอยหล่อตั้งบ้านโฮงตั้งละปูนเขาก็ไปเป็นเคยเป็นไปตั้งปุ้นที่พี่น้องเมืองฝางแม่อายก็ออกมาเป็นเคยเป็นไปตั้งเพเขาก็จังอู้กันฮู้จักก็บ่น้อยบุญปันนะอย่าฮู้จักก็ไม่จงดีนะอย่าเขาก็อู้กันมันเป็นความสุขใจที่หมู่เฮาทุกคนก็ต้องขออนุโมทนาในน้ำจิตน้ำใจแสดงว่าทุกท่านฟังกันตลอดเนาะบ่ว่าตีสามบ่ว่า3 ทุ่ม4 ทุ่มอู้อันใดได้อันนั้นอู้ว่าวิทย์กาแฟเนอร์ได้กาแฟอู้ว่าใครได้แก้วกาแฟเนอร์ได้แก้วกาแฟหมวกก็ได้หมวกเนาะเนี่ยโอ้มีแถวข้าวต้มข้าวควายเนี่ยโอ้อนุโมทนาน้ำยาล้างห้องน้ำตัวตึงของกินคือตั้งแต่เอาเข้าจนถึงเอาออกเนี่ยเนาะของกินเนี่ยแล้วไปถึงไปตัวไปถึงห้องน้ำบนนั้นอันนี้เปิดห้องว่าเรียกว่าผู้ฉลาดทานกินแล้วได้ดีมันก็ต้องล้างถ้วยเอาสกอตใบมาแหม ครบสุดเนาะครบสุดเลยก็กำเดียวถ้าว่าฮับปอนแล้วก็ไปที่จุดเอาหน่วยการที่ตุลุงยองท่านที่นำพระนำเหรียญมาก็เพื่อไปใส่คนเดียวเพิ่นจะมีหม้อเพิกนี้เป็นพระผงที่เป็นพระหลอดพระโคงพระผงเขาจอมหม้อตังเพแล้วกับหม้อตังเพนี่เป็นเหรียญถ้าเป็นสตางค์เหรียญ5 เหรียญบาทเป็นเหรียญยังต่างๆเอาใส่เพิกเพแต่ถ้าเขาไม่ได้เกียมมันอย่างมาเห็นเลยก็ปูจาตุลุงยองเขาใส่ผมเจ๊กะปูจาเหรียญให้ปูจาตุลุงใส่ถาดแล้วก็ยุ่งกันเนาะปูจาพระผงที่ตุลุงยองแล้วก็เอาไปใส่เนาะถ้าจะปูจาเหรียญ42 เมืองก็ที่ครูบา40,000ตนที่ใส่ผ้าสีกักแดงนี่เดี๋ยวเพื่อนจะไปนั่งที่หั่นปูจาเสร็จเรียบร้อยก็ปรึกษาอย่างเพื่อนหั่นเนาะก็ฟังเมื่อเตื้ออยู่ด้วยกันทายหูบทายยังสักบึดสักเมื่อพอเขากึดถึงเขาใครมานั่นไรถ้าคนเริ่มมาเติมเขากับเปลี่ยนกันทายไปก็อย่าไปแวะที่ตุลุงดอยอยู่เนาะเอาโมทนาเนาะถ้ามาคนหลายมาได้อู้อย่างนี้เขาก็ได้อู้สถานอย่างนี้อันนี้ต้อมเป็นของพี่น้องเมืองฝางเต๊ะเนาะ3 รถตู้เนาะแล้วก็ภัยลูกตี 2 ตี 3มารับมานอนตื่นเต้นจะได้มานี่มีป่ะลูกโอ้ด
ลูกหนึ่งเข้าตั้งเมื่อตีสองตีสามดอกโอ้อนุโมทนาบุญแตะเนาะเอาปอนเนาะเมื่อเป็นกันได้เสียเวลากาแฟนี่กาแฟขนมปังนี่ของแม่อำไพบ้านนันตารามเนาะแล้วแม่จงดีตัวไม่ไหนแม่อำไพบ้านนันตารามไม่ไหนนี่อ่ะโอ้นี่โอ้อันใดที่โทรนันตารามอันนี้แม่จันสีแม่จันสีมีปุ้นโอ้โทรแต่ฟังแต่ไม่ได้โทรเนาะโทรแล้วบัดตันเราต้องเต็งกดแต่เนาะฝากผ้ามีแล้วได้แล้วเหรอได้มาฝากมาแล้วก็ปุ่นเนอะแหมกรรมก็18 มีนาจะยกชัดเพราะว่าจะให้สีตากให้แห้งก่อนสัก2 เดือนถ้าเขาทาสีมันจะเชื้อราให้สีให้ปูนมันแห้งสนิทมันแตกตะไดเขาก็จะยาจนแห้งสนิทเอาน้ำยากัดปูนให้มันสนิทแล้วก็ก้อยทาสีแล้วเดือนนี้มีโครงการจะปลูกเฟื่องฟ้าตีเทิมตีเปิ้นเอาไมโครจกนะหน้าผานะเอาดอกเฟื่องฟ้าปลูกตีท่านแฮมเบิร์นดอกเฟื่องฟ้ามันจะย้อยลงมานี่ย้อยลงมาเป็นหน้าผา2 เทิมนี่เขาว่าแล้วก็ดอย4 2 เมืองไม่ไหนก็ที่ดอกเฟื่องฟ้าท่านรู้อย่ามันจะเป็นแล้วก็เผือกเชียงใหม่นี่จะเป็นทองกวาวแล้วก็เผือกเชียงไฮ้นี่จะเป็นกาสะลองซองปีบดอกปีบตังเพเป็นกาสะลองตังเพเป็นทองกวาวตังกลางเป็นเฟื่องฟ้านี่นะเนาะมาปลูกด้วยกันเนอะปุ่นเดี๋ยวถามตุลุงยองเนาะถามตุลุงเอาละอู้ไปก็ม่วนไปติ๊กตึงมีเรื่องอู้ติ๊กเอาปอนก่อนเนาะเอวังโหตุดีละอาจจะในวันนี้ก็เป็นวันดีหมายมีคณะศรัทธาเมืองฝางผู้ฟังรายการสถานีวิทยุธรรมะวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาสำนักวิปัสสนาพี่น้องศรัทธานำโดยป้อหมออินทร์แม่จงดีเชื้อกันทาและคณะศรัทธาต่างหลายมาพร้อมเพียงเรียงหน้าโดยกัน3 ลำรถตู้กรรมกรรมภาธนาเจตนามาทำบุญร่วมสร้างพระธาตุสี2 เมืองกรรมกรรมภาธนาของเจ้ามุราศรัทธามีโดยประกาศสันใดขอเฮสมดังกรรมกรรมภาธนาภายแผ่เพื่อถึงยังเจ้ากรรมนายเวรพ่อเกิดแม่เกิดที่เขาฮือถือกำเนิดตนตัวมาเจ้ากรรมนายเวรที่ได้ล่วงล้ำกรรมกันในปัจจุบันชาติอดีตชาติเขาทั้งหลายได้รับของกินของทานแล้วเฮือกับกายหายเป็นอโหสิกรรมอย่าได้เป็นนิวรณธรรมเป็นบาปเป็นกรรมต่อกันในภายภาคหน้าภายแผ่ไปถึงแม่ธรณีเจ้าตีทั้งหลายเทวบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมมหาราชสิริกุตาอมาตย์ตนจำบุญตนจำบาปตนจำกันเส้นนำหยาดและหมายตันจงมากดเอาลายมาหมายเอาจืดตกน้ำอย่าเฮือใดไหลตกไฟอย่าเฮือใดไหมเฮือใดเป็นดังโฮมดังเงานั้นจงจักมีตั้งแต่นี้ต่อไปเฮือเจ้ามุราชศรัทธามีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปมีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลไปด้วยความสุขจงตั้งมั่นอยู่ในสัจธรรมนำตนให้พ้นทุกข์ประสบสุขอันไพบูรณ์คือมรรคผลและพระนิพพานนั้นจงจักมีสมดังกัมมะภาษาบาลีญะทาวาลีวหาปุราปริปูเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังบัติตังตุมหังคิปะเมวะสมิฉันตุสเพปูเรนตุสังกปาจันโดปนาลโสยถามณิโจติลโสยถาสปิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวัตวันตาลาโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวา
ตานะเสเลสะนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังปะลังอ้าวละเอาหันหน้าไปทางปุ้นกลับหลังหันถ่ายรูปคนนั่งหน้าพระเพียบคนนั่งหลังก็นั่งส้นเข่าคนนั่งหน้าพระเพียบนั่งหลังส้นเข่าขึ้นนั่งส้นอันนั้นเดี๋ยวเขามาขนไปขยมมาขนนิมนต์ตุลุงยองเลยตั้งลุ่มนิมนต์ครับตอนนี้พี่น้องเมืองฝางครับปอนเนาะกับอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมไปเป็นที่เรียบร้อยขอบคุณตัวแทนพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์หลวงพ่อใหญ่เฮาเพิ่นจะมาวันที่11เอากอกมาแจกโดย วันนี้คุณแม่จงดีป้าน้อยบุญปันเขาก็ดีป้าหมออินทร์นะพร้อมด้วยคณะเพิ่นก็ได้มาตานในนามของวัดพระบาทอุดมโดยหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์โดยก็เดียวพี่น้องเมืองฝั่งฮับข้าวต้มเนาะกินข้าวต้มเดี๋ยวก็ข่าวรอยเตอร์มาทำแล้วพี่น้องบ้านอายเทพเสด็จจากดอยสะเก็ดกินข้าวก่อนเนอะปางอายนึ่งชุดเทพเสด็จนึ่งชุดนะมาติดต่อเนื่องกันไปเลยเนาะเดี๋ยวก็ก้อยไปขึ้นไป5 ปอนด์นะวันนี้นี่เข้มข้นขึ้นมาเนอะมีกำลังใจขึ้นมาเพราะว่าพี่น้องมาใส่บุญจากคลื่นวิทยุเนาะอย่างที่ท่านพระครูได้ประกาศไปพอกล้องเนอลูกเน้นไลฟ์สดโดยได้ออกว่าลูกหลานอยู่บ้านมันก็ได้หันเนอะ ถ้าพอในเฟซนะตังเทพเสด็จแล้วก็พี่น้องตังปางอายอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติได้ฮื้อปอนไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะฮับข้าวต้มก่อนนะปอนเนอะการบะปะก่อนฮับข้าวต้มก่อนปะตู้ข้าวต้มสันกูทองอร่อยแต๊ะวันนี้ตุลุงเบิ้ล2 ถ้วยเลย ขอบคุณทางคณะสถาวัดสันกูทองเอาฮับข้าวต้มก่อนนะป่อมาสัมผัสบรรยากาศตอนนี้หนาวเนอะ อากาศหนาวนะเอาแล้วพี่น้องเมืองฝางฮับข้าวต้มเลยเนอะกระเดียวกินข้าวต้มข้าวแกงข้าวหวักอู้ง่ายๆ เจริญพรป่อเอาก็ได้ของดีมานำเวะเนอะไปก็ได้ของดีไปลู่กันมีป่อเอาอย่างมานี่เอาไปลงเลยนะฮั่นเลยเดโมเนี่ยซ้ายมือนี่เป็นเหรียญขวามือเป็นพระผงสาธิฐานจิตเอาใส่ด้วยกันฮะเนอะอีแม่เขามาแล้วนะน้อมเจริญปอนได้ดูใส่บุญทำบุญมาทำแล้วดอยสะเก็ดเทพเสด็จนั่นแล้วก็แล้วเดี๋ยวจะร่วมทำบุญก่อนที่แม่ครูนี่ได้เนอะเดี๋ยวคณะกรรมการช่วยกันขนน้ำกันดูลูกเนนเจเอ้ยคนน้ำกำก็เดี๋ยวพวกจะมาตานแต่เมาะ เคลียร์พื้นที่ก่อน ม่วนได้มาดำเนินหลงเนอะพุกมาแถม บรรยากาศมันหนาวดีเนาะเอาอย่างมาเลยไหมมาตุลุงอ่านก่อนถ้าเป็นซองส่งให้ตุซองนั้นเป็นของตุเอาเขียนเลยเขียนชื่อเลยอันนี้ปออย่างแม่เอาอย่างจะเอาอย่างดอกเฟื่องฟ้าไอ้กะนะดอกเฟื่องฟ้าเอาแม่ครูเขียนครับตุลุงนี้เขียนตัวหนังสือบางงาม ครับป้าน้อยบุญปันสาธุเนอร์ป้าน้อยเนอร์อันนี้ขอบคุณป้าน้อยนะครับโอ้ยินดีป้าน้อยนักของฝากตุลุงมาแล้วขอบคุณป้าน้อยบุญปันฮับหูว่าเนอกรรมการอันนี้ของส่วนตัวตุลุงนะ ชื่อประเดิมมีท่านอะไรายการมันนี่พร้อมดูนี่ท่านรองเท้าป้นตานยานป้าน้อยบุญปัน
ซองก็มินี่แล้วนี่ขอบคุณเนอะพ่อน้อยเนอะพี่จะเอาอย่างเอาเลยพี่เหรียญมินี่นะแม่เขาได้เหรียญมาเพ่ของดีมินี่เนอะ3 เหรียญ 19 3 เหรียญ 19นะขอบคุณนะเอาเลยพี่เอาสตางค์จอมหีบนี่เลยแล้วก็เลือกเอาไปนะ3 เหรียญ 19จะไปลูกกันพุ่มพอยกันนี่เอาสตางค์ย่อยเอามา19 บาทได้ไหมมันต้องฟังพ่อนานเว้ยพ่อนานแลกสตางค์ย้อยมาได้เด้อเอาเลยแม่เลือกเอาเลยเลือกเอาไปจอมหมดเลยเด้อ3 องค์3ไหนี่กะอันนี้เลือกเอาไปเลยคนละอันอันนี้เป็นพระคงอันนี้เป็นพระผงอันนี้เป็นพระรอดนี่พระรอดนี่อยู่รอดปลอดภัยพระคงนี่อยู่โยงคงกระพันแต่ไปลองเนอะของดีเปิ้ลพื้นนี่ลองนะเข้าเลยกะเอาสมเด็จนางพญาเอา20 บาทก่อนต้องนักเอา20 บาทใส่นี่เอาแล้ว3 องค์ 19จะไปลูกกัน ทุกอย่าง19ปุ๊บหรือพวกใครเล่นหนังเอาเลยแม่มามีก็คือตุลุงแจกเอาจอมเลยสาธุโมทนาเนอะพี่น้องเมืองฝางเหมาวันนี้รอบนี้พี่น้องเมืองฝางเหมาพ่อน้อยบุญปันเอาแม่สาธุเดี๋ยวเอาแถมมาไปเขาได้ของดีมาเด้อ19 บาทไปเอานักโอ้แม่โอ้อันนี้แม่โบผัดเด้อของฝากโอ้ดูมีแคบมันเอาของดีขึ้นก่อนเอาไปวางเด้อเอาไปวางเลยเอาไปวางที่ในไหเด้อแม่เอามีกรอบเลยอันนี้เอาไปจอมให้กะเอาจอมเลยแม่ถ้าเตรียมมาแล้วก็จอมเลยน้องเจมานี่น้องเจแจกกันเพิ่นสาธุอันนี้ยังไม่ได้อ่านเด้อเนาะเอาใส่ตู้นี่เนาะแล้วก็เอาไปเลย20 บาทได้3 องค์เอาไปนะ20 บาท3 องค์ก็มีน้องเจเอาสลุงไหมอันนั้นมีป่ะขอบคุณแม่บัวพัดอุหลันเนอเอาของฝากแคบหมูแคบมันน้ำพริกมาให้ตุลุง ป้าน้อยบนปั่นตัวแม่ป้านมณีชัยอันนี้มาจากเวียงกาหลงเนอะบ้านใหม่เจริญเนอะแม่ป้านนี่เนาะแถม1 ซองนะจองดอกเฟื่องฟ้านะแล้วก็ป้อสมศักดิ์แม่ยังกุลทวันนะฮะจองดอกเฟื่องฟ้าแถม1 ซองนะก็ต้องขอบคุณเอาเลยแม่เอาเลยเลือกเอาเนื้อดีๆนะบทโตจะมาเสียกับพี่น้องเมืองฝางเนี่ยกันเนี่ย จอมห้างอันไหนที่เปิ้ลจอมกันโลๆนะเอาไปแถมแม่เอาไปแถมเอาสตางค์จอมหีบพุทธังสตางค์ลงหีบพี่มานี่หยังนี่จะได้อ่านหลายจื่อเนอะจะต้องแกะให้ตุลุงเนาะเดี๋ยวโอ้หลายจื่อมีนักเนอะเดี๋ยวต้องหาที่ตำเนอะตุลุงตั้งกังกาดีๆก่อนเดี๋ยวก็อ่านเนาะเดี๋ยวก็อ่านมาเล่นตัวแห่ก่อนสุมาด้วยอันเอาตอนนี้ก่อนเอาจอมนี่สตังนี่จอมนี่นี่ง่ายเลยอันนี้ตุลุงดอยตุลุงยองสาธุแม่อยู่บ้านไหนเมืองฝางนะเนาะแต่กะเอาปังป้อยแม่คำไม่อ้ำโอ้ไม่อ้ำพี่น้องไม่สูงค่ะโอ้ไม่อ้ำนี่ผมกินนมตาลได้ไหมอยู่ปังป้อยเนาะเอาพักสูบมาด้วยดีกะ3 องค์นะพี่นี่เอา3 องค์เลยพี่เก็บไปเลยงามแล้วก็อันนี้แถมมาเอาไปเลยพี่น้องเมืองฝางจะร่วมทำบุญต้นโพเงินโพทองโพขวานั้นเอาตาเนื้อครูบาเนอะพระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมนะอาจารย์เจ้าคุณมหาทรัพย์แล้วก็พระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณต้นซ้ายมือนี้จะเป็นเจ้าฟ้าปั้นลมใส่ศาลาเนอะหอมตามแต่เจตนาเนาะโอ้ครับไว้สาแล้วบัดเต้าแต่นั้นนี่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายต้นเฟื่องฟ้าดีกว่าจดเลยเนาะจะจองไว้ก่อนครับพี่จะจอง
ต้นละ80 บาท80 บาทตึงกระถางนะตึงกระถางช่วยกันเด้ออันขอนมลูกเน้นมาช่วยเขียนได้ก่อนพี่มาทุกพี่อาจารย์สมัครแต่เดี๋ยวซองไม่เนี่ยไม่ไหนซองเป่าให้ฟรีไม่คิดปัจจัยคะแนนมีปัจจัยใส่ซองโนซองเดี๋ยวจองเหรียญเนี่ยจดที่อาจารย์สมัครเอาปากกามาเลยเดี๋ยวปากกาไม่นี่เหรียญเอาใส่ที่ซ้ายมือนะโยมนะถ้าขวามือนี่ใส่พระผงนี่เอาไปเลยไปเลยนี่1 องค์นี่จองนี่เดี๋ยวให้พระอาจารย์สมัครสมชาติไม่เนี่ยท่านพระมหาสมชาติเดินนิมนต์กันนะครับเพื่อจะถวายซองว่ะส่วนตัวพ่อมาเลยไปข้าได้ของดีมาตอนนี้เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูโสพลปริยัตินะฮะท่านเลขารองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เปิ้นก็ปฏิสัมพันธ์ต้อนรับพี่น้องเมืองฝางบันทึกภาพไว้เรียบร้อยนะไลฟ์สดให้เรียบร้อยนะนี่ไงแม่บุพัฒน์ท่านมหามานี่แม่เจิญเลยนะเพราะพระนันเอาเลย3 องค์เอาเลยปู่จ๋านี่มานี่เฟื่องฟ้าที่ท่านอาจารย์สมัครอาจารย์สมัครอาจารย์เขียนเจิญเลยนะฮะญาติโยมทั้งหลายพี่น้องเทพเสด็จและก็พี่น้องจากปางอายก็ร่วมทำบุญไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะขอบคุณเด้อได้อ่านเด้ออันนี้ได้อ่านเด้อก็เพราะว่าตอนนี้ก็มีพี่น้องศรัทธามากันเยอะแยะมากมายตอนนี้เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูบวรเจ้าคณะตำบลเฮาเนาะธรรมาภิรามนะครับเนาะแต่เมตตาบันทึกภาพทั้งมุมสูงมุมต่ำหมดอันนั้นเป็นต้นโพเงินโพทองเน็บเข้าไปแม่ต้นขวามือนั้นทำบุญอุทิศถวายให้กับครูบาอาจารย์นะที่เปิ้นก่อตั้งแรกเริ่มเดิมทีตั้งแต่ปี20ท่านอาจารย์เจ้าคุณมหาทรัพย์หรือว่าท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมนะแล้วก็ท่านพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ทางซ้ายมืออันนี้เน็บไปเลยเป็นเจ้าฟ้าปั้นลมนะครับจ้าพี่น้องเมืองฝางโปรดฟังตอนนี้เนอะพี่น้องเมืองฝางถ้าหากว่าพี่น้องเมืองฝางต้องการที่จะจองเหรียญนะเขียนชื่อนามสกุลใส่ในซองแล้วก็แม่จะเอาจำนวนกี่องค์ได้เรียบร้อยเนาะเอาไปยื่นให้ครูบา40,000พูดเลยนี่ครูบาเจ้า40,000ที่เปิ้นนุ่งผ้ากักพูดนะขวามือพูดเอาไปยื่นเลยเฟื่องฟ้าเอาให้ทุกพี่สมัครรับผิดชอบไปอันนี้ส่วนตัวเนาะขอบคุณจ้านี่เน้นรักเนาะเดี๋ยวพรุ่งวันที่11เน้นรักมาฝากให้เน้นรักทรงจำว่าเจ้าเอาเลย19 บาทเอาไป3 องค์เลือกเอาตามใจชอบเลยนะของดีมีน้อยของดีมีที่นี่ของฟรีไม่มีในโลกแต่แค่ได้โชคลาภวาสนาอำนาจบารมีมานี่ คุณน้อยบุญปั่นเพื่อทำแล้ว จ้านี่หยังถ้าอย่างใดนี่พี่น้องแม่เรือนแก้วฟันโสภานะร่วมทำบุญว่าปนตานไปหาแม่ล่าฟันโสภาเนอะจำ1 ซองนะแล้วก็ตานไปหาแม่อุ้ยมูลชัยมูลก็แถม1 ซองเนอะสาธุอนุโมทนาเนอะเดี๋ยวยื่นให้แม่ครูนี่เด้อแม่หวันไทยแม่ลันไทยเนาะแม่ลันไทยใจ
ใจอุ่นเนาะแม่หลันไทยใจอุ่น200 บาทเนอะฮะโอ้ไวสาหลวงปู่มาแล้วเนอะศรัทธาเนอะหลวงปู่ที่เพิ่นถามหาตะกี้กันนะหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินเนอะครูบาดอยมานี่แล้วแม่หลันนะไทยใจอุ่นนี้ร่วมทำบุญสร้างพระธาตุ42เมืองแถม200 บาทนะแม่เนาะขอบคุณเนอะสาธุสาธุเจิญแต่ไปฟังเขียนได้กะเฮ้ยนะอันนี้5,000ติ๊กกันเนาะถ้าเป็นซองเนี่ยมันต้องอ่านแล้วมันต้องเขียนเดี๋ยวอ่านผ่านปนน้อยบุญปั่นมโนคร168เสาหินหมู่ที่14ตำบลเวียงอำเภอฝางร่วมทำบุญสร้างบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ100 บาทเนอะสาธุสาธุบัดต่อจากนั้นก็แม่สายรุ้งพิคุณก็เสาหินเหมือนกันเนอะร่วมทำบุญบรรจุยังพระธาตุมาแถม100 บาทเนอะสาธุสาธุอนุโมทนาเนอะอันนี้เป็นการส่วนตัวนะนี่ต้นเฟื่องฟ้านี่เอาให้ตัวพี่นับไว้ก่อนนะอันนี้เราจะต้องเอาจะไปซื้อให้อยู่นะเดี๋ยวภายจะสั่งภายจะสั่งนั้นนี่ก็ขอเชิญนะโยมนะภายจะสั่งตางานเฟื่องฟ้ามาจดที่ท่านอาจารย์สมัครนี่เนอะป้ออายแม่มาลีจุมปาจากเมืองฝางแถม200 บาทสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์แล้วก็บรรจุยังพระธาตุต่อยนางแก้วต่อยเนอะสาธุสาธุแล้วก็มีป้อมมาสมร่างเลยร่วมทำบุญแถม100 บาทเนอะนี่สร้างพระธาตุ42 เมืองเนาะแล้วก็มีเพิ่มเติมก็มีแม่เม็ดนี่เนาะแม่เม็ดสมร่างแม่เม็ดก็ร่วมบริจาค100 บาทเนอะสร้างบรรจุหัวใจพระธาตุตัวมาจากปุ้นอาการเนาะบ้านของป้าน้อยบุญปั่นนะกันเนาะขอบคุณเนอะโอ้จิตอาสาเขามาแล้วมีนายสิริศักดิ์นะนางละไมชุ่มอินทจักรนางชุ่มอินจักรก็พร้อมด้วยครอบครัวเนอะสร้างพระธาตุแบบ1 เนาะสาธุสาธุเนอะจนเนอะญาติโยมตอนนี้หลวงปู่มาแล้วเนอะอันนี้เอาไปบรรจุเลยไหมบรรจุด้วยให้เลยนะอันขวามือเพื่อนนะซ้ายมือเนาะซ้ายมือโอ้ซองก็กำลังมาได้เดี๋ยวกันเนอะป้าน้อยบุญปั่นแม่เรือนมูลอยู่สบายนะแถม100 บาทสร้างพระธาตุเจดีย์และก็มีแม่อินสวนพ่ออินสวนแม่สุแม่คำสุขจำปาวันนี่กะเนาะร่วมทำบุญมาจากสันมาเคสแถม100 บาทเนอะอีแม่ก็ควรจะใส่ชื่อบ้านโดยนางไลยาวุฒินะจากสันมาเคสแถม1 ซองแล้วก็มีป้าน้อยแม่สุป้าน้อยสุขแม่น้อยจำปาวันเนอร์แถม50 บาทบอดเต้าเต็นนั้นก็มีเพิ่มเติมป้าน้อยตาดวงผลร่วมทำบุญตานไปหน้าพี่น้องบ้านอย่างบางหุ่นเนอะปางอายเนอะสุมาเนอะปางอายบอดเต้าเต็นนั้นก็หมายมีแม่อุ๋ยกะแม่อุ๋ยติบใจมีบ้านสันมาร์เก็ตฮะมีใจสุมาเนอะเวียงกาหลงนะแต่200 บาทเนอะสร้างพระธาตุเจดีย์เนอะ42 เมืองเดียวกันนะแม่แล้วมาพายก็ได้ของดีมาได้พี่แม่มาได้ของดีมาพี่นะ10 องค์3 องค์19 บาทถูกที่สุดในโลกแม่เรือนโมนนะสะสมไหมเนาะก็สันมาร์เก็ตแถม50 บาทแล้วก็มีแม่นางบานสนันประสิทธิ์สันมาร์เก็ตแถม1 ซองนะแล้วก็มีแม่วิแสงปินตามมาร่วมทำบุญวัตถุมงคลเนาะสันมาร์เก็ตเวียงกาหลงแถม100 บาทแม่จะเอาอย่างแม่แล้วก็มีท่านนสิงห์นะนางธนสินีนี่นะรองเผาก้าร่วมทำบุญจากแม่ห่างเหนือเนอะร่วมทำบุญแถม100 บาทนะแม่เพนปาสาสันมาร์เก็ตร่วมทำบุญพระธาตุ42 เมืองแถม100 บาทแม่ไฝอินตะวันก็มาจากบ้านล่องบง
จำ100 บาทเนอะ200เนาะแม่เครือขัดสีสันมาเค็ดสร้างพระธาตุแถม50 บาทเนาะเอาเลยแม่มาอันนั้นอย่างของดีก็แล้วก็มีแม่อานงสุดเจริญกันอุดเจริญเนาะสันมาเค็ดเนี่ยร่วมทำบุญแถม100 บาทเนาะสาธุสาธุตุลุงโอ้ยแม่ของดีให้ตุลุงเนี่ยอุ้ยติ๊บมีใจเอาของดีให้ตุลุงโดยนี่อย่างโอ้สบู่ก้าเนี่ยสบู่เนาะขอบคุณนะแม่เด้อเอามาใครได้ของดีมาแม่โอ้พี่น้องเมืองฝางอยู่กันแฮนแรงเนาะไปฟังพิกบุญจะเลี้ยงเข้าโรงทานสันมาเค็ดมาแล้วโรงทานสันมาเค็ดเปิ้นเอาโรงทานมาตัวขอบคุณเนอะพี่น้องสันมาเค็ดเขียนแล้วเขียนนะพ่อสวัสดิ์แม่บัวบานเนอะสุภาการพี่น้องสันมาเค็ดเวียงป่าเป้าแถม1 2โอ้สันมาเค็ดมาหลายเด้แม่ป้อสุแก้วแม่สมรู้งานก็มาจากบ้านสันมาเค็ดตัวแถม200 บาทเนอะบทเต้าแต่นั้นก็หมายมีนายอย่างไหนนายยศนางละไมกันใช่ไหมนายยศละไมเนาะยาลังสีสันมาเค็ดเนอะแถม200 บาทเนอะแล้วก็มีเพิ่มเติมนางสีทนจำปาวันเนาะหัวฝายพัฒนาเนอะ200 บาทนางสาวมณีมันอย่างไรมันทะเลก็มีชีวิตสร้างพระธาตุ200 บาทเนอะยินดีเนอะมีเพิ่มเติมเนอะพี่น้องอันนี้หมายมีแม่ละเอียดนี่อย่างนะเปลี่ยมถาวรเนาะอุทิศบุญกุศลให้นายเอกพงษ์นะฮะงดงามจำนวนแถม200 บาทเนาะโยมเนาะสาธุเนอะแล้วก็มีแม่รัตนะสิทธิราชมาจากสันมาเค็ดเวียงกาหลงแถม1 ซองแล้วก็มีแม่เรือนโมนอยู่สบายพร้อมคณะสันมาเค็ดเหมือนกันนะตานขันข้าวตานข้าวกำข้าวกำก็มีก็แล้วก็มีโรงทานสันมาเค็ดมาแถมแล้วไปฟังยำด้วยแม่ดูโรงทานไปฟังยำด้วยยำแปลว่าแม่ป้อคำปันแม่ไข่วันณวังนี่กันเนาะสันมาเค็ดโอ้สันมาเค็ดมาถึงบ้านก็อย่า มาหลายเลยมาดำเด้อบุกมาดำเด้อฮะอ๋ออะกะป้ออ้ายแม่วันเนอะเพนสมนึกร่วมทำบุญสร้างพระธาตุเจดีย์ศรี2 เมืองแถม200 บาทเนอะเจ้าแล้วก็มีแม่น้อยต่วนคำมีสีแก้วมีสีแก้วคำมีเนาะเวียงบ้านดงเวียงกาหลงแถม140 บาทสร้างพระธาตุเจดีย์ศรี2 เมืองเนาะแล้วก็มีแม่แสงล่ายอดกันตีบ้านดงเวียงกาหลงสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์ศรี2 เมืองแถม100 บาทนะเอามาแถมมาแถมแม่มาทำเพะมามือกำลังขึ้น มีแม่สำรวยกุลณวันนาพี่น้องบ้านใหม่เจริญเนอตำบลเวียงกาหลงร่วมทำบุญมาแถม100 บาทเนาะขอบคุณนะแม่เนอเอาเลยแม่เอา3 องค์เลยมีที่ไหนจอมมันเจ้าฝ่ายหินมานี่เลยนี่ลองเจ้าวาดมานี่ละฝ่ายหินท่านสมัครมานี่ละแม่เรือนแก้วฟั่นโสภาพร้อมด้วยครอบครัวเนอสันมาเค็ดเวียงป่าเป้าแถม1 ซองนะเอาไปคัดได้อย่างเอามาเลยแม่3 องค์19 บาทถูกที่สุดในโลกมีที่ไหนล่ะเอาเลยแล้วไปจอมเลยเนอะพระรอดพระคงพระเปิมพระตระกูลลำพูนดังๆมาจากวัดมหาวันพุทธาภิเษกเป็นที่เรียบร้อยเอายิบเอาเลยเรื่องเนื้องามๆนั่นกันเนี่ยเรื่องงามๆแม่แสงจันทาแก้วมาจากใหม่เจริญนะฮะร่วมทำบุญแถม100 บาทเนาะสาธุน้องเจมีนี่ก็เอาซองใส่หีบกำเอาซองใส่หีบเพื่อกำมีเพิ่มเติมเนอะแม่อุ้ยสีหน้าเนาะปาษาบ้านสันมาเค็ดเนอะร่วมสร้างบุญพระธาตุศรี2 เมืองแถม1 ซองนะครับเนาะทำบุญพระธาตุแถมเพิ่มเติมในประจวบนางบานสนั่นประสิทธิ์ใน
เนติพงศ์สนั่นประสิทธิ์นายรัตติพงศ์สนั่นประสิทธิ์นางสาวนัทวดีนาวมงคลนะทำ100 บาทเนอะสาธุสาธุอนุโมทนาเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายคือเพิ่นเขียนเนาะป่อเอาละตอนนี้ทางนี้ก็ดูเจ๊อันนี้ใส่นี่ไปหลายปุ้นโอ้อันนี้จะเอาปอนก็หลวงปู่เนอะเอาปอนก็หลวงปู่เดี๋ยวหลวงปู่เอาไม้กันฮะเรียบร้อยแล้วไงตู้ลุงก็เมาอยู่ตั้งหน้าเป็นว่าหลวงปู่คือปอนไปแล้วเนาะใส่น้ำปุ้นก็ได้นะเจ๊ๆนะใส่น้ำปุ้นมันง่ายค่ะก็เรียนเชิญเนอะสดาญาติโยมนี่ไว้กันแล้วก็มีพี่น้องศรัทธาเนาะก็เอามานี่เลยที่ท่านอาจารย์สมัครรายชื่อพี่น้องเมืองฝางมีทั้งพี่หมดเนอะแม่ครูอัมพรขนุนทองนางสาวสลินยาศรีใสนายชาละวันประทุมวันโยธินเนอะนายสุภสิทธิ์นางสุพัชรินศรีใสเด็กหญิงสศิวิภาเด็กชายสุภวิทย์ศรีใสเนอะอันนี้ก็ร่วมทำบุญแถม1 นะพี่น้องเมืองฝางมีเพิ่มเติมแม่จวนและญาติบรรจุพระธาตุจากเมืองฝางแถม1 นะแล้วก็ยังมีอาหารผักอีเม็ดอีกอาหารผักอีเม็ดเนี่ยรับเลี้ยงพระสงฆ์มีขอบคุณเนอะแล้วก็มีเพิ่มเติมแถมมีคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา101.25 เมืองฝางเนอะวัดพระบาทอุดมเชียงใหม่นี่ก็ร่วมสร้างบันไดที่ม่อนสี2 เมืองแล้วก็ณศูนย์การค้าพระเจ้าจะได้ศูนย์การศึกษาสมานข้างไปเลยศูนย์การค้าไปว่าจะเรื่องศูนย์การศึกษามันกลัวปนลูกอู้กะม่อนภาษี2 เมืองสายคุณแม่จงดีเนอะทุกคณะตัวนะและคณะทุกท่านตัวเนอะขอบคุณแม่จงดีเนอะอันนี้หนาปึ๊กเลยเนี่ยตัวแทนของหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์แล้วก็กำลังจะอ่านเนอะพี่น้องเมืองฝางเนอะที่อัปปอนตะกี้น่ะที่อัปปอนตะกี้น่ะมีแม่นิพามนเทียมมนเทียนนะฮะบ้านปิ่นม่อนปิ่นใต้เมืองฝางแถม1 แล้วก็มีขอทานไปเพื่อแม่สีผ่องนี่ก็เนี่ยอันนี้ก่อนร่วมทำ1 เนาะตอนที่พอเขียนวัดก่อสุมาด้วยเนอะก็มีเพิ่มเติมนะแม่สุพันนีกุลวิทะร่วมทำบุญบ้านป่าบงป่าบงเวียงเนอะป่าบงเวียงมาแล้วเปิ้นอยู่บ้านได้ฟังอยู่เนอะแถม1 ป่าบงเวียงก็แม่บัวอย่างแม่กะเนาะแล้วก็มีศรัทธาแม่แก้วพาสุขกันธาเนอะบ้านป่าบงเวียงร่วมทำบุญแถม200 บาทเนอะบ่อเต้าเตินนั้นก็มีนายสมพรนะบ้านหนองยาวนะแถม1 แล้วก็มีตอนนั้นมาก็หมายมีอันนี้การเทศเนอะนางสาวมณีมนเลนะมันเลนะบ้านนันตาลามฝาง400 บาทนู่สาธุสาธุแม่แสงวันนะร่วมทำบุญแถม1 แล้วก็มีศรัทธาแม่คำเกื้อการวงกันเนี่ยนะจากเชียงใหม่200 บาทเด้อแม่คำเด้อบางทีเพิ่นเขียนมาเนี่ยก็อ่านยากเหมือนกันนะถ้าว่าอ่านพิษมาประท้วงตัวเนอะเจ้าของรายชื่อ แม่อวนสุรินตานะจากฝางร่วมทำบุญสร้างพระธาตุเจ้า4 เมืองแถมจำนวน200 บาทนี่ตัวงามเนี่ยแม่คำกะแม่คำติ๊บเบียแม่คำเกื้อการุณวงเนาะตะกี้เนาะเอกะ
อ๋อดีกันดีนะเด้อยินดีเด้อแม่คำเพิ่งเคยโทรเพิ่นฝากมาเนาะยินดีแล้วก็มีป้อนเล็กแม่บัวพันธุ์แม่บัวพันธุ์นี่เนาะบ้านหัวฝายร่วมตำบลแถม1 2เด้อบอมโฮเนอร์มันอยู่ปั๊มโมละอ๋อแม่น้องพรนี่ก็ได้แม่แสงเรือนฮะสุพรรณบ้านฝางเนอะแถม1 2แม่บัวพัดอุลันว่ากุลันกะก็ไก่เนาะกุลันเนาะบ้านต้นซ่านแถมฝางฮะเอาไปเจ้าเอาเชิญกันได้เนอะสดาญาโยมเนาะร่วมทำบุญกินทานด้วยกันก็มีเพิ่มเติมเนอะหมายมีนางธัญลักษณ์กาวีร่วมทำบุญพี่น้อง2 แควฝางแถม1 2แล้วก็มีนางจันศรีสุขาโอ้แม่จันศรีเนอะแม่จันศรีก็มานะแจงหัวรินนะฮะร่วมทำบุญแถม1 2กันเทศเนอะกันเทศในวันนี้นะใส่ฝางนี่ตู้แน่นหนาอยู่นู่นอันนี้ยังฝางกันนะสันมาเคียดยังได้อ่านด้วยดูก็มีแม่หนึ่งแม่นิ้วกันเนาะแม่นิ้วแก้ววันนีร่วมทำบุญแถม1 2นะฮะแล้วก็มีเพิ่มเติมแม่จ้อยฮะแม่จ้อยเมืองใจมาจากอำเภอฝางแถม1 2แล้วก็แม่แววเพ่งขุนทศร่วมทำบุญจากฝางแถม1 2เนอะแม่อำพรบุญกำโอ้บุญกำบุญจูนเนอะแม่อำพรเนอะร่วมทำบุญจากเมืองฝางแถม1 2ตกไปพูดนะเจ้ยเอาใส่ดิ๊กเอาก็มีเพิ่มเติมแม่ทองพินนะฮะบุญยังร่วมทำบุญแถม1 2เชิญนะเจ้าหน่อยสดาญาโยมไปจะร่วมทำบุญทำกุศลก็เชิญได้ปูจาเหรียญทำพี่นะแม่นู้ข้าได้ของดีมาทำเป๊ะนะโอ้แผ่นดวงก็มีนู้แผ่นดวงชะตาอย่างที่พระมหาสมชาติว่านะแม่เลือกเอาเลยแม่ทองพินนะฮะบุญยังแถม1 2เนาะใส่เรียบร้อยนะแม่เนาะมากันหลายนะฮะลุกเอาลูกบ้านมาเลยเอาดีกันส่วนเกินยังแม่สมบูรณ์คำปันบ้านป่าสันป่าในเมืองฝางแถม1 2เนอะขอบคุณเนอะศรัทธาญาติโยมแล้วก็ยังมีเพิ่มเติมก็มีแม่นางเอื้อยโชคภูวดลแถม1 2อันนี้ใส่ฝางทั้งหมดเนอะนี่นะนางดีนายสุขพร้อมด้วยครอบครัวปางปอยตำบลแม่คะอีกกันเนาะรวมทำบุญจำนวน200 บาทเนอะสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์เอามาแถมมีแม่เขาจะร่วมทำบุญมาให้ตังเสียงแล้วก็สุมาเนอะว่าเล่นมาได้เดี๋ยวเปลี่ยนคำก่อนนะตัวลงจะเปลี่ยนกินน้ำก่อนเนอะศรัทธาติจารย์เสาะหาตัวลงตะกี้เนอะตัวลงบ่มีเวลาปั่นปอนฮือเนาะตอนนี้ก็เปลี่ยนตัวลงกรรมให้ตัวลงใดตอนรับศรัทธาญาติโยมให้กรรมเนอะแผ่นตองนี่แผ่นละ20 บาทอันนั้นป่ะเหลือบรรทักเลยป่ะแผ่นตองแผ่นดวงชะตาเนอะเจ้าบรรจุที่พระธาตุนี่ละแผ่นดวงชะตาเปิ่นเอามาปูจาตอนนั้นวางศิลาฤกษ์ตอนนี้ก็ยังปูจาเนาะเอามาเป็นแผ่นดวงชะตาใส่ที่พระธาตุของเขามีอยู่3 องค์อีกไหมก็ปูจาไปเนอะครูบาอาจารย์ตอนนี้ก็อยู่ที่นี่หลายรูปหลายองค์เนอะท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมอยู่ตังบนศรัทธาพี่น้องท่านตุลุงยองเนาะอยู่ที่กองอำนวยการด้วยกันทีนี้ศรัทธาญาติโยมตุลุงนั่งก่อนตุลุงนั่งของเขาเป็นยังตุลุงยองก็อยู่นี้แล้วเนาะอีปอยอีแม่จากเมืองฝางมาตั้งแต่เจ้ากินข้าวต้มกันก่อนเนอะตะกี้อันแล้วเสร็จพิธีตั้งปุ่นแล้วก็ฝั่งลงมาพบครูบาอาจารย์มาถวายจตุปัจจัยสนับสนุนการทำงานของครูบาอาจารย์เป็นการน้ำกับไฟเนาะการจัดรายการอย่างต่าง
โอ้โยมแม่โอ้คนเวียงบ่เป่าบ่ฮู้จักกันแล้วกายกันไปบ่ได้ฮะโอ้น่ะเจริญปอนหันหน้าวันนี้มานี่3 วันละเป็นจะได้พ่องไปกินข้าวก่อนไปกินข้าวต้มก่อนเคยมาฮะใบหิวไอ้อย่างโอ้หนาว2-3 วันแล้วกำลังได้วันนี้โอ้ได้กำลังต้องการพอดีนะโอ้สาธุอายุวันโดสุขังพลังเนอะจะไปหาเจ้าหมูก่อนเจริญปอนเอาอีแม่เปิ่นไปจ่วยปลูกพระเจ้า5 พระองค์น่ะนี่นะไปถึงอุทยานธรรมสุนทรมุนีเป็นตัวแทนของคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชายอมแม่จากเวียงป่าเป้านะเวียงป่าเป้าพี่น้องตังเมืองฝางเนอะตอนนี้เรียบร้อยภารกิจแล้วพบกับครูบาอาจารย์เรียบร้อยทุกรูปทุกองค์แล้วถวายปัจจัยทายธรรมเป็นการน้ำกับไฟให้ครูบาอาจารย์ไปบริหารจัดการเนอะอนุโมทนาบุญแทนครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์อีแม่ยอมแม่จงดีนี่ถ้าจะนักเหลือเปิ่นน้อยเนาะคอยดูแลจัดการเรื่องรถเรื่องราคอยดูแลกับคนเฒ่าคนแก่ที่มาด้วยกันรุ่น70 ปลาย 80 ไปนัก แม่นละอีแม่มหาสมชาติชาตปัญโยเนอะอาตมาเสียงที่ฟังอยู่บัดเดี๋ยวนี้ออกอากาศทางสถานีวิทยุคลื่นสีขาววันตอนนี้ก็ออกอยู่ตอนนี้สัญญาณออกอากาศอยู่เจ้าช่วงนี้ออกมันน้อยอยู่ที่ดอยดังแก้วเพราะว่าเปิ่นออกอากาศวันค่ำเนาะก็เปลี่ยนสลับซับเปลี่ยนกับตู้ลุงยองตู้ลุงยองตีนีเนอะศรัทธาญาติโยมพี่น้องอีปออีแม่มาจากตังเมืองฝางเนาะมาอยู่3 กันรถด้วยกันเนอะเอาตอนนี้ก็กินข้าวกินไปอีปอมาจากเทพเสด็จก่อนนัดกันไว้หลายคนอยู่นะว่าจะมาปะกันเพ่อีหลักนะดีโอ้ดีอะไรเทพเสด็จอ่านให้เปิ้นหน่อยเนอะเดี๋ยวขายยาติ๊กๆมาได้นะบ้านปางปอยแม่ข้ากะแม่ข้าก็แม่ข้าอาจารย์บ้านปางปอยนี่บ้านปางปอยแม่ข้าตำบลแม่ข้าอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นายใจล่านางอ่อนมีแก้วมีแสงพร้อมครอบครัวรวมบุญถวายพระสงฆ์พระอาจารย์ที่ร่วมปฏิบัติธรรมอนุโมทนาบุญอนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายไล่อ่านนี่กำนี่อ่านไปแล้วขออนุญาตกำศรัทธาทั้งหลายศรัทธาพี่น้องนาย3นางติ๊บบ้านปังปอยเหมือนกันอนุโมทนาบุญกับอีปออีแม่หน้านามสุขนะบ้านปังปอยถวายพระธาตุสี2 เมืองแล้วก็ศรัทธานายอินแก้วนางพินพร้อมครอบครัวถวายพระธาตุสี2 เมืองนายนวลนางหนุ่มบ้านปังปอยถวายร่วมสร้างพระธาตุสี2 เมืองปนานยาแก้วนางแดงเนาะร่วมบุญพระธาตุสี2 เมืองจากบ้านปังปอยเนอะนายล่านางใจนายล่านางใจพร้อมเนาะพร้อมครอบครัวนายล่านางไอพร้อมครอบครัวร่วมบุญสร้างพระธาตุสี2 เมืองจากบ้านปังปอยเหมือนกันนายชนาเล็งทะลายหรือเปล่าก็บอกฮู้เนอะสุมาเตอร์ทำมันพิษจะใดเนอะจากบ้านปังปอยเหมือนกันเนาะลุง3 ไปเอี้ยบ้านปังปอยจากเมืองฝางเจ้าอีแม่นายลุงลามพร้อมครอบครัวตานเฮือเจ้ากรรมในเวรจากบ้านปังปอยเหมือนกันเนอะป้าบ้านปังปอยพร้อมครอบครัวร่วมบุญพระธาตุสี2 เมืองอุทิศเฮือเทวบุตรเทวดาปกเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมในเวรอนุโมทนาสาธุกับศรัทธาพี่น้องจุผู้จุคนแล้วถัดจากนั้นลงมาก็มามีครอบครัวป้าปัญญาถวายเทวบุตรเทวดาเจ้ากรรมในเวรร่วมสร้างพระธาตุสี2 เมืองถัดจากนั้นก็หมายมีมูลศรัทธาป้าหนุ่มกดคำบ้านแก
ก่นทรายมูลแม่อายเชียงใหม่ร่วมบุญงานปฏิบัติธรรมสืบสานเจตนาบูชาครูบาอาจารย์อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วถัดจากนั้นลงมาหมายมีลุงคำเป้าปางอายป้าอามบ้านปางปอยฝ่างร่วมบุญถวายงานปฏิบัติธรรมสืบสานเจตนาครูบาอาจารย์อุทิศให้เทวบุตรเทวดาปกเกิดแม่เกิดเนาะแล้วก็ฝากขอบคุณท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมผู้อำนวยการสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาที่ได้เผยแพร่ธรรมะให้ญาติโยมได้ฟังเพื่อประโยชน์ของประชาชนได้แสงสว่างได้มองเห็นสัจธรรมเนาะโอ้เปิ่นเขียนมาดีเนอะอ๋ออีแม่จะถวายนี่โอ้เจริญปอนเนอะแม่วางเลยเอาวางจะสาธุอนุโมทนาบุญเนอะโยมแม่ลาพิสอนบ้านที่14-13หมู่3บ้านดงเวียงกาหลงเวียงปะเปาเจียงไฮ้เนอะถวายเป็นการน้ำกาไฟมาเอาสาธุอนุโมทนาบุญเนอะการนำกาไฟการดูแลอันสถานีวิทยุเนาะสาธุเอาใส่เข้าไปอีแม่ใส่ไปวางเข้าไปวางหันเนอะวางไปเลยเจ้าจะเอาวางวางมาเอาสาธุชัยสิทธิธนังละพังสดทิ้งพระกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยัสสวาสตาวสาจาอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตอายุวันโนสุขังพลังนิพพานังปรมังสุขังเจริญสุขเจริญธรรมทุกผู้ทุกท่านเนอะอีแม่บุญกุศลเนาะศรัทธามูลสถานนางสาวเอมิกากัดคำบ้านป่างปอยร่วมบุญพระธาตุสี่สองเมืองพระธาตุเจ้าสี่สองเมืองหนังสือยิบได้เลยอีแม่คุณครูท่านอาจารย์ท่านมาเอามาเป็นมอบเพื่อศรัทธาญาติโยมเนอะป้อนานสุขนายแปลงแม่ไอนายแปลงนางคำนายแปลงเนาะอันนี้ก็ถ้าจะปังปอยนะเนาะอีแม่เปิ่นเขียนมาเนอะมันเป็นซองของพี่น้องปังปอยมดแม่ไอสังวิเนาะบ้านปังปอยร่วมบุญพระธาตุสี่สองเมืองอนุโมทนาบุญกับอีแม่เนอะบ่ได้บอกจำนวนเงินเนื่องจากว่าเปิ้นเจ้าหน้าที่เปิ้นกำลังจดอยู่อีแม่เนาะก็อนุโมทนาบุญให้อีแม่ก่อนแม่น้อยเตียนวันบ้านปังปอยร่วมบุญพระธาตุเจ้าสี่สองเมืองเนอะอนุโมทนาบุญสาธุอีแม่นี่ก็ร่วมบุญพระเจ้าสี่สองเมืองเนาะแม่ฟองคำยารังสีบ้านใหม่เจริญทำบุญพระธาตุสี่สองเมืองถวายทานเอาไว้ไปหน้าเนอะสาธุอนุโมทนาบุญป่ออกเมืองปัญญาป่ออกเมืองปัญญาบ้านป่างปอยร่วมบุญพระธาตุสี่สองเมืองอนุโมทนาบุญอีปอเนอะแม่นางหลงสามนางบ้านป่างปอยร่วมบุญพระธาตุสี่สองเมืองถวายมานี่ละอีแม่ละเจ้าอีแม่เขียนไว้เลยเป็นเลขาเฮือตุปีเนอะตุลุงเนอะเป็นเลขาอยู่ที่นี่สาธุอนุโมทนาบุญป้าโอน้อยเตรียมมุนเนาะบ้านป่างปอยเจริญสุขเจริญธรรมชยสิทธิธนังลาพังสุธีพระขยังสุขังพลังสิริอายุจาวันโนจะโภคังวุติจะยัสสวาสตาวสาจาอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตอายุวันโนสุขังพลังนิพพานังปรมังสุขังสาธุอีแม่จะเดินปอนอันนั้นปุจจาไปเขียนวันเดือนปีเกิดอะไรไหมมาจังไดใส่หอมพระธาตุเนาะโอเคหอมพระธาตุมาเดี๋ยวจะประกาศแล้วแต่อีแม่สาวแผ่นละสาวไปเลยแผ่นดวงจ้าตาอีแม่เอาไปเลยแม่บัวคลีพรมตันทองบ้านป่างิ้วรวมบุญพระธาตุสี่สองเมืองเนอะจำนวนเงินเดี๋ยวคุณครูอาจารย์เปิดจะเขียนไว้ให้ตอนนี้ยังบ่ได้แกะเด้อแม่คำมูลพรมตันทองป่างิ้วเวียงป่าเป้าเนอะเดี๋ยวเปิดก็จะจดเอาลายใหม่เอาจื่อไว้ให้เนอะแม่จันเพ็ญสิงแก้วป่างิ้วเวียงป่าเป้าแม่สิงคำอินตะวงอีแม่จากตั้งได้ป่างิ้วเวียงป่าเป้าอันนี้แม่สุพินขันทองนางสาวอัมพันธ์อินทวงร่วมบุญพระธาตุสี่สองเมืองเนาะพระธาตุสี่สองเมือง200 บาทเวียงผ่า
สองเปล่าแหละสองเปล่าอยู่ทางใดสองเปล่านี้หมดเนอะตัวลงท่านครูบา40,000อยู่ทางใดฮะสองเปล่าอาตมาบหันเนอะอีปีไผ่ที่หันสองเปล่าอยู่ทางใดครูบาอาจารย์ไผ่หันเอามาส่งให้ยิมเนอะแม่เสาสุดาจันทร์เนี่ยอันนี้ผู้นำบุญเนาะของบ้านปังยิ้วของเฮาแม่เสาสุดาจันทร์ขอบคุณอีแม่เด้อแม่สว่างพัทรพนาภัยของอีแม่ตะกี้เฮาอ่านยังอีแม่ปุจจานี่เลยจ้ะโอ้สุมาตุงต้องนานนี่เลยไหมปุจจาเอานี่เลยเจ้ามูลสถาปสมบูรณ์แม่บัวคำวงนะบ้านสันหลวงโป่งตำบลโป่งเวียงป่าเป้ารวมบุญพระธาตุ42เมือง300 บาทอนุโมทนาบุญเด้ออีแม่ทั้งหลายมูลสถาป้าโอหน่อยเตรียมมุนบ้านปังปอยร่วมบุญพระธาตุ42เมืองนะป้าโอจันแก้วบ้านปังปอยเนาะร่วมบุญมาแหม12เด้อแล้วก็ป้าฟูนามจ้อยกับทัดเนาะร่วมบุญพระธาตุ42เมืองแหม40 บาทมูลสถาขอบครัวป้าอีนามจ้อยร่วมบุญพระธาตุ42เมืองแหม50 บาทมูลสถาก็ร่วมบุญกับนายหลงแม่กับแม่พันธุ์พระร่วมบุญพระธาตุ42เมืองแหม20 บาทโอ้อนุโมทนาบุญเด้ออาฝงพร้อมครอบครัวร่วมบุญพระธาตุ42เมืองดอยนางแก้ว40 บาทมูลสถาลุงเราตอนป้ามีพร้อมครอบครัวทำบุญพระธาตุ42เมืองดอยนางแก้วแหม200 บาทเด้อมูลสถาป้าห้ามเนาะบ้านปังปอยอำเภอฝางทำบุญอุทิศให้แม่โอ้นางใจนางลาและญาติทั้งหลาย100 บาทร่วมบุญพระธาตุ42เมืองที่นี่ศรัทธาทั้งหลายนายวิเชียรนางเราพร้อมครอบครัวร่วมบุญพระธาตุ42เมืองดอยนางแก้วแหม40 บาทเด้อเจริญสุขเจริญธรรมแม่คุณเมยชัยพินโยภาสบ้านปังปอยร่วมบุญพระธาตุ42เมืองดอยนางแก้วแหม20 บาทตอนนี้ท่านอาจารย์พระครูองค์เต้ได้เมตตาเดินต่างมาถึงขอตังน้อยเพื่อนตัวใหญ่นะ อาจารย์ท่านพระครูประหลัดนัตพงศ์ได้มีสมณะเมตตาองค์เต้มาแล้วนึโอ้เปิ้นจองเหรียญต้องเอาไปที่ครูบา40,000นะทุกพี่ครูบา40,000เปิ้นนั่งอยู่น้ำพุนนะก็มีเพิ่มเติมพ่อหลวงวินมูลชัยพร้อมด้วยครอบครัวตาลไปหาอุ้ยน้องเอกหาเนาะอุ้ยน้องมูลชัยแล้วก็นายประสิทธิ์ชัยมูลชัยมูลนะสุมาเริ่มเจ้าว่ามูลชัยป่ะชัยมูลจากเวียงป่าเป้าแถม300 บาทเนอะสาธุแต่นั้นก็มีแม่ระพีพันธ์นะเครือโยจากเมืองฝางถูกต้องเนาะนางสาวประภัยพันธ์นะฮะกองชัยร่วมสร้างพระราชเจดีย์นะฮะแถม200 บาทหลังทกสเนาะถ้าอีรวยเพราะนอนหลังทกสเนี่ย แม่มาริวันนะแม่บนเร็วนะบันขายใครนอกใครในไหนไม่อายบ่น่ะโอ้พี่น้องตุลุงก็มีนะ100 บาทเนอะสาธุอนุโมทนาตอนนี้องค์เต้นมาชนะญาโยมพยาหอมการเต้นนะต้นนั้นน่ะการเต้นน่ะต้นนั้นหิมเสาฮะนึกหอมไอ้สาวไปคนสาวไปมีอยู่ก็ ว่าเล่นมาได้เนอะแต่หอมแต่น่ะเปิ้นตาลแต่เนาะโอ้ขอบคุณเนอะพ่อหลวงวินชัยมูลสันขี้เล็กโอ้หอมเสียงตุลุงแบบปูจาเสียงตุลุงขอบคุณเนอะพ่อวินเนอะส่วนตัวอีหรอจริงอันนี้จริงฝางนะจริงฝางชื่อว่าจริงฝางชัยพุนโยภาสนะฮะร่วมทำบุญเนาะปังปอยพี่น้องปังปอยเนอะร่วมทำบุญโดยแถม1 แล้วก็มีแม่ป้านอันนี้อ่านแล้วเนาะใหม่เจริญครับผมโอ้ไปลืมกันเลิบนึไปลืมกันเลิบอีแม่กะไทยมาเซา
ขอบคุณเนอะครูบา40,000เปิ้นเก็บได้กระเลิบสตังค์กระเป๋าสตังค์แม่เอามาอ่านเนาะแล้วก็แม่เปิ้นก็ฮับพอดีโอ้โยมสมพรรัตนังนี่คือญาติของบุญศรีรัตนังนะจากป่าเมือดใส่อัวเจียนปิ้งมาถวายโดยขอบคุณเนอะพี่ติ๋วขอมากะพี่ติ๋มอาเป้านี่ก็ปังปอยเนอะร่วมทำบุญแถม1 นะฮะเจิญเจ้าหอมการเทศเนอะองค์เทศมาแล้วเปิ้ลเทศม่วนเนอะเสียงหวานเสียงน้ำไหลมีแม่นางบนเราเด็กชายเกลือไกลวันนะฮะกาวินร่วมทำบุญแถม1 เนาะโอ้น้องพรโยมสมพรรัตนังนึอันนี้เปิ้นร่วมทำบุญพร้อมด้วยครอบครัว1,000 บาทปัจจัยสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์42เมืองเด้อขอบคุณเด้อเปิ้นอยู่บ้านป่าเมือดเนาะป่าเมือดตำบลป่าไผ่สันทรายเนาะขอบคุณนะพี่เด้อร่วมทำบุญมา1,000เอาไส้อั่วมาด้วยเพนมาด้วยเนาะขอบคุณเจ้าพรพันธ์ปัญญาบ้านปังปอยฝางร่วมทำบุญแถม1 ไม่เอาอย่างเขียนนี่เลยที่ท่านสมัครเลยนะฮะแล้วก็มีอันนี้ซองเป่าเนอะซองเป่ามีเพิ่มเติมแถมก็มีแม่เขียวนี่บัดได้มาคนเดียวบุ๊กเดียวเต็มล้ำรถเจริญทรัพย์นะฮะร่วมทำบุญสร้างเจดีย์ธาตุแถม1 ไปจ้าจอมนี่เลยเดี๋ยวจอมพูดเลยพี่จอมเลยที่เหรียญนะเด้อจอมที่เหรียญเลยนะเขียนนะกระเซียนหนังสือเดี๋ยวนี่มันใช่ของผมนี่ของผมไม่ได้หรอเจริญพรเจ้ามากับโยมพรเอามาเขียนพุ่นพี่มาเขียนนั่นขอบคุณนะยินดีนั่นเอาอันนี้มาจากกับป่าเมือดหมดเนาะโยมมากับพี่สมพรอันนี้นวลประพัดเลยเนาะนางประพัดนวลประพัดเลยเนาะสุวรรณร่วมทำบุญแถม1 เนาะมาจากพี่น้องป่าเมือดสันทรายแล้วก็มีแม่อัมภัยนะป้อมเนาะ133 หมู่ 7สันทรายหลวงเนาะอำเภอสันทรายแถม1 แล้วก็มีแม่ณนี่เดี๋ยวอย่างนภสรฮะเด็กหญิงน้องนัชยานะฮะสุวรรณขอร่วมทำบุญแถม1 เนอะขอบคุณเนอะสาธุเอานี่เลยนี่3 อันเนี่ย19 บาทเหมาไปเลยมาเลยเอาคุณอันแล้วเอาเลือกเอาพระรอดพระคงนี้พระตระกูลลำพูนเอาไปจ่อมพุ่นเนอะนะพี่น้องเมืองฝั่งพยายามได้ทำมาด้วยครั้งเดียวครั้งสุดท้ายจอมในหีบเลยนะฮะกำเดียวเราจะได้ฟังเทศฟังธรรมตอนนี้เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูปลัดณัฐพงศ์วุฒิศิริเปิ้นได้เป็นเจ้าวาดวัดดอนจันทร์นะฮะก็ได้เมตตาเดินทางมาเดี๋ยวก็จะได้ฟังเทศฟังธรรมกันเนาะเปิ้นเอาสัตพันธ์มาโดยเนอะถึง2 ชุดมกปอเนี่ยมกเอี่ยมมกกำปอเนาะจะได้จุดเทียนชุดละ7 เล่มเอาเลยเลือกเอาเลยพี่เลือกเอาเลยไม่ต้องเอาได้เปลี่ยนเอาเลยเปิ้นหอมถึงปันเนี่ยเมาได้ก้าเนาะอีดูวะน่ะตะกี้เปิ้นหอมถึงปันพี่เปิ้นมีน้ำใจบทตัวเกิดอยู่ที่ปั๊มน้ำมันทุกครั้งที่ตัวลุงเขามานะเอาไส้อั่วก็เอาไก่ย่างก็เฮือมาฉันเพลที่ปั๊มน้ำมันเนี่ยเคยปะหลายเทื่อละขอบคุณพี่สมพรฮะรัตนังอันนี้มหารัตนอุบาสิกาแก้วเพื่อนนั้นได้ร่วมทำบุญโดยพาลูกหลานมาทำบุญลูกน้องเนาะโอ้ยแม่ใจเกินร้อยเนอะแม่เนอะเนี่ยเดี๋ยวแม่ได้นั่งล้อเข็นมาดูใจเกินร้อยนะขอบคุณแม่เนอะภาวนาแม่เจ้าใส่หัวเลยนะสาธุขอให้แม่นี่อยู่ดีมีสุขเนอะบุญรักษากำจูอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีใจหอมพระธาตุเจ้าเชิญเจ้าแม่ก็ขอประกาศรายชื่อและนามเพิ่มเติมแม่อัมพันธ์กองบุญ
กองบุญแท้ๆบริษัทไทยสมุทรไทยประกันชีวิตไทยสมุทรนะสาขาฝางร่วมทำบุญพระราชแห่ง200 บาทเนอะสาธุสาธุญาติโยมมีของดีเนอะพระจะมาเขียนเนอะบันทึกจารึกชื่อที่บนแผ่นเงินแผ่นทองแผ่นดวงชะตานะเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์ไม่ต้องเขียนลง เพราะว่าเราจะได้เอาบรรจุเนาะเขียนชื่อลงนี่เนาะขอบคุณเนอะเกิดวันหยังอีแม่เกิดวันศีลน่ะ พี่น้องเมืองฝางตะกี้มาแต่นึ่งกันรถนะ นึกว่ามาขบวนเดียวกันแม่จงดีขอมใจเนาะเพิ่นมาแถมขบวนนึ่งนะมาแถมนึ่งกันเดียวพี่น้องตังชัยปราการจะมาภาคตอนเจ้าเหมือนกันนะมาก่อนเพลนเนี่ยนะตอนนี้ท่านพระครูอภิวัตจะได้ปั่นปอนให้อีแม่เนอะเอาน้ำยาดมาอีแม่กำฮะน้ำเนี่ยเอาที่ลุงนี่เอาที่ลุงนี่เอาน้ำยาอะมีนี่นะเอาจ้ะพี่เอาอย่างแผ่นเงินไปลองมีนี่พี่อันนี้เขียนนี่เลยนะมาญาติโยมทั้งหลายใจนั่นแหละน้องเจเจมาจอมหีบกำบุญรักษาเนอะแม่เนอะนี่เปิ้นใจถึงใจเกินร้อยขนาดนั่งรถเข็นนะขึ้นมาถึงบนพี่เนาะนะจอมมาแล้วขอบคุณเนอะสาธุสาธุไม่เอาอย่างเจริญพรเจ้ามาไปจะกินจะต้านได้มาม่วนได้วันนี้นะโอ้มันหนูกับพี่น้องเมืองฝางนี่แหละของจะเสี่ยงอย่างก้าเนี่ยพวกมาดำดู พี่น้องเมืองฝางก็เหมาพี่น้องสันมาเค็ดก็เหมาพี่น้องดังเทพเสด็จพี่น้องดังดอยสะเก็ดตัวเอ้าซองไม่ยื่นซองขึ้นตุฮะ มันใครห้าวไปได้สุมาดูฮะโอ้ก็แม่ แม่จันทิพย์อ่ะแม่จันทิพย์มาทุกอ่ะโอ้ฮะพระธาตุได้เขียนได้ทุกโรงงานนะได้ทุกโรงงานเขียนร่วมสร้างพระธาตุเจดีย์ศรีสองเมืองเนาะอ้าวเจิญได้โอ้แม่ขึ้นไปบนเลยแม่เท่าใจเกินร้อยแม่เอ้ยเนี่ยเปิ้นอายุ94เปิ้นขึ้นได้นะโยมไม่เอาอย่างเอาเลยบุญรักษากำจูเนอร์ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายพี่น้องบ้านไกลบ้านไกลมาจากจวดตุรทิศทั้ง4อันนั้นหอมการเทศเนอตุปีนัดเพื่อจะเทศทำเคยฟังก่อนพี่น้องเมืองฝางเสียงน้อยๆเหมือนเสียงมัดซีเสียงมัดเทียนะเปิ้นเป็นเจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์เปิ้นเมตตาเดินทางมาถึงแล้วนะอีกากว้างมันดำจันนักฮะเอาสอนกันเลยดีกว่านะปุตโตเอาเก้าอี้มาเจเอากูเก้าอี้มาซ้ายก็เจขวาก็เจตายกันตู้ขอบคุณเนอท่านเลขาท่านพระครูโสพลเปิ้นได้จัดสถานที่ที่นี่กว้างมาดำจันนักเอาเก้าอี้ที่เป็นจ้อนั้นมาเด้อโองตาลมาเต็มแล้วอันนี้ญาติโยมถวายภัตตาหารเพลก็มีภัตตาหารเพลนี้ก็สำหรับพระสงฆ์ก็มีภัตตาหารเพลนะสำหรับพระสงฆ์ฉันเสร็จแล้วเนอะข้าวต้มข้าวต้มนะโยมเนอะไปใครรับข้าวต้มก็เจิญได้เนอะข้าวต้มมีแถมนักอยู่เนอะพระฉันก่อนนะฮะเนาะอันนี้นะนี่เพิ่งเขียนมาฉันเพลก็เดี๋ยวนี้เพลก็ยังจะมีอยู่ยังเจ้าอยู่นี่เขายังได้ฟังเทศน์ดูเนาะกำเดียวจะได้ฟังเทศน์ฟังธรรมแต่ว่าพี่น้องที่เดินทางมาย่ำและกินข้าวก็ฮับข้าวต้มได้วันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากวัดสันกู่ทองท่านครูบา40,000พร้อมด้วยคณะศรัทธาเปิ้นถวายข้าวต้มตอนเจ้าลำตุลุงเบิ้นไป2เจ้าครับผมตอนนี้ไหว้สาราธนาท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะจะได้ดำเนินการตำบลต่อไปไหว้สาครับขณะนี้เวลา10 โมง
เป็นเวลาที่เฮาตั้งหลายจะได้ฟังธรรมหนึ่งกันเป็นภาคแรกเวลา10 โมงตอนนี้ญาติโยมที่บ่มีภารกิจต่างใดก็หาที่นั่งเรียบร้อยที่หอมก็หอมไปส่วนเพลนั่นก็ต้องได้จัดเตื้อเอาไปตานที่ท่านมหาสมชาติก่อนตานที่ท่านมหาสมชาติแล้วก็ท่านจะได้จัดว่าอันนี้เป็นข้าวเหนียวอันนี้เป็นข้าวหงอันนี้เป็นอาหารกล่องอันนี้เป็นของหวานแล้วก็ปิดท้ายด้วยผลไม้ซึ่งเต็นท์ที่อยู่ข้างศาลานี่ขอจัดไว้สำหรับพระนะโยมเนอะถ้าศรัทธาจะกินก็ศรัทธาก็เอาจัดไว้แต่ละที่แต่ละจุดหลังจากที่พระฉันแล้วญาติโยมก็ก้อยมาหยิบเอาไปกินได้ส่วนการฉันของพระนั่นก็หลายท่านก็บ่ได้มาแต่ว่าเพราะว่าคนที่มาเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่ไปเป็นวันวันนี้ก็หน้าใหม่แต่ว่าที่มาก็ได้ปิกไปบ้านแล้ววันนี้กลุ่มใหม่ก็มาแถมก็ต้องอธิบายแถมใหม่ก็คือเข้าใจกันตามนี้ว่าเฮาบ่ต้องได้ดาเนาะกระเดียวตานแล้วของตานก็เอาไว้ที่ในเต็นท์พระจะรับไว้จัดตรงนั้นเสร็จแล้วพระเพื่อนจะเข้าแถวมารับภัตตาหารเพลตนใดเปิงใจอันยังเพื่อนก็ยิบไปเอาไปฉันที่เต็นท์ของเพื่อนหลังจากที่พระฉันแล้วญาติโยมถึงจะได้กินเพราะว่าจะได้อุปโลกจะได้บ่เป็นบาปเป็นกรรมตอนนี้ถ้าญาติโยมหิวก็มีข้าวต้มอยู่ตั้งหลังศาลาญาติโยมที่มาถึงเจ้าถ้าหิวข้าวจะห้องต้องก็เจิญข้าวต้มนะกลุ่มนี้ฮับปอนก่อนสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีธิคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังปะลังละเน้นมายุกเลยลูกเน้นไปจัดที่เพนเนาะอันนี้มนองเตศมาอันนี้มนองเตศครับแล้วก็ท่านครูบา40,000ก็ถ้าจะสารวนครับการจองเหรียญความจริงแล้วก็ผู้จารในวันนี้จะเป็นท่านพระครูชลทานพิทักษ์ก็เอาไว้เป็นผู้จารเอาคอป้อนนานมีตั้งนี้ก็อาสาสักคนหนึ่งเอาจะไหว้พระหับศีลแล้วก็ฟังธรรมเหตุก่อนแล้วก็กินเนาะ ไหว้พระฟังธรรมแล้วก็ครูบาอาจารย์ถึงจะได้ฉันเข้ากำนั้นก็ทัทธาเขาถึงจะได้กินข้าวเนาะที่หอมก็หอมไปนะญาติโยมท่านทั้งหลายนิมนต์เลยครับองค์เตศศรัทธายกกันเตศขึ้นมาเลยแม่ยิงก็ได้พ่อใจก็ได้เป็นอย่างเพราะว่าม่อนสองเมืองตึงมีศรัทธาประจำที่เพจะเป็นที่เลี้ยงเพนเนอะเต็นสีน้ำเงินนี่นะโต๊ะที่นี่จะเป็นโต๊ะที่พระคุณเจ้าเพิ่นจะได้ฉันครูบา40,000เอากันเตศขึ้นมากำเนอใส่ซองกันเตศอันนี้ปุจจานอย่าเอาไม้ขึ้นมาเพื่อแหมตัวไว้ผ้าห้าศีลป้อนนานมีก็ป้อนนานฮับอาสาป้อนนานคนหนึ่งก็ได้กันเนี่ยสบายนี่เป็นธุระเรื่องก็แต่ว่าคนก็มอกเยอะนะแต่วันนี้เขาเกิดว่าคนถ้าอย่าหลายเลยแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าคนนักกว่าแต่ว่าเนาะก็ได้ร่วมกัน
เอาเนอศรัทธาเนอที่หอมก็หอมไปที่กินก็กินไปที่ฟังก็ฟังไปเนาะก็เดี๋ยวจะได้ฟังเทศฟังธรรมกุเตื้อนี่เข้ากรรมเขาฟังธรรมเมื่อคืนนี่คนเฒ่าลำบากเตียวก็ยากมาก็ลำบากก็เลยฟังธรรมเมื่อวันไหลหาศรัทธาเมื่อไงนี่กัน10 โมงถึง 11 โมงฟังจบก็ได้ฉันเข้าถวายภัตตาหารภาคบ่ายพุ่นก็แถมตนนะภาคบ่ายนี่บ่าย 2 ถึงบ่าย 3นะญาติโยมท่านทั้งหลายก็เจิญเนอะที่หอมก็หอมไปเป็นยังญาติโยมที่เตรียมภัตตาหารเพลมาก็ท่านมหาสมชาติเพิ่นอยู่ลำปางเพิ่นจะนั่งอยู่ที่ประจำที่ญาติโยมที่จะถวายเพลญาติโยมเอามาถึงแล้วก็เอาไปเกณฑ์ที่ท่านมหาสมชาติเกณฑ์แล้วก็จะได้จัดเป็นยังเหมือนตะวานะตั้งวันโภคก็ขอท่านมหาสมชาติประจำอยู่หั่นนะกองอำนวยการก็ตุลุงยองอู้ไปก็ต้องระบายกันบางทีแต่กี้โยมบางคนเอาภัตตาหารเพลมาตำปุ๊บศรัทธาเพิ่นบ่ฮู้นึกว่าโรงทานเพิ่นก็เอาไปกินเนี่ย บ่เป็นหยังอนุญาตไปเพราะเพิ่นบ่ฮู้ไม่รู้ย่อมไม่ผิดแล้วก็เฮาก็บ่มีตู้เจ้าประจำหั่นตยบ่เป็นหยังเนอะอันนี้เอาหาใหม่ก็เดี๋ยวถ้าว่าเพิ่นเทศจบแล้วเนี่ยครูบาอาจารย์เพิ่นจะออกจากตูบจากเต็นท์เพิ่นจะเอาบาตรมาแล้วเพิ่นก็เข้าแถวมาตนในเปิ้งใจจะฉันยังเพิ่นก็จะยิบใส่บาตรใส่ถ้วยของเพิ่นแล้วก็ไปฉันตามเต็นท์ตามตูบหลังจากสิ้นสุดสามเณรตนสุดท้ายแล้วเนนยิบเรียบร้อยแล้วกำนั้นก็อนุญาตให้ศรัทธาเอาไปกินได้เนาะเอาพร้อมแล้วเนาะศรัทธาทั้งหลายจะได้ฟังธรรมแล้วขอกราบนิมนต์ท่านพระครูโสพลปริยัติได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบนิมนต์ครับป้อได้ประเคนขันศีลเลยป้อประเคนขันศีลอันนี้อยู่ในหมู่เทพเสด็จเนาะพี่น้องพงทองพงทองเทพเสด็จไปเคนขันศีลแล้วก็มาอยู่ใกล้เฮาเพะเพราะไม่มีตัวเดียวแต่ว่าก็หายไปใส่ย่ำหายไป ต้อง3 ตัวกะไม่เนี่ย4ก็ได้ล็อกไว้ลุ่มปุ้น2บนเพศ2เนี่ยเอามาใกล้ๆเพศนะอีคานยืนนะอย่าไปแห่ตู้เจ้ากะ อย่าห่างไกลธรรมะคนดิบก็ว่าได้ไหว้พระอาราธนาศีลบ่ได้อันนี้เป็นปุจจารจำเป็นความจริงนี่ต้องครูบา40,000 ดอกแล้วก็วันนี้ท่านพระครูชลทานท่านติดงานศพเพิ่นจุดธูปเทียนแล้วประนมมือเนอะพร้อมกันไหว้พระสมทานศีลเนอะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามาสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิมะยังพันเตติสาลาเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตุติยามติมายังพันเตติสาลาเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะเว
อุติยามติมายังพันเตติสาลาเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิติสรณาคามานังนิทิตังอามะพันเตปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิสาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยามชาปมาทาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุลาเมรยมชาปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทาอิเหสาธุ ก่อนที่จะได้ฟังธรรมนั้นจะได้จุดธูปบูชาคุณพระเดชพระคุณทั้งสามรูปมีพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าพร้อมกับพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลตอนนี้ก็จะได้ขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินได้จุดธูปที่หูปของพระเดชพระคุณทั้งสองหูปพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณและหูปพระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินครับปันปอนเฮือศรัทธาอยู่กัน นิมนต์ครับแล้วก็หลวงพ่อพระครูสันติ
เจติยากรถ้าอยู่เพิ่นไปศพปุณนะครับครับนิมนต์ไปต้อนรับญาติโยมปุณอยู่เนาะเอาถึง2เลยเนาะนิมนต์เมาถึง2เลยแล้วก็ครูบาอาจารย์ถ้าว่าบ่มีภาระอย่างอื่นก็นิมนต์มาบนศาลานี่นะครับเอาบาตรมาตัวเลยเนอะตอนนี้นะครับได้ห่มจีวรเรียบร้อยแล้วก็นิมนต์เอาบาตรมาตัวนะครับถ้าว่าฟังธรรมจบโยมก็จะได้กล่าวคำถวายพระทหารพร้อมกันแล้วเราก็จะได้ไปตักอาหารไปฉันนะครับก็นิมนต์นะครับครูบาอาจารย์ที่บ่มีหน้าที่อื่นใดนะครับลูกเนนถ้ามีหน้าที่อื่นใดถ้ามีหน้าที่ก็ทำหน้าที่ของตนไปก่อนนะครับบางรูปเป็นศาลาเนาะศรัทธาเข้ากรรมนี่มันจะเข้ากรรมอย่างอื่นเข้ากรรมพัฒนาพ่องก็เป็นศาลาพ่องก็เป็นช่างปัดกวาดพ่องก็เป็นหมอยาก็มีวะเข้ากรรมหลายๆอย่างญาติโยมจะหอมกันเทศก็กันเดียวจะเฮ้อป้นนานเปิ้นเอาพานไปเนอะป้นนานเปิ้นเอาพานไปถ้าจะหอมกันเทศเดี๋ยวป้นนานเปิ้นจะเอาพานลงไปเนอะญาติโยมเนอะส่วนของพี่น้องเมืองฝางที่เปิ้นหอมมา 3-4 ปันก็จะได้เฉลี่ยถวายตั้งแต่วันนี้ไปมาตอนเบิดก็แถมรอบ1 บ่าย 2 ถึงบ่าย 3นะศรัทธาตั้งใจเนอหลวงพ่อได้จุดธูปปูชาคุณพระเดชพระคุณทั้ง3ต่อไปก็จะได้ฟังธรรมกันเนาะอันนี้เปิ้นบ่ใจน้อยใจนานนะเนี่ยเป็นคนดิบนะเนี่ยจะได้เป็นมัคคณายกคือผู้นำทางเจิญอาราธนาธรรมก็เอาพานไปเลยตอนนี้ใครจะหอมกันเทศก็ต่อไปฟังธรรมเนอะญาติโยมนิพพานังนิพพานังเยนากาลังธัมมังเยนากาลังสยังบัณฑิตังโนปนาอุทิสิตุงธัมมาธัมโมธัมมังปัจจังอาราธนังกะโลมาใจโยใจโจกจังโมจงมาดลสาธาตันตั้งหลายเฮยสุกาเสห้องแผ้วยิ่งด้วยลาภาอันเจิญสุเทพและดอยตุงเจ้าเจพระสิ่งรุ่งเรืองดีสารูปไว้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สากลโลกวายขจารภายมานเทินอายุยืนยิ่งลอยวาสาวันนาพองโสภาเลิศล้วนโสขายิ่งอาตาตุกมือยามเฮยพาละกำลังล้วนปราบได้หมู่ภัยมานเทินขอย่อหัตถาวันทากราบน้อมตั้งดวงดอกซ่อมมาทุบบุปผาตัวข้าม่อนน้อยกราบไหวทูลสาไตรรัตนาสามดวงเก้าเงาไหวเจ้าสังฆะครูบาอาจารย์ต้นกองวัดงามสั่งสอนม่อนค่าสั่งสอนม่อนค่าขอนอบน้อมในคุณพระรัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณรัตนแก้วเจ้าทั้งสามประการอันเป็นสารณะเป็นติเปิงปกห่มเกศเก้าเกษาแห่งพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทเจ้าข้าทั้งหลายขอย่อมือ10 นิ้วถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระครูบาสังฆะพระสังฆาธิการพระสงฆ์ทุกรูปทุกตนขอเจริญพรธรรมสวัสดีมายังสถาญาติโยมทุกโพทุกท่านที่ได้เดินทางมาร่วมในการในงานภาษีสองเมืองในวันนี้ก็หัวเฮาตั้งหลายได้มาร่วมกันปั่มเปงปารมีในการสร้างพระธาตุพระศรีสองเมืองซึ่งเป็นองค์จำลองของพระธาตุเจ้าเจดีย์ของพระธาตุดอยสุเทพและก็พระธาตุดอยตุงได้มาประดิษฐานณลานพระศรีสองเมืองหน้าตินนี่บุญกินบุญตานสถาตันตั้งหลายเพิ่นว่าปุญญาสะสุโขปุญญาสะอุจโยการสังสมบุญนำสุขมาเฮ้อบุญกินบุญตานของเฮาตั้งหลายนั้นบัดตกสูญหายไปไหนมันจะประดับตนประดับตัวเฮาไปซึ่งการทำบุญนั้นในพระพุทธศาสนาอย่างย่อนั้นก็มีด้วยกันถึง2 ประการได้แก่กอามิสบูชาถือว่าเป็นการทำบุญการบูชาด้วยวัตถุสิ่งของดอกไม้ถูกเทียนต่างๆนานาที่ศรัทธาได้นำมาสักการะบูชาแม้แต่จะเป็นข้าวปลาอาหารนานาต่างๆและประการหนึ่งก็คือการธรรมะบูชาหรือว่าการปฏิบัติตามหลักคำสอนแห่งองค์บวรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังนั้นวันนี้อาตมาภาพจึงจะได้ยกพระธรรมเทศนาเปิ้นเมืองเหนือเรื่องอานิสงส์สัพพทานมีเนื้อหาสาระของการกินการทานต่างๆบอกว่าจะเป็นการเปกโตบวชพระการสร้างพระธาตุเป็นตาลหรือแม้แต่เขาได้มาเอาก้อนอิฐก้อนหินขนก้อนอิฐก้อนหินต่างๆมาก่อเป็นสารูปเจ้าปิมปาพระเจติยธาตุอันนี้อานิสงส์นั้นก็ได้หลายกับศรัทธาญาติโยมของเฮาตั้งหลายจงยินดีในบุญของเฮาที่ได้กระทำแม้ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดขอเฮายินดีในบุญนั้นอันเป็นความสุขอันเป็นปิติที่เฮาได้สร้างเป็นพื้นฐานแห่งการทำคุณงามความดีของเฮาท่านตั้งหลายเพื่อเป็นการทั้งสาเวลาก็จะได้แสดงพระธรรมเทศนาเปื้อนเมืองเรื่องอานิสงส์สัพพทานเป็นลำดับต่อไป
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอกาสามิงกิราสามาเยปัญญาติกาภิกขุอนันตาปาเตลาภิตัวธรรมาสังกายโนลาภติมหาตานังปานเตนาติสาธโวฟังดูราสาปุริสาตั้งหลายตั้งหญิงใจหนุ่มเทาหันมานั่งโยเฝ้าฟังธรรมจงปากันดาจำฟังเฮที่เอาเป็นตีสอนใจลำดับตัวไปบัดนี้และนาบัดนี้แด่เตอกีราดังเฮาจากหูมานี่ยังมีสมัยยากาลาขับหนึ่งสายพระเทวัยสาปัญญูพระพุทธเจ้าโยสาธิสำรันให้ปาเจตวันหารามวันนั้นยังมีเจ้าภิกขุ500 ตนมีมหาอนันตาเถรเจ้าเป็นประธานก็มาไขหูยังอานิสงส์ตั้งหลายอันคนและเทวดาหากได้ปูจาและเฮตานนั้นเล่าก็ควรพากันขอธรรมาเทศนาเสริงพระพุทธเจ้าบัดนี้เตอเมื่อนั้นพระพุทธเจ้าได้ยินกรรมอันเจ้าภิกขุตั้งหลายหากมาเจียนจากกันสานนั้นแล้วพระพุทธเจ้าก็เสด็จออกมาจากคันธกุฎีก็มานั่งเหนืออาสนะในตีธรรมกลางเจ้าภิกขุตั้งหลายพระก็ถามว่าภิกขเวดุราภิกขุตั้งหลายโสเจ้ามาเจียนจากันโดยถ้อยคำอย่างใดนั้นจาเมื่อนั้นเจ้าภิกขุตั้งหลายก็ไว้ว่าผู้ค้าตั้งหลายก็มาเจียนจากันโดยถ้อยคำสันใดนี้ก็มีแลเมื่อนั้นพระพุทธเจ้าจริงกล่าวว่าดุราภิกขุตั้งหลายอันว่าคนและเทวดาตั้งหลายได้มาเฮตานและปูจาก็จากมีพาลาอานิสงส์หากมีตามอันใดปูจาและเฮตานนั่นแหละนาพระพุทธเจ้ากล่าวเต่านั้นแล้วก็ตุมหิอยู่บ่ปากหันแลเมื่อนั้นเจ้าภิกขุตั้งหลายจึงขออาราธนาพระพุทธเจ้าว่าพันเตภาคาวาคาแด่พระพุทธเจ้าผู้ข้าตั้งหลายมาไขหูยังอานิสงส์อันคนและเทวดาตั้งหลายหากเฮตานเป็นตนว่าเขาตอกดอกไม้ลำเตียนหาติสีสายน้ำมันคันธาของหอมตั้งหลายก็มีอานิสงส์อันกว้างควางมากนักนั้นขอพระพุทธเจ้าจงเทศนาถึงอานิสงส์อันนั้นเฮแจ้งแก่ผู้ข้าตั้งหลายแด่เตอภาคาวานว่าพระพุทธเจ้าจริงเทศนาเป็นคาถาดังนี้สัปปะตานังธรรมะตานังชินาติสัพพารติธรรมรติจินาติดังนี้อนันตาดุราอานนท์อันว่าตานั้นมี4 ประการอันหนึ่งปฐมมาตานังอันหนึ่งมาชิมาตานังอันหนึ่งอุตตมาตานังอันหนึ่งมังกรตานังป
ปาธามาตานางนั้นโปคาลายิงใจผู้ใดได้ปูจาโดยเขาตอกดอกไม้เครื่องไล่ลาตาจวนจันน้ำมันได้สร้างกุฏิวิหารพระธาตุเจดีย์โคน้ำบ่อก่อศาลาแปลงขวาเฮาคันใดก็ดีสร้างธรรมานาสนานังเทศนาธรรมจอตุงจอตองตั้งจองเสือศาสตร์วิพัฒน์ยัวยานสิวิกายชัดจองก็ดีสร้างสาราดอกบัวอันหอมเป็นตาลอันว่าตาลตั้งหลายเก่ามานี้ชื่อว่าปาธรรมตาลก่อนแลส่วนว่าโปคาลาผู้ใดเฮตานว่าโทอันใดอันหนึ่งดังอันเกิดมาในภาวะจะได้ก็เตียนยอมมีพ่อแม่พี่น้องก็ยอมเป็นแก้วแก่ตนหากมีแก้วสหายเป็นแก้วแก่การตกเมื่ออันหนึ่งเกิดมาในจะได้ก็มีเนื้อตนอันงามมากนักมีเข้าของสัมปติมากนักมีอายุมันยืนยาวในภาวะจาดนานใด12กับจริงจากเสียงอานิสงส์อันใดเฮตานเครื่องฟงอันกล่าวมานั่นแหละนะมาชีมาตานางปูคาลาผู้ใดเฮตานยังเข้าสลากแลสังฆาพัดและข้าวจังหันเฮเป็นตานแก่แก้วทั้ง3ก็มีพาลาอานิสงส์มากนาปูคาลาผู้เฮผ้าขาวพาจีวาระเป็นตานมีภากฐินเครื่องอาถาบริขารก็ดีได้สร้างพระพุทธรูปเจ้าก็ดีได้สร้างธรรมเทศนาและได้เฮพากัมปีเป็นตานก็ดีได้บวชเป็นสามเณรและอุปาถ้ากรรมเป็นภิกขุก็ดีได้ยกเอาลูกผู้อื่นมาเป็นลูกตนก็ดีได้ปลูกไม้ยางต้นไม้สารีมหาโพธิ์ก็ดีได้เอาทรายมาใส่ขวางแก้วตั้ง3แลขวางไม้สารีมหาโพธิ์ก็ดีได้กวาดวัดวาอารามก็ดีได้กระทำบุญตั้งหลายฝูงนี้ได้ชื่อว่ามาชิมาตานขานและนักบวชตนได้แล้วธรรมาภาวนายังคนวิปัสสนาก็ดีพรหมวิหารก็ดีได้ชื่อว่ามาชิมาตานังนั่นและมังกลตานังโปคาลาผู้ใดเฮตานเครื่องอาถาบริขารเป็นตานแก่พระพุทธเจ้าก็ดีเฮตานแก่ภิกขุสังฆเจ้าตนเป็นอรหันตาก็ดีปุคลาผู้นั้นเกิดมาในภาวะจะได้ก็เตรียมยอมได้นุ่งทารงเสื้อผ้าหันดีงามใครได้วัดโทอย่างใดก็ได้ด้วยง่ายจากเป็นติห่างแก่ใจคนตั้งหลายโจภาวะจาและนาประการหนึ่งก็จากประกอบโดย10 ประการมีพญาปัญญามากนักแลดูราอนันตโยโปคาโลอันว่าโปคาลาผู้ใดได้เฮตานยังพากาถินแก่เจ้าภิกขุตั้งหลายเฮตานผ้าบางโสกุลแก่เจ้าภิกขุตนอยู่ป่าสังงัดก็มีอานิสงส์ต่างกันและแม่นานิสงส์พากาถินนั้นโปคาลาผู้เฮตานนั้นมีอานิสงส์มากนาเกว่าใดเป็นเต้าพญาจากได้เป็นพระญาจักรวาติราชกหาบดีเศรษฐีมีเข้าของสัมปติมากนาก็โดยอานิสงส์อันใดเฮพากฐินเป็นตานนั่นแลแม้นว่าจากผาตานาใครเป็นพระพุทธเจ้าและอรหันตาก็ปันได้ถึงแลอานิสงส์พาปังโสกุลนั่นอุปมาดังใจผู้หนึ่งจากว่ายน้ำมหาสมุทรอันกว้าง
ได้90,000โยจานาก็หาตีจากงานปันรอดปันเถิงฟังกำนาบ่พี่มีแลปันดังใจผู้หนึ่งมีกำลังมาขี่มาสินโทวาตัวหนึ่งไปในอากาศอันเป็นหันปันนาก็มาขายไปดูขอฟ้าจากข้าววานก็กล่าวว่าดูรามาแก้วสินโทวานมึงจูงไปเอากูไปดูขอบจากข้าววานแดดเตอมาสินทูตัวนั้นสยองเคินไปโซอากาศก็ได้8 ปันวาแล้วก็ยืนโยฮันบอกไปใจผู้นั้นก็กล่าวว่าเจ้าจงไปตามกำลังเตอยามนั้นมาก็ไปตามกำลังแห่งตนพระมารวาลัดมือเดียวก็ไปรอดไปเถิงขอฟ้าจากกาวานบาดเดียวโปคาลาผู้ใดมารำเปิงหายังสังขารธรรมหันบ่มันบ่เตี้ยงและเข้ามาบวชในศาสนาแห่งตถาคตเป็นสามเณรก็ดีเป็นภิกขุภิกขุณีก็ดีแม่นจักพัฒนาเป็นอรหันตาก็จักได้เถิงก็ด้วยอานิสงส์อันใดเฮอพาปังโสโกนเป็นตานอุปมาดังใจผู้หนึ่งว่ายน้ำมหาสมุทรอันหาแห่งบ่อได้แลเฮอเสียศีลดังอันจริงใดเชื่อว่านักบวชบ่ได้เฮอหักษาศีลตนเฮอดีเป็นดังทรายและจามารีอันหักษายังปีกและแห่งตนบ่เฮอหล่นหายเสียดังอันแลได้เชื่อว่านักบวชศรัทธาแต่แลก็โดยเสวยพลาอานิสงส์เฮอเสียงจิราการนั้นนับว่าได้16 กามันอยู่เป็นสามเณรนั้นแล้วบวชเป็นภิกขุก็ได้เสวยพลาอานิสงส์32 กาปุกะละผู้ใดเฮอตานยังเครื่องอัฐาบริขารและสัพปทานตั้งมวลแก่ภิกขุสังฆาเมื่อเขาโยปริวาสกรรมก็ดีได้ปลูกไม้สรีมหาโพธิ์ได้สร้างพระพุทธรูปก็ดีได้จ้างผู้อื่นแต้มเขียนทำหรือโดยมือตนก็ดีเฮอปูจาเอาโดยเข้าตอกดอกไม้เข้าของเงินคำก็ดีฝูงนี้ได้ชื่อว่าอุตตมตานการว่าโจตีตายก็ได้เมื่อเกิดในจันฟ้าจตุมหาราชิกาได้5 ปันปีติบก็ได้จากลงมาเกิดในจันฟ้าตาวาติงสาได้ปันปีติบจากลำดาบเคินไปถึงจันฟ้าปรินิเมตสาวดีในตีนั้นได้10,000 ปีติบกันว่าเมียนอายุจากตีนั้นก็จากลงมาเกิดในทวีปตั้งสีเตียนยอมเกิดในคาโกนอันพระเสริฐประกอบไปด้วยเข้าของเงินคำหากนักบ่อหอนจากได้เกิดในบ้านนอกของเมืองสักเตือแลพระพุทธเจ้าเทศนาอุตตมตานดังนี้แล้วตีนี้พระพุทธเจ้าจากเทศนายังมังกลาตานผู้มีพญาเปิงหูแลมังกลาตานเฮนาปะเตลาพิตัวปะเตวันเนดุราอานันตาปุคาลาอัลลาสยังมัชเชลธรรมกัมธานีมาภาวนาพุทธคุณก็ดีพรหมวิหารก็ดีเอาอันใดอันหนึ่งเป็นมิตรสหายเฮอมันเฮอโกงแล้วปฏิบัติไปใจแม่นว่าได้3 วัน 7 วันก็ดีแม่นว่าจากภาวนาประมาณเช่นแม่ไก่กลมกินน้ำดังอันก็ดีก็จังมีพาลาอานิสงส์ได้แสนโกรธกับแลสัพปทานตั้งมวลมีอานิสงส์มากนักมีเข้าของสัมปติก็มากนักอันว่าสัพปทานตั้งมวลอันใดก็ดีแม้นว่าเป็นกรรมปีก็ดีก็เป็นกุศลส่วนบุญอันกว้างขวางมากนักบ่อาจจะการนานับได้ยังพาลาอานิสงส์อันนั้นแลอันนี้ชื่อว่าการสร้างหนทางและกองบุญอันใหญ่เฮอได้เข้าสู่นิพพานเจ้าแลได้ชื่อว่าสร้างหนทาง
และเพียวทางโหนต่างและหาตีจากเพียบเตรียมบ่ได้แลเหตุดังอันพระพุทธเจ้าจริงเทศนามังกลาตานอันนี้บัดนี้จากเทศนาว่าดูราภิกขุตั้งหลายผู้มีปัญญารำเปิงหันยังกุลและบนและกุศลาอันจักเป็นแกนสารเป็นตีจังตีเปิงแก่ตนก็หักเหือโอปาถากหักษาพ่อแม่และผู้เฒ่าผู้แก่ครูบาอาจารย์เพโคและสามเณรนักบวชตั้งหลายและเฮตานเข้าน้ำปัจจัยตั้งสี่ก็ดีได้โสมาคารวะยามเมื่อเขาวาสาออกวาสาได้โอกาสอาราธนายังของตานแห่งตันก็ดีก็เอาเข้าของนั้นมาพาเฮเป็นสามส่วนได้เฮแก่ผู้โอกาสนั้นหนึ่งส่วนเหตุดังเรอและว่าหันจาปุนนั้นก็เฮสังฆกรรมตั้งสามส่วนนั้นเฮได้แก่ผู้เฮนั้นสองส่วนแลโปคาลาโพโอกาสเฮแล้วยังเจตนาตานอันนั้นเกิดมาในจะได้ก็จังมีเสียงอันม่วนไพเราะหาโพจักมาเสมอบ่ได้แลคนตั้งหลายฟงได้โอปาถากพ่อแม่เฮตานยังปัจจัยตั้งสี่ก็ดีกันว่าตายจากเมืองคนก็จากเอาตนเมื่อเกิดในจันฟ้าเลิศเสวยเตปาสามปาเตอันยิ่งนักได้ปันปีเทพตกจันแล้วกันว่าได้ลงมาเกิดในมโนสาโลกเมืองคนได้เอาตนเมื่อเกิดตีดีก็เป็นโศกทุกข์ภาวะจาและนาอันจากได้ไปเกิดตีให้ก็บ่มีสาขามานี้ชื่อว่าสาภารตีธรรมารตีชีนาตีนั่นแหละนะตาสมาเหดังอันโปคาลาผู้ใดได้เฮตานโดยใจใส่ศรัทธาจากมีพลานิสงส์มากนาก็จากได้สุขในเมืองคนและเมืองฟ้าและนิพพานเป็นติแล้วบ่อยาจะและนะเตสนาปริโยสาเนสาธิกาในเมื่อแล้วธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าปางนั้นเจ้าภิกขุตั้งหลายลังพ้องก็ได้เถิงโสดาสกิตาคาอรหันตาตามบุญสมปานแห่งตนอันใดกตาธิการมาแต่ก่อนก็มีวันนั้นแหละนะพาโหจนาส่วนอันว่าคนหญิงใจตั้งหลายก็ได้ถึงโสตาปฏิภาลาทุกคนก็มีหันแหละนะสัพพะตานังนิสังสานิทิตังกิญาอันเก่ายังอานิสงส์สัพพะตานก็บังคมสมเรศเดนตีกองกำเนอตีกองกำสาธุสาธุสาธุได้ฟังธรรมอานิสงส์สัพพทานโดยพระโคปลัดนัทพงศ์ทิตะพุทธศิริเจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์ตำบลเวียงกะหลงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ขอได้เชิญตัวแทนศรัทธาวัดศาลาตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ที่มากับหลวงพ่อพระครูโชติสุวรรณสอนเจ้าอาวาสวัดศาลาเชิญศรัทธาเป็นตัวแทนมาประเคนกันเทศสัก1 คนเจริญปอนตัวแทนของศรัทธาวัดศาลานำแพร่หางดงวันนี้ได้นำพระพุทธรูปมา3 องค์จะได้เอาใส่เจดีย์ถึง3แล้วก็มีในบาทท่านเต็มบาท
แถม1 บาทแล้วก็ปัจจัยแถมส่วนหนึ่งได้รวบรวมมาประเคนกันเทศศรัทธาเฮาปนมมือเนอประเคนแล้วก็จะได้รับปอนในพานตัวเกณฑ์ในพานตัวเรียบร้อยฮับปอนแล้วก็เราจะได้กล่าวคำถวายภัตตาหารเสร็จแล้วครูบาอาจารย์ก็จะได้อุปโลกภัตตาหารแล้วก็ถวายทานภัตตาหารต่อไปเอาปอนการเทศเถวก่อนเนอเชิญทุกท่านรับปอนยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาขะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังขิปะเมวะสมิชฉันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาเอวังหนตุสัมปติชามิอิมินาภิคาหารธาเนสหปริวารธาเนนะอเพสะอาสาธารณะโลกิยะโลกุตระสัพพสัมปตินังนิปานะปัจจโยโหนตุโนนิจังดีละอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีสรีสุภมังกละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตั้งหลายบัดนี้ไม่มีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาตั้งหลายได้ปั่มเปงปารมีสร้างพระธาตุพระศรีสองเมืองในโอกาสที่คากาละบัดนี้ยามนี้น้อมนำมาเป็นยังมัทุบบุพาราชาดวงดอกเขาตอกดอกไม้และลำเตียนเป็นเครื่องขีญาปูจายังรสธรรมมาเทศนาผูกนึ่งชื่อว่าอานิสงส์สัพพทานมาสร้างถวายเป็นทานบุญใดกุศลใดอันเกิดจากกรรมกรรมภาตนาแห่งตนตัวชาวสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาตั้งหลายจงเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยหนุนน้อมเมื่อท่านตั้งหลายจงเจริญไปด้วยยังอายุวันณะสุขะภาละปฏิภาณธนสารสมบัติเหมือนกันกุโคกุคนนั่นจุงจักมีเตียงแต่ดีลีตามดังคาถาบาลีแห่งองค์สรีสัพพัญญูพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เทศนาไว้ว่าสปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาตนาสิริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุต่อไปจะได้กล่าวคำถวายภัตตาหารเนอะก่อนที่จะกล่าวคำถวายภัตตาหารนั้นก็เชิญคุณสุมาลีใจตาตัวแทนของแม่อุ้ยจันทร์แสนสมบัติได้มาประเคนยอดตาลผ้าห่มเจริญปอนขึ้นมาตั้งบนนิมนต์ท่านพระครูโสพลปริยัติเป็นตัวแทนคณะสงฆ์กำฮับตาลกำครับที่ท่านพระครูประเคนที่ท่านพระครูโสพลปริยัติเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดเชียงรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ไว้นี่นั่งนี่ก่อนวัดพระสิงห์เป็นตัวแทนของศรัทธาเฮาตั้งหลายตัวแทนของคณะสงฆ์โยมเปิ้นเป็นตัวแทนตานผ้าห่มตั้งแต่วันแรกอาตมาก็นึกว่าผืนถูกผืน600ก็แล้ววันนี้ก็เอามาตานแถม10 ผืนต่อไปกล่าวคำถวายภัตตาหารครูบาอาจารย์ที่อยู่ตามตูบตามเต็นท์กำเดียวเกียมเอาบาตรเอาภาชนะมานะครับถวายเสร็จแล้วอุปโลกเสร็จแล้วก็จะได้นิมนต์พระสงฆ์เปิ้นมาฉันภัตตาหารวิธีการฉันภัตตาหารก็ญาติโยมบ่ต้องได้ดาถ้วยดาจ้อนบ่ต้องดาขนตกอะไรอย่างครูบาอาจารย์เปิ้นจะมายิบครูบาอาจารย์ตนในเปิ้งใจอันใดเปิ้นก็จะมายิบไปเองญาติโยมบ่ต้องไปกังวลเปิ้นยิบไปแล้วเปิ้นก็จะไปฉันตามตูบตามเต้นของเปิ้นจนถึงเน้นสุดท้ายจบก็เป็นของศรัทธาต่อไปนะก็เชิญทุกท่านว่าตามท่านพระประหลัดจำนันต่อไปนี้นิมนต์ครับ
ขออนุญาตบอกแป๊บเน้อท่านพระครูประหลัดณัฐวงศ์องค์เตศได้น้อมถวายกันเทศทั้งหมดไว้กับม่อนพระศรีสองเมืองที่เขาได้ร่วมทำบุญกันมาบอกว่าบนต้นในพานเน้อศรัทธาญาติโยมสาธุพร้อมกันเน้อสาธุสาธุสาธุไปเกณฑ์พระเดชพระครูสุพลนำกรรมเนาะนี่แหละพระสงฆ์ข้าเจ้าก็ใครทำบุญศรัทธาญาติโยมเนาะตอนนี้ได้ประเคนต่อหมายความว่าทรงบุญต่อเนาะอนุโมทนาท่านพระครูประหลัดณัฐวงศ์ตัวน้อยเดียวนะเขานึกว่าเป็นเน้นนี่พานนี่แหมท่านพระครูพานนี่แหมตัวน้อยเดียวของห้องเน้นนี่เอาผ้าสังฆาปาดบาบบวัดเข้าเน้นกะอีเนาะเอาละกล่าวคำถวายศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตั้งใจว่านะโมพร้อมกัน3จบเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมายังพันเตภัตตานิสัปปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิภัตตานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากันเจวะมาตาปิตุอาดีนันจาปิยชนานังทีครตังหิตายะสุขายะข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้แก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารกับทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายและแก่ญาติทั้งหลายผู้ที่ล่วงลับไปแล้วมีมารดาบิดาเป็นต้นด้วยสิ้นกาลนานเถิดสาธุ ขออนุญาตหลวงพ่อพระครูโชติสุวรรณสอนแล้วก็ท่านพระครูโสพลปริยัติตลอดจนถึงครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับยักเคพันเตสังโฆปฏิชานาตุขอพระสงฆ์ทั้งปวงจงฟังคำข้าพเจ้าบัดนี้มีตายกตายิกาคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้น้อมนำมาถวายภัตตาหารอันว่าภัตตาหารทั้งหลายทั้งมวลนี้เป็นสังฆทานย่อมมีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่มิได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หามีได้มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้แจกกันตามที่มาถึงฉะนั้นพระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรหรือไม่เห็นเป็นการสมควรถ้าเห็นเป็นการสมควรจงนิ่งอยู่ถ้าเห็นไม่เป็นการสมควรจงทักท้วงขึ้นท่ามกลางระหว่างสงฆ์บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงนิ่งอยู่ข้าพเจ้าจักรู้ได้ว่าเป็นการสมควรแล้วจักทำการแจกของสงฆ์ในกาลบัดนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอายังปัทมะภาโคมหาเถระสะปาปุนันติส่วนที่หนึ่งย่อมถึงแก่พระเถระผู้ใหญ่ผู้มีอายุพรรษาสูงเหนือกว่าข้าพเจ้าอวะเสสาอัมหากังสัมมเนรานังอุปาสกะอุปาสิกาตานังสัพพะสัตตานังปาปุนันติส่วนที่เหลือแต่พระเถระผู้ใหญ่ย่อมถึงแก่ข้าพเจ้าพระภิกษุสงฆ์จนถึงสามเณรรูปสุดท้ายที่เหลือแต่สามเณรรูปสุดท้ายย่อมถึงแก่อุบาสกอุบาสิกาคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่เหลือแต่อุบาสกอุบาสิกาคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายย่อมถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายตัวเล็กตัวใหญ่ตัวน้อยขอให้ทุกท่านได้ฉันได้บริโภคตามอัตภาพสมควรแก่ทุกท่านด้วยเทินข้าพเจ้าได้แจกของสงฆ์เป็นที่ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตแล้วพระสงฆ์ทั้งปวงเห็นเหมาะสมจงให้สัทธสัญญาณสาธุการขึ้นพร้อมกันเทินสังโฆรุจติสังโฆรุจติสังโฆรุจตินิมนต์พระสงฆ์ครับส่วนที่บนนี่ก็ศรัทธาจัดมาบนนี่สัก 3-4 ชุดนิมนต์หลวงพ่อพระครูโชติสุวรรณสอนอาคันตุกะแล้วก็หลวงพ่อพระครูปฏิพันธ์ธรรมทินได้ฉันตรงบนนี่นะครับพระครูโสพลตัวเนาะครูบาอาจารย์เพื่อนจะได้อู้กันจัดขึ้นมาตรงบนนี่ชุดหนึ่งเนาะให้ครูบาอาจารย์พระเถระตรงบนนี่เหนือจากนั้นก่อนนิมนต์พระครูบาอาจารย์ที่มาปฏิบัติธรรมร่วมกันศรัทธารอพระสงฆ์เปิ้นได้ยิบภัตตาหารไปเสี่ยงก่อนเนอะแล้วก็ศรัทธาถึงจะมาเอาแล้วก็ไปนั่งกินตามที่ต่างๆของญาติโยมทั้งหลายเนาะเอาปอนไปตัวเลยเนอะญาติโยมเนอะเอาปอนเนอะสัพพโลกาวินิโมโตสัพพสันตาภวาจิตโตสัพพเวลมเตกันโตเนปุตโตภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุเขเทคาภวะอภิวาตนาเสเลสเนจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาทันติอายุวันโนสุขังภะลังนิมนต์นะครับนิมนต์ตุลุงท่านมหาสมชาติฉันเรียบร้อยละนั่นปั่นปอนแล้วนิมนต์ฉันเลยก่ะขั้นเวลาจะนี่นิมนต์ก่อนเลยไม่ต้องรอปอนครับท่านมหา10:45ท่านมหาฉันเลยบ่ต้องรออย่างเพราะว่าเดี๋ยวจะได้เปลี่ยนตุลุงยองตำบลนิมนต์ครับตุลุงยองขั้นก่อนครับขั้นรายการก่อนเวลามันจะเงียบวันนี้บริหารเวลาผิดพลาดไปหน่อยพิธีกรโฆษกเดี๋ยวตุลุงก็จะดีฉันเข้าต้องเฮือตนได้ตนนึ่งฉันก่อนแล้วแหมตนนั่นก็จะได้เป็นโฆษกนิมนต์เลยครับตุลุงขอบคุณครับท่านพระครูครับเจริญเนอญาติโยมตอนนี้ก็กำลังมาพี่ไอ้มาด้านนี้เนอะที่อาจารย์สมัครขอบคุณนะพี่น้องศรัทธาที่เปิ้นมากันหลวงกันหลายมากหน้าหลายตาไว้สาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูโชติสุวรรณสอนพร้อมด้วยศรัทธาเนอะเปิ้นเอารถเมล์เล็ก2 แถวมาร่วมทำบุญในปัจจัย 2,100 บาทเนอะขอบคุณนะครับเนอะพี่น้องจากน้ำแพร่ตำบลน้ำแพร่นะฮะสำหรับวัดศาลาวัดครูบาเจ้าเนาะวันนี้เมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูโชติสุวรรณสอนและพี่น้องศรัทธาทางสายชัยปราการก็มาแล้วเนาะหนองบัวชัยปราการเดี๋ยวจะจองเลยถ้าจองพระนี่ทำบุญเนอะจองพระนี่ที่ครูบา40,000
ถ้าจะจองถ้าจะมาเอาของดีมาเอานี่3 อันเนี่ย20 บาทเอาไปองค์3 องค์ทีแรกว่า3 องค์100เดินลดเป็น พิเศษมันจำหน่ายมันเคยออกอะกูเตอร์ใน3 องค์100เดี๋ยวนี้3 องค์ใน19 บาทลดเป็นพิเศษสำหรับพี่น้องฝางหลายที่หลายตังเอาเจิญเลยเจ้าสดาเนาะ เจริญพรขอบคุณพ่อกำนันสีทานด้วยเด้อจะเวียนไปทางเชียงใหม่ไปซื้ออะไรเดี๋ยวจะปิกมาหอมก็มาสั่งจองพระตัวเองนะครับเนาะเอาเลยแม่อันนี้มีเด้อสดาเด้ออันนี้ใส่หยิบเลยนะประกาศไปแล้วเรียบร้อยเราลงชื่ออะไรถ้ามาร่วมทำบุญนะแจกกันหนังสือธรรมะตัวเอาเลยไม่เอาเหล็กโกนขีดเอาเหล็กโกนเขียนอะไรเป็นโกนดูลุงก็ตะปูนะเอาไปเลย19 บาทเอาไปเลยเจ้าจะเขียนแผ่นทองแผ่นดวงมงคลแผ่นดวงมหาราชก็เจิญได้นะโอ้เป็นที่น่ายินดีเจ้าปีในน้องศรัทธามากหน้าหลายตาในเมตตาบารมีธรรมนะครูบาอาจารย์หลายวัดหลายวานะหลายที่หลายต่างบูชาเหรียญตอนนี้นะโยมบูชาวัตถุมงคลตอนนี้เลยเจ้าแล้วก็ศรัทธาที่จะร่วมบุญกุศลจะสั่งจองอย่างก็ดีก็เจอนะโอ้โหตัวหนังสือน้อยนายเมฆนางมาลีพุงขาวนายสุภชาตินะนายสุภชัยพุงขาวจากแล้วก็อาจารย์อาจารย์อำเภอแม่ออนเนาะเชียงใหม่ร่วมทำบุญเนอะจำนวน1 2ตามไปหาป้อนนวลขอบคุณเนาะแล้วก็นายเมฆนางมาลีพุงขาวนายสุภชัดก็ร่วมทำบุญรวมกัน100 บาทเนอะสาธุนะฮะเอาเลยยิบเลยไม่เลือกเอาเลยแม่โอ้ขอบคุณเนอะนายเมฆนางมาลีพุงขาวจากแม่ออนเนาะถวายอาจารย์ตุลุงใจวัดตุลุงยองขอบคุณนะวันพัดหน้าหน่อยจะได้ฟัง เป็นการเต้นขอบคุณนะแม่เอาจอมเลยแม่เอาจอมเลยเจริญพรเจ้าสาธุโยมเลือกเอาเลยแผ่ข้าได้ของดีมาดามพี่ของฟรีไม่มีในโลกแต่ข้าได้โชคลาภมาเพ่ อันนี้เป็นพระรอดพระคงบรรจุได้เลยนะแม่เนอะวันนี้โอ้ฟังธรรมตะกี้เป็นดีม่วนได้เปิ้นเทศธรรมอย่างน้ำไหลอาจารย์ท่านพระครูปลัดณัฐพงศ์จากวัดดอนจันทร์เอาอีแม่จะได้ของดีมานี่จอมได้เลยฮะจอมได้เลยจดเอาลายหมายเอานามจดชื่อเสียงเรียงนามขอบคุณคุณแม่จิรพันธ์โมป้อเดิมนั้นสั่ง5 ต้นเพิ่มเป็นอีก5 ต้นเป็น10 ต้นสำหรับต้นเฟื่องฟ้าจะเอาสีแดงสีขาวจะเอาดอกสีลายโหมีก้าดอกสีลายฮะเอาเลยจอมนี่แหละไปเอาเลยมันจะเอาไปกรอบนะแม่เขาเอาไปจอมนี่ฮะเนาะนี่พระคงเนอะอยู่โยงคงกระพันนี้พระรอดอยู่รอดปลอดภัยอันนี้พระผงแม่อันนี้จอมเลยอธิษฐานจิตจอมนี่นะเอาก็ได้ของดีก็มาเนอะสถานเนอะตอนนี้ครูบาอาจารย์ได้เมตตารับเอาภัตตาหารไปเจ๊เก็บเพื่อตุลุงนะกะวิตายเหรอกะ ว่าเล่นได้เด้อมีเผื่อโยมด้วยนะเยอะแยะมากมายอาหารทิพย์อาหารเทวดานะญาโยมเพราะว่าไม่ต้องกลัวอดมีทุกอย่างนะสำหรับในงานนี้ดูพี่น้องทางเมืองฝางชัยปราการเนี่ยบุกเดี่ยวเต็มลำรถตู้พี่น้องทางสายเมืองฝางมา3 การรถตู้พี่น้องทางสายชัยปราการไม่ทำรถตู้นะชัยปราการหนองบัวแล้วก็พี่น้องทางปุ้นแถมเนอสันมาเขตกาเทพเสด็จกาทางดอยสะเก็ดแล้วก็ทางวัดศาลาตำบลน้ำแพร่โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูโชติสุวรรณสอนแล้วก็พี่น้องสถานไม่เข้าหรอกไม่เข้าหรอกมันใหญ่แล้วไปไม่เข้าวางมันนี่ก่อนเอาเลยฮะแม่จะเอาอย่างก็มาเลยเนอะโอ้วันนี้ใส่ทานบุญอันนี้3 องค์นี่19 บาท20ไปมันมีสตางค์ย่อยทอน20 บาทเนาะเอาตาลเจ้ากรรมนายเวรนะบาทเนาะจะเอาอยู่มาเอาก้าเนาะ เอาเลยเอา3 องค์นี่เอาไปเลยเอาไปจอมนะแม่เด้อทำหลับขวามือนั้นเอาใส่ผ้าผง
พระพงก็อย่างนี้นะถ้าทางซ้ายมือนี้เป็นพระเหรียญเนอะเอาเลยพี่เอาตามปูจาเด้อศรัทธาเด้อแล้วก็อันปุ้นในพุ่มเงินพุ่มทองทางขวามือเขาจะเอาดำบุญอุทิศถวายเพื่อกับครูบาเจ้าถึง2 องค์นะมาเลยเจ้าเจิญในนี้พี่น้องชัยปราการเนาะพี่น้องชัยปราการหนองบัวมาแล้วอันนี้โยมคุณแม่ศรีธรเปรมจิตอันนี้พี่น้องจากหนองบัวชัยปราการเปิ้นบุกเดี่ยวเต็มลำรถตู้นะร่วมทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยจะทอนอยู่ก้าฮะทอนหน่อยเอาขอบคุณเด้อคุณแม่ฮะคุณหลวงพี่สมัครจะไปฉันเช้าฉันเพลก่อนเนาะคุณแม่ครูธนวรรณมาช่วยตุลุงหน่อยก็ขอบคุณเนอะพี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลายแผ่นดวงมงคลแผ่นดวงชะตามินี่หมดโยมเนอะจดเอาลายใหม่เอานามจดชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดที่แม่เกิดปีอย่างเกิดวันอย่างแม่เกิดวันศีลนี่เกิดวันจันทร์เอาเขียนไปเลยเวลาตกฟากเท่าใดโอ้ขนาดนั้นก็แล้วแต่นะโยมเนอะแผ่นนึงก็19 บาทเนาะเขียนเผื่อพ่อเผื่อแม่ได้เนาะก็เชิญกันได้เนอะเอาแม่บัวพัดเขียนอะไรเขียนได้ก็เขียนมาได้เต็กลายมือ เอากูอย่างได้เอาเจิญพี่เจิญน้องเด้อตอนนี้ครูบาอาจารย์เพื่อรับอาหารแล้วเจิญเจ้าพี่ในน้องเอารับประทานอาหารเลยจ้าหุมซาเนี่ยหุมซากินข้าวน้ำข้าวตอนกันก่อนเด้อเจ้าพี่ในน้องหลายบ้านหลายจองเนาะเอามาวันนี้เพราะขึ้นบุญนะขึ้นบุญทางสายเมืองฝางก็ขึ้นวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวานะโดยการนำของคุณแม่จงดีเชื้อกันทาในนามตัวแทนของหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์นะครับเนอะแล้วก็สายหนองบัวชัยปราการแถมหลายเนาะเปิดมากันแม่เขากินข้าวกล่องมีนะแม่เนอะข้าวกล่องข้าวแอปเมนะตลุงกัดเขานั่นเจ้าลำไปตะกี้ฉันนะฮะกั้งไปหามหาไพวันวะน่ะเทียบไปโหผมไปโพสแบบมหาไพวันป่ะนี่มันขี้กั้งตลุงนี่เนี่ยเอาเลยแม่เนอะอันนั้นแผ่นดวงชะตาชีวิตตอนนี้มันไม่มีขึ้นมันไม่ลงนะเนี่ยอย่างแต่ว่าเนี่ยบางวันมันก็แดดบางวันมันก็บดมันไม่แน่นอนเดี๋ยวก็บดเดี๋ยวก็แดดเหมือนกับชีวิตของเขาบดก็มืดมนอนตรการพวกนะอย่างกำบอกกับว่าบ้านก็จนคนก็จังถนนก็ปังสตังก็หมดรถก็เสียเมียก็หนี นี่ทุ่มใส่พูดไหมใส่ที่อุ่งบนนะเอาไปพี่บ้านเนื้อใส่เลยจุบูจาเนี่ยจอมให้เลยกันจอมเลยใส่เอาเลยเลือกเอาเนื้องามๆเจิญเจ้าโอ้มาจังโอ้ขอบคุณเนอะอันเดียวเอา2 อันนะ2 อันเนาะสาธุเนี่ยเอาเลยเจ้าอันนี้เป็นผ้าโคงเนอะเลือกเอาเลยของดีจากละปูนเนอะนี่นะรับพระรอดมหาวันจอมนั่นแหละเอาจอมหมดเลยเจ้าโมทนาเนอะกับสายทานบุญกับเจ้าพี่ในน้องศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายยกมือไหว้ไปมือสาเนอะบุญกุศลปกปักรักษาโมรศรัทธาทั้งหลายโอ้หาได้ยากเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายสายบุญอย่างนี้นะมาแต่ละทิศแต่ละแห่งมาด้วยบุญแท้ๆบุญบารมีของพระแม่เจ้าของแม่เจ้านางแก้วเนอะศรัทธาเนอะพระแม่เจ้านางแก้วนี่เปิ้นศักดิ์สิทธิ์เนอะญาติโยมพระจะสั่งจองเหรียญแม่นางแก้วสั่งจองเหรียญพระธาตุ42 เมืองนะก็เดียวไปลงทะเบียนเนอะที่ท่านครูบาเจ้าสีเดี๋ยวครูบาเพิ่นฉันเจ้าอยู่เนาะฉันเพลอยู่เดี๋ยวแป๊บครูบา40,000เปิ้นรับผิดชอบในเรื่องนี้เอาไปล่ะก็ได้ก็เอา19 บาทเอาไปนี่เอา3 องค์เนี่ย19 บาทเอาแล้วไปบอกไปด้วย พูดนี่แบบพูดพี่พูดราคานี่มันได้เลยโอ้อย่างพวกกา
ว่าเล่นนะเนี่ยเชิญเจ้าพี่น้องมาวันนี้บรรยากาศนี่หนาวหรือแต่ว่าเนอะฮะเอาไปใส่ที่พอที่อุ่งพุ่นน่ะที่พอที่จมูกน่ะเนอะแล้วเอาเลยนะ3 องค์ 19ดูเจ้าได้กันได้ไปจองเรียบร้อยเลยที่ครูบา40,000เดี๋ยวเบิ้ลฉันเข้าก่อนเนาะนี่อ๋อเจ้าโอ้ขอบคุณนะเจ้าเนอะจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุเนอะนิชาเนาะ3 องค์ 19เอาเลยไอ้เนอะเอาเลย3 องค์ 19เลือกเอาเลยเนื้องามๆนะเอางามๆดีนะญาติโยมจะใส่กันเทศทำเนอะตะกี้เทศไปแล้วกรรมนั่นแหละนะสัพพะทานเนอะอาจารย์พระครูปัลลัดเปิ้นเทศม้วนฮะอันนี้เจ้าได้กันอันนี้อ๋ออันนี้เป็นอันนี้พิเศษเนาะอันนี้ติ้งนะอันนี้การทำเมื่อเจ้าเนาะครับผมเอาเรื่องอะไรตัวอันนี้สามพี่น้องใจประการกะเนี่ยตุลุงยอง อันนี้เนี่ยเดี๋ยวตุลุงจัดแจงเนาะเดี๋ยวตุลุงจัดแจงเป็นอย่างของครูบาดอยอังพระเนนรักและพระครูอภิวัตรด้วยนะเนาะเดี๋ยวจัดแจงเป็นอย่างอันนี้ไปตีหนึ่งก่อนเนาะพี่น้องใจประการเนาะมากันหลายเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนพี่นะเอาอะไรสั่งจองเหรียญเดี๋ยวรอครูบาเดี๋ยวเนาะครูบาฉันเพนกันเดียวเนาะนั่นนะครูบามาแล้วนะสั่งจองเหรียญนี่นะไปแล้วพี่น้องศรัทธาญาติโยมตะกี้ที่ได้สั่งจองเหรียญกับอาตมาภาพเดี๋ยวกินข้าวน้ำจำข้าวตอนแล้วมารับเอาใบรับเหรียญเนอะใบรับเหรียญเอาเก็บไว้ก่อนเหรียญนี่ก็จะออกพุ่นเดือนมีนามิตอนวันมีงานใหญ่พุ่นแล้วส่วนศรัทธาญาติโยมตันใดที่จะจองเหรียญก็ขอให้เขียนชื่อนามสกุลบ้านหยังเลขที่หยังตำบลอำเภอจังหวัดเจ้าเหรียญยังละกี่เหรียญมีเหรียญพระธาตุ42เมืองด้านหน้าเป็นพระเจ้า42เมืองตั้งหลังเป็นพระธาตุ42เมืองคือพระธาตุดอยสุเทพกับพระธาตุดอยตุงเหรียญแม่นางแก้วตั้งหน้าเป็นเหรียญเป็นรูปแม่นางแก้วตั้งหลังเป็นยันมหาลาภญาติโยมเจ้าเหรียญยังก็ระบุกรรมเนอะเหรียญละ99 100นั่นน่ะบาทนึงก็ใจนี่เท่านี้ส่งเหียเขียนให้เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วอาตมาจะลงในใบจองใบรับถ้าหาญาติโยมก็เก็บไว้รอฟังทางสถานีวิทยุทุกขึ้นสถานีเปิ้นก็จะประกาศว่าให้มารับบันไดเรียนพระธาตุ42เมืองกับเหรียญแม่นางแก้วนี้มีรุ่นเดียวสุดท้ายเนอะเสร็จแล้วจะตุ๊บบอกกันละมีฮื้อจองมีฮื้อบูชาทำแล้วนะด่านี้ของดีมีน้อยรู้สึกว่าจะทำประมาณสัก3,000 เหรียญนี่ได้กัน3,000 ถึง 5,000 เหรียญเนี่ยเนาะเพราะว่าญาติโยมมีหลายฉะนั้นตะกี้ถ้าใครที่ได้จองกับอาตมาภาพเขียนหมดละเขียนให้เรียบร้อยมารับเอาใบสีเหลืองเนอะละทันใดที่จะจองใหม่ก็เขียนให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็มาเอาใบสีเหลืองคือใบรับที่อาตมาภาพเนอะตามนี้เนอะชื่อที่อยู่บ้านเลขที่อยู่นามสกุลมาอย่างเรียบร้อยนะเหรียญเอาอย่างละกี่เหรียญแล้วก็พร้อมปัจจัยใส่ในซองมาเลยเขาต้องรับปัจจัยก่อนถ้าซองเหรียญก็200ตามนั้นเนาะเหรียญละ100ต่อไปก็เชิญอันนี้มนต์อาจารย์ตุลุงดอยเนอะ
เอาญาติโยมตอนนี้ไปฮับสั่งจองเหรียญได้ท่านครูบาเจ้า40,000เปิ้นว่ารายละเอียดแล้วเนอะฟังไว้เนาะตอนนี้ก็สดาญาติโยมก่อนพักกินข้าวน้ำจ้ำข้าวตอนกันก่อนเนาะจะได้มอบเวรประเคนไม้ให้กับอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยเปิ้นอยู่ลำปางเด้อวันที่31ไปประกาศได้ลำปางสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศ ไปสารนิมนต์ครับผมถวายความเคารพครูบาอาจารย์เนอะฉันเข้าก่อนเนอะท่านอาจารย์ท่านตุลุงยองจะเปลี่ยนเวรไปฉันเข้าก่อนเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาสถาเฮ้ยตะกี้ก็ไปปั่นปอนอยู่เนอะจะฉันก่อนก็พอดีก็ต้องปั่นปอนตุยจะใดก็จำเป็นเนาะต้องช่วยกันอยู่นี่21 ตนก็แบ่งหน้าที่กันช่วยเหลือเจือจุนกันไปติมมักใหม่แต่ก็มีอยู่2 ตน ครูบาอาจารย์เป็นใจให้อุเนาะเป็นประชาสัมพันธ์ให้กับญาติโยมทั้งหลายที่เปิ่นมามันก็มีหลายอย่างพ่องก็จะห้อมนั่นพ่องก็จะห้อมนี้